ฟังมาเพื่อทบทวนหรือรักษาคำสอนที่ท่านต้องการศึกษาเนี่ยเช่นพระสูตรคำสอนของพระพุทธเจ้าสาธยายก็เป็นวิธีการในการศึกษาได้ทบทวนแล้วก็ยกขึ้นมาในการที่จะพิจารณาไตร่ตรองทำความเข้าใจมันก็เลยเป็นส่วนของการศึกษาเล่าเรียนของตนเองสองก็เป็นวิธีรักษาพุทธพจน์นี่ของส่วนรวมแล้วนะก็ถือว่ามาประชุมกันสวดบางทีถึงก็แบ่งหน้าที่กันเป็นพระกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้รักษาพุทธพจน์ในส่วนนี้เช่นอย่างที่ท่านแบ่งในพระไตรปิฎกเป็นพระสูตรเป็นพระสูตรก็แยกเป็นทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตอังคุตขุททกนิกายนี่มากมายอย่างเงี้ยจะให้หมู่เดียวรักษาหมดนี่หนักมากก็เลยเอาว่าเป็นกลุ่มๆไปกลุ่มนี้แล้วก็ผู้เป็นอาจารย์นั้นท่านชอบอยู่แล้วชอบทีฆนิกายแล้วท่านชำนาญเอาเธออย่างนั้นท่านก็รักษาทีฆนิกายไว้ท่านเป็นหัวหน้าท่านมีลูกศิษย์เยอะก็เลยเป็นเหมือนกับว่าตกลงนะเราก็ใจชอบด้วยถนัดอยู่แล้วแล้วก็รับหน้าที่เลยว่ารักษาทีฆนิกายไว้ท่านเรียกว่าทีฆพานกาแปลว่าผู้สวดพระที่สวดทีฆนิกายชื่อศัพท์ก็บอกว่าพานกาว่าสวด ผู้สวดทีฆนิกายก็คณะนี้ก็เนี่ยใช้วิธีสวดรักษาทีฆนิกายไว้แล้วคณะอื่นก็รักษามัชฌิมนิกายอังคะสังยุตอะไรเงี้ยนะแบบนี้ก็เป็นการรักษาพุทธพจน์อันนี้ก็ได้วัตถุประสงค์ที่สองนี่สามก็บอกแล้วบอกว่าต่อมาความจำเป็นในการรักษาด้วยการสวดก็น้อยลงหรือแทบไม่มีก็เลยมุ่งไปที่ประโยชน์อย่างอื่นก็ใช้อันหนึ่งก็ได้มีประสบการณ์กันมาเห็นว่าการสวดนี่เป็นกิจกรรมที่โน้มจิตไปสู่ความสงบเป็นเครื่องฝึกตัวเองอย่างหนึ่งก็คือทำใจให้พร้อมที่จะทำสมาธิก็เลยใช้เป็นการฝึกทำจิตให้พร้อมที่จะเจริญสมาธิก็เลยเป็นเรียกว่าบางทีทำเป็นบุพภาคของการเจริญสมาธิบุพภาคเข้าใจนะฮะบุพภาคก็ส่วนเบื้องต้นส่วนนำหน้าก่อนจะฝึกสมาธิมาสวดมนต์กันซะหน่อยจิตก็พ้นจากเรื่องวุ่นวายมาจากท้องถนนเรื่องเยอะเหลือเกินมาสวดมนต์ซะก่อนสวดมนต์แล้วก็สงบสักทีตัดเรื่องพวกนั้นไปขั้นกันไอ้พวกที่วุ่นวายนั้นออกไปแล้วนี่ก็พร้อมจะเจริญสมาธิแล้วต่อไปก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเพื่อช่วยด้านจิตใจของประชาชนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนอยู่ในโลกยังมีความหวาดหวั่นวันพลันกลัวโน่นนี่ทางจิตใจบ้างทางเหตุการณ์ที่ไม่รู้ข้างหน้าอนาคตอะไรแต่อะไรมนุษย์ก็จะมีปัญหาเรื่องเหล่านี้อันนี้จะใกล้กับศาสนายุคโบราณก็คือเป็นเครื่องปลอบประโลมใจแล้วก็ช่วยทำให้เกิดความมั่นใจทำให้เกิดความมั่นใจเราอยู่กับพระนะเราได้บทสวดนี้และในนั้นคำสวดก็จะมีข้อความที่ช่วยให้เกิดความมั่นใจว่าได้อยู่กับพระรัตนตรัยนะเราก็จะได้ปลอดภัยท่านคุ้มครองเราอะไรเนี่ยในอย่างพระสูตรหนึ่งทัชชคสูตรนั่นก็มีเรื่องมาเลยว่าพระเนี่ยไปปฏิบัติธรรมกันอยู่ในป่าห่างไกลแล้วก็พวกเทวดาที่นั่นพระมาอยู่ตัวเองก็อยู่ไม่ได้สะดวกอย่างใจชอบต้องเกรงใจพระบางอะไรบางว่าไม่อยากให้อยู่อยากให้ไปซะดีกว่าก็เลยแกล้งมาทำให้เห็นเป็นโน่นเป็นนี่น่ากลัวพระก็กลัวจะหนีกันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยมอบบทเรียกว่าทัชชคสูตรแปลว่าเป็นพระสูตรยอดธงยอดธงนี้ก็หมายถึงยอดธงเทวดาพระพุทธเจ้าตรัสก็เป็นเรื่องของ
ทำนองเปรียบเทียบบอกว่าเนี่ยพวกเทวดาอสูรเนี่ยทำสงครามกันไอ้เรื่องสงครามเทวดาอสูรนี่มีเรื่อยแหละเพราะว่าอสูรนี่แกอยู่ดาวดึงส์มาก่อนนะเขาเรียกบุพเทวดานะอสูรเนี่ยชื่อเขาว่าบุพเทวดาพระเทวดาเก่าเขาอยู่ดาวดึงส์มาก่อนทีนี้ว่าพวกพระอินทร์เนี่ยก็มารบแย่งชิงดินแดนทำให้อสูรเนี่ยตกจากสวรรค์ตกจากสวรรค์จริงๆก็คือว่าทำให้อสูรกินเหล้าพอกินเหล้าแล้วแกก็เมาเมาก็ลบไม่ได้สิใช่ไหมลบพวกเทวดามาลบก็เลยพวกอสูรเมาแล้วนี่ตั้งตัวไม่ติดก็จับอสูรเนี่ยเหวี่ยงลงจากสวรรค์สมัยนั้นฮินดูพราหมณ์ก็เชื่อว่าเทวดาอยู่บนเขาพระสุเมรุใช่ไหมก็เหวี่ยงลงจากเขาพระสุเมรุลงมาพวกอสูรนี่ก็เป็นบุพเทวดาเทวดาเก่าก็ตกจากสวรรค์หล่นลงมาที่เชิงเขาพระสุเมรุนะนี่ก็เพราะเหตุที่ว่ากินสุราแล้วก็ถูกเขาจับเหวี่ยงลงมาเนี่ยพวกอสูรก็เลยโกรธตัวเองว่าแหมเรามากินเหล้านี่ทำให้เสียดินแดนต่อไปนี้เราจะไม่กินอีกแล้วไงจะไม่กินเหล้าอีกแล้วก็เลยได้ชื่อว่าอสูรแปลว่าไม่เอาเหล้าอีกแล้วว่างั้นอสุราใช่ไหมสุราเหล้าใช่ไหมแล้วก็ไม่เอาแล้วว่างั้นนะนี่เหตุที่มาของคำว่าอสูรนี่ความหมายหนึ่งนะเหล้าก็ไม่เอาอีกแล้วว่างั้นนะอสูรทีนี้อสูรก็แปลว่าตกลงมาอยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุทีนี้แดนสวรรค์เนี่ยดาวดึงส์เนี่ยมีต้นไม้ประจำแดนดาวดึงส์ชื่อว่าต้นปาริชัตตกะหรือเพี้ยนมาเป็นปาริชาติเคยได้ยินไหมนะต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชื่อว่าปาริชัตตกะหรือปาริชาตินะแปลว่าต้นดูจะอยู่ตรงนี้นึกชื่อไทยไม่ออกตรงริมรั้วเนี่ยมีทองหลางลายทองหลางต้นทองหลางลายนะดอกเขาจะแดงนี่พวกอสูรเนี่ยตกจากสวรรค์ลงไปอยู่เชิงเขาพระสุเมรุก็ไปอยู่แดนใหม่นั้นต้นไม้ประจำแดนอสูรใหม่นี่ชื่อว่าต้นจิตรปาตลิแปลว่าต้นแคฝอยนะนี่พอถึงฤดูเนี่ยดอกแคฝอยก็บานเมื่อดอกแคฝอยบานพวกอสูรก็ระลึกถึงแดนเก่าของตัวเองที่ดาวดึงส์ก็ฮึดฮัดโกรธขึ้นมาเลยความแค้นก็ประทุขึ้นมานะเพราะนั้นก็นึกถึงต้นปาริชาติแคฝอยบานงามแล้วก็เตือนใจให้ระลึกถึงแดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีต้นปาริชาติแค้นขึ้นมาก็พากันยกทัพขึ้นไปรบกับเทวดาอีกนะก็เลยรบกันอยู่เนี่ยก็มีเรื่องในพระไตรปิฎกที่ว่าเทวดาอสูรรบกันเนี่ยหลายแห่งเรียกว่าเทวาสุรสงครามนะสงครามระหว่างเทวดากับอสูรนี้ในทัชฌกสูตรพระสูตรว่าได้ยอดธงเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยกเรื่องเทวดาอสูรรบกันนี้ขึ้นมาปรารภบอกว่าภูตปุพังภิกขเวอะไรทำนองเนี้ยว่าในอดีตเคยมีมาแล้วเทวดากับอสูรรบกันเวลารบกันเนี่ยอย่างพวกเทวดาลูกน้องพวกบริวารเนี่ยรบไปก็มีความหวาดความกลัวเหมือนกันหวาดกลัวขนพองสยองกล้าวทำไงพวกเทวดาผู้ใหญ่เนี่ยพวกท้าวสักกะพระอินทร์ท้าวประชาบดีอะไรพวกนี้นะเทวดาใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีธงเป็นธงของแม่ทัพประจำตัวนี่ก็พวกลูกทัพนี่พอหวาดกลัวขึ้นมาก็มองยอดธงแม่ทัพ
ก็จะเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาแกล้วกล้านี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าพวกเทวดาเนี่ยเวลาเขากลัวเขาหวาดหวั่นพลั่นใจเขาก็มองดูยอดธงของแม่ทัพเขาแล้วเขาก็เกิดความกล้าขึ้นมาแต่ถ้าว่าเทวดาเหล่านั้นยังมีกิเลสแล้วไม่ใช่เฉพาะพวกกิเลสเทวดาบริวารเท่านั้นแม้แต่หัวหน้าแม่ทัพที่เป็นเจ้าของธงเทวดาพระอินทร์เองประชาบดีเองเนี่ยก็ยังมีกิเลสโลภะโทสะโมหะยังมีความหวาดสะดุ้งเสียวใจแล้วก็ลูกน้องก็ยังอาศัยธงแม่ทัพที่ยังมีความหวาดกลัวนั้นน่ะมองแล้วก็ยังกล้าแต่ตถาคตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่มีโลภะโทสะโมหะไม่มีความหวาดหวั่นพลันใจไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายเมื่ออยู่ในป่าในเขาที่ไหนก็ตามเกิดความหวาดกลัวหวาดหวั่นพลันสะพรึงใจขึ้นมาก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จะหายกลัวหายหวาดหวั่นเกิดความแกล้วกล้ามั่นใจขึ้นมาเพราะว่าขนาดเทวดาเขาดูธงแม่ทัพซึ่งยังมีกิเลสมีความกลัวอยู่เขายังหายกลัวอันนี้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ไม่มีกิเลสไม่มีความกลัวเป็นอันว่าไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนี่คือทัชฌกสูตรตัวอย่างก็พระสูตรแบบนี้ก็คือระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดกำลังใจนี้ถ้าอย่างกรณียเมตสูตรนั้นก็แบบเดียวกันก็เรื่องของเนี่ยจะมีหลายเรื่องเลยเรื่องพระไปปฏิบัติธรรมในป่าก็เป็นธรรมดาพระก็ปุถุชนก็อยู่ถิ่นห่างไกลก็กลัวอย่างที่ว่าเนี่ยนะก็อีกสูตรหนึ่งก็กลายไปว่าให้บทแผ่เมตตาให้บทที่แผ่ขยายความรู้สึกปรารถนาดีต่อทุกคนต่อเทวดาต่ออะไรทุกอย่างนะอันนี้ก็เป็นแบบคาถากันผีอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นคาถากันผีต้องมีแบบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแบบพวกแผ่เมตตาแบบอุทิศกุศลอะไรมีทั้งนั้นนะแล้วอย่างพวกอังคุลิมาลสูตรก็มาเป็นอังคุลิมาลปริตอันนั้นก็เรื่องที่ว่าพระองคุลิมานมาบวชแล้วออกบิณฑบาตก็คนก็เคยมีความโกรธแค้นที่ท่านเป็นมหาโจรเก่านะก็บางทีก็ขว้างปาอะไรต่ออะไรทำร้ายท่านเจ็บแล้วก็แต่ว่าท่านไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มีคันแล้วผู้หญิงนี่ก็กลัวนี่พอเจอโอ้นี่องคุลิมานมากลัวเลยก็เลยหนีอารามตกใจนั้นมันมีช่องระหว่างรั้วอยู่แคบๆก็แหวกรั้วออกไปอีกทางหนึ่งก็ติดท้องสิใช่ไหมนี่แย่เลยเนี่ยอะไรเงี้ยนะทีนี้ก็เอาไปว่ารวมแล้วก็คือท่านพระองคุลิมานประสบการณ์เนี่ยในด้านหนึ่งก็เจ็บตัวแต่อีกด้านหนึ่งก็พลอยสงสารผู้อื่นอย่างเห็นหญิงมีคันก็สงสารก็เลยมากราบทูลพระพุทธเจ้านะก็พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้บอกเขาแสดงความปรารถนาดีให้รู้ว่าท่านเนี่ยไม่มีความคิดจะเบียดเบียนเขาหรอกนอกจากนั้นแล้วให้คติธรรมไปด้วยแต่ก็ข้อความตรงเนี้ยที่ว่าวันต่อมาพระองคุลิมานนี่ก็ไปเจอผู้หญิงเนี้ยแล้วก็กล่าวคำบอกว่าตั้งแต่เราเกิดโดยอริยชาติก็ไม่มีไอ้ความคิดที่จะเบียดเบียนอะไรไม่เคยคิดที่จะฆ่าสัตว์ทำชีวิตให้ตกล่วงไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่คันของเธอเนี่ยเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุโสติคัพพสสะก็เลยผู้หญิงนั้นก็สบายใจคลอดมา
ง่ายเลย ก็เลยเอามาเป็นคาถาสำหรับให้คลอดสะดวกใช้คาถาเนี้ยเวลาหญิงคลอดยากก็มาขอน้ำมนต์พระให้น้ำมนต์นี้เอาไปแล้วก็จะไปดื่มไปกินไปอาบอะไรหรือไปรดอะไรก็ทำให้คลอดได้สะดวกอย่างนี้เป็นต้นผลิตมีต่างๆนะก็แล้วแต่เรื่องที่เป็นมานะมีหลายเรื่องที่มีตำนานอะไรทำนองเนี้ยก็เลยพระก็ไปสวดเพื่อจะช่วยจิตใจประชาชนนะอันนี้ก็เกิดเป็นบทสวดประเภทหนึ่งก็เลือกสรรออกมาจากพระคัมภีร์โดยเฉพาะจากพระไตรปิฎกที่เป็นบทสวดเป็นคำสอนประเภทที่เกี่ยวกับเรื่องความคุ้มครองป้องกันอวยชัยให้พรแผ่เมตตาอะไรอย่างนองเนี่ยนะก็ท่านก็คัดออกมาที่มาเป็นบทสวด7ตำนาน12ตำนานพวกนี้เนี่ยพวกปริตเรียกกันว่าปริตเริ่มต้นก็แต่ก่อนนี่ไม่มีอันหนึ่งก็มาเติมมงคลสูตรเข้าไปด้วยเพราะปริตนั่นแปลว่าป้องกันทีนี้มงคลสูตรนี่ไม่ใช่แบบป้องกันอันนี้ท่านก็คงเห็นว่าโอ้มงคลสูตรยิ่งดีใหญ่เลยให้ความเป็นมงคลให้ความสุขสวัสดีเจริญงอกงามก็เอามานำเลยก็เลยตอนหลังก็เอามงคลสูตรนี้มาเติมเข้าไปในบทสวดจำพวกปริตแล้วใส่เป็นบทแรกเลยนำก่อนบทอื่นเลยเพราะเอาละยังไงถึงจะไม่มีภัยอันตรายก็ให้มีมงคลเป็นความสุขความเจริญแต่มงคลในที่นี้พอดูเข้าไปเป็นคำสอนว่าไม่ใช่มาอ้อนวอนอะไรหรอกให้ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนควรบูชาใช่ไหมเนี่ยก็เลยว่าหนึ่งก็สงเคราะห์ประชาชนอย่างน้อยให้จิตใจเขาเกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจะได้ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำกิจหน้าที่การงานได้เต็มที่ไม่มัวหวั่นหวาดผวาแล้วพร้อมกันนั้นก็เป็นบทที่จะช่วยโน้มนำเข้ามาสู่การศึกษาพระธรรมแล้วก็จะได้ประพฤติปฏิบัติดีงามเป็นโอกาสที่ว่าพระได้พบประชาชนแล้วก็มีโอกาสก็มาแปลบทสวดนี้มีคำสอนอย่างนี้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเข้าสู่มงคลที่แท้จริงนะอย่าติดอยู่แค่มงคลภายนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่พระจะไปมีวิธีการในการปฏิบัตินะนี่ก็กลายไปว่าวัตถุประสงค์ที่เท่าไหร่และในการที่ว่าเป็นบทที่มาคุ้มครองป้องกัน4แล้วนะอันนี้ก็เวลาจะสวดแบบนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่าชุมนุมเทวดานึกออกไหมชุมนุมเทวดาเนี่ยต้องเข้าใจให้ถูกไม่ใช่หมายความพระไปอ้อนวอนเทวดาเนี่ยชาวบ้านบางทีไม่เข้าใจไม่มีเลยเรื่องเป็นพระจะไปอ้อนวอนเทวดาเป็นไปไม่ได้พระนี่เทวดาต้องไหว้เทวดาไหว้พระไม่มีหน้าที่ไม่มีเรื่องที่จะไปไหว้เทวดามีแต่ว่าเกรงใจพระอย่างพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เดินผ่านเข้าไปซุ้มประตูบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยเทวดาอยู่ไม่ได้ต้องลงมาข้างล่างนะเขาอยู่บนซุ้มประตูเขาต้องลงมาเนี่ยเทวดานั่นก็เลยโกรธพระพุทธเจ้าเพราะเราลำบากทุกทีพุทธเจ้ามาทีไรเลยเกิดเรื่องอีกมานี่ก็เรื่องเทวดาเยอะอย่าเพิ่งเล่าเลยเนี่ยเอาเฉพาะสั้นๆก่อนนี่ก็มีการชุมนุมเทวดาว่าพระเราก็คงจะเห็นใจญาติโยมว่าญาติโยมเนี่ยเดิมโดยมากก็มาจากศาสนาอื่นหรือมางั้นก็ถึงไม่มาจากไหนชาวบ้านก็กลัวเทวดาหวั่นหวาดเลยเนี่ยนะนี่เพื่อจะให้สบายใจยิ่งขึ้นอย่างว่าเทวดาเขาจะเอายังไงเราก็ไม่รู้อะไรเนี่ยพระก็เลยสวดบทชุมนุมเทวดาปกติให้ชาวบ้านชุมนุมก็ได้นะชุมนุมเทวดาข้อความในนั้นจะบอกเทวดาอยู่ที่ไหนไม่ว่าที่ไหนหมดทุกแห่งทุกหนเลยสักเคกาเมจรูเปคิริสิครตเตจันตลิกเขวิมาเนจะอยู่ท้องฟ้ากลางหาวอยู่ท้องซอกเขาภูผาอะไรก็แล้วแต่เทวดาในทะเลบกเทวดาทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ไหนพรรณนาไปเอาละเชิญมาธรรมัสสวนกาโลอยัมพทันตานี่บอกเทวดาท่านผู้เจริญทั้งหลายถึงเวลาฟังธรรมแล้วก็คือเชิญเทวดามาร่วมฟังธรรมกับชาวบ้าน
ชาวบ้านจะรู้สึกโอ้เทวดากับเราพวกเดียวกันแล้วก็นับถือธรรมะอยากจะฟังธรรมแหมอุ่นใจเราฟังธรรมนี่เทวดาก็มาฟังอยู่ด้วยนะพวกเดียวกันไม่ต้องกลัวเพราะงั้นไปนึกว่าเรานี่อยู่อย่างนี้แล้วเทวดาท่านจะชอบใจหรือไม่ชอบใจมัวกังวลอยู่ใจฟังธรรมไม่เป็นสมาธิเลยเชิญเทวดามาฟังธรรมเสด็จกันเป็นว่าบทชุมนุมเทวดาก็คือเชิญเทวดามาชุมนุมมาประชุมฟังธรรมกับประชาชนนะฮะจะได้เข้าใจถูกอันนี้ก็เป็นเกร็ดในเรื่องของบทสวดทีนี้ต่อไปวัตถุประสงค์ประการที่ห้าก็คือว่าแต่ก่อนเราก็มีการสวดเพื่อรักษาพุทธพจน์เป็นต้นเลยแต่ละเนี่ยทีนี้การที่มาสวดแล้วมาประชุมกันมันก็กลายเป็นกิจกรรมส่วนรวมขึ้นแม้เมื่อความจำเป็นในการรักษาพุทธพจน์นี้เบาลงไปก็ตามแต่ว่าความหมายหนึ่งก็คือการที่เป็นกิจกรรมของส่วนรวมของชุมชนหรือของสังฆะเป็นโอกาสให้พระได้มาพบพร้อมกันแล้วก็มีกิจมีธุระมีเรื่องข่าวสารอะไรจะบอกจะกล่าวนะเช่นเจ้าวาดเนี่ยมีเรื่องราวข่าวสารที่จะบอกกับลูกวัดก็จะได้แจ้งข่าวให้ทราบแล้วก็มีเรื่องอะไรกิจการธุระที่จะทำร่วมกันก็จะได้ปรึกษาหารือแล้วก็เป็นโอกาสที่ว่าเจ้าวาดหรือว่าหัวหน้าได้พบกับพระในวัดมีอะไรจะแนะนำตักเตือนจะให้ความรู้ก็มาแนะนำสั่งสอนให้ความรู้กันตอนนี้ด้วยอย่างน้อยก็ประจำวันทุกวันนี้ก็ได้2 ครั้งเช้าเย็นก็เลยมาพบปะพร้อมกันมีอะไรสุขทุกข์มีเรื่องราวอะไรข่าวสารมีเรื่องปรึกษาหารืออะไรก็มาได้พูดคุยกันแล้วก็นั่นแหละเป็นโอกาสที่จะได้ให้ความรู้ไปด้วยสั่งสอนแนะนำก็เลยกลายเป็นว่าสวดมนต์ก็เลยเป็นกิจกรรมของหมู่คณะหรือกิจกรรมชุมชนเพื่อให้เป็นจุดนัดหมายที่จะมาพบปะพร้อมกันพอแล้วได้5 ข้อเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ที่ทำวัดเนี่ยก็มุ่งหมายที่อันที่5นะเป็นกิจกรรมส่วนรวมพอไหมผมจะขอถามนิดหนึ่งคือสำหรับคฤหัสถ์เนี่ยที่สวดมนต์ก่อนนอนนะครับจะพระคุณหลวงพ่อช่วยสอนนะครับว่าเขาควรจะสวดอะไรก่อนนอนแล้วควรจะคือผมนึกถึงลูกๆของผมนะว่าจะไปสอนให้เขาสวดมนต์ทีนี้เขาควรจะสวดอะไรคืออันนี้ไม่ตายตัวหรอกครับไม่ตายตัวเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาสวดกันมากๆใช่ไหมทีนี้ถ้าเราจะสวดมากๆอย่างนั้นสมัยนี้ไม่ค่อยไหวเพราะนั้นสมัยนี้ก็เลยในเมื่อสวดน้อยๆก็ต้องเลือกเอาจะไปจำกัดไปกำหนดแล้วอย่างสมัยก่อนนี่เป็นไปได้ยากแหละนะเพราะนั้นเราก็เลยต้องเปิดกว้างอยู่ที่ว่าเราต้องเอาวัตถุประสงค์จุดหมายเป็นหลักว่าเราสวดเพื่ออะไรล่ะนะเพื่อให้จิตใจสบายแล้วก็มีความอบอุ่นใจนะมีความมั่นใจแล้วก็ทำจิตใจให้เป็นกุศลแล้วก็เป็นส่วนเบื้องต้นที่ให้เด็กเนี่ย1ก็ได้ใกล้คุณพ่อคุณแม่มีจิตใจที่มาอยู่ในกุศลด้วยกันจิตใจมันจะได้มีเครื่องเชื่อมประสานที่ดีและชุ่มฉ่ำมีความร่มเย็นมีความรู้สึกเป็นสุขและน้อมใจเด็กเข้าสู่กุศลเข้าสู่ธรรมะแล้วก็เป็นโอกาสก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเอาเนื้อหาบทสวดนั้นมาเป็นจุดเริ่มในการที่จะสนทนามาอธิบายเข้าสู่ธรรมะนำเข้าสู่การศึกษาธรรมะด้วยนะได้ทั้งนั้นเลยฮะก็คือว่าเป็นสื่ออันหนึ่งแต่ว่าสื่อแรกก็คือสื่อตัวเขาเองสื่อใจเขานั่นแหละเป็นเครื่องนำใจเขาไปสู่ความสุขความรู้สึกอบอุ่นร่มเย็นสบายใจนะ
แล้วก็อย่างที่ว่าสื่อต่อมาก็คือกัลยาณมิตรพ่อแม่ก็มาใช้อีกเอาเป็นสื่อเพื่อจะนำเด็กๆลูกๆเนี่ยเข้าสู่ธรรมะทั้งในทางจิตใจก็อย่างที่ว่าอยู่ร่วมกันประสานใจด้วยบทสวดมนต์ที่ร่วมกันสวดใจคอดีสบายประสานใจเป็นสื่อดีแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นสื่อในทางปัญญาก็ใช้อธิบายจะอธิบายอะไรก็ตอนนี้ได้โอกาสแล้วก็ถือโอกาสโยงไปหาเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันหรือลูกมีอะไรที่น่าจะแนะนำมีจุดอ่อนบกพร่องแทนที่เราจะบอกตรงๆเราก็อาศัยบทสวดหรือข้อความในสุภาษิตในคาถาอะไรเนี่ยมาปรารภขึ้นนิดแล้วก็โยงไปหาสิ่งที่ลูกทำเพื่อนำเขาให้เขาแก้ไขตัวเขาด้วยเลยโดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องรู้ตัวละเป็นวิธีการที่ท่านเรียกว่าอุบายแต่เป็นอุบายที่เป็นกุศลนะฮะเรียกว่ากุศโลบายก็ได้นะเนี่ยอันนี้จะดีมากคืออย่าไปแค่สวดกันเฉยๆเป็นโอกาสด้วยพอสวดแล้วก็สวดเสร็จแล้วนะเนี่ยเอาวันนี้เอาบทเนี้ยตรงเนี้ยนี่ท่านพูดว่าอย่างนี้เนี่ยหรือแม้แต่เอามาแปลสักนิดหน่อยเนี่ยในนี้บทนี้มีคำนี้นะคำนี้ท่านแปลว่าอย่างนั้นนะแม้แต่คำเดียวก็สามารถเอามาเป็นสื่อได้พอแปลแล้วก็โยงไปหากิจกรรมในชีวิตประจำวันพฤติกรรมของเด็กของคนอะไรแต่อะไรที่เราจะชี้แนะนำแล้วก็โยงไปก็พูดไปให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษาสิ่งที่ดีงามเป็นการศึกษาสำคัญในบ้านเนี่ยได้ประโยชน์มากแล้วก็บางทีก็เลยถือโอกาสถ้ามีความรู้เรื่องในทางพระศาสนามากเช่นรู้ชาดกใช่ไหมก็เป็นโอกาสเลยมาสวดมนต์กันแล้วจบแล้วก็เอาแล้วทีนี้เนี่ยจากเรื่องของธรรมะบทสวดคาถานี้โยงไปหาชาดกเล่าชาดกให้ฟังนะแต่เด็กเล็กๆลูกเล็กๆก็เล่าเรื่องสนุกลิงเฝ้าสวนบ้างลิงหลอกจระเข้บ้างอะไรอย่างนี้นะชาดกก็สนุกเด็กก็สนุกด้วยนะก็มีความสุขได้ความอบอุ่นในครอบครัวที่มันจะประทับใจไปนานเลยเนี่ยครอบครัวสมัยโบราณได้อันนี้แหละครับเป็นเครื่องเชื่อมโยงทำให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขแล้วก็เป็นสิ่งประสานใจไว้ประทับใจเด็กไว้จนกระทั่งเด็กโตไปก็ระลึกถึงพ่อแม่ระลึกถึงคำสอนไปด้วยระลึกถึงพระศาสนามาได้กันหมดปกติสิ่งเหล่านี้โยงกันหมดนะเพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้นำเด็กเข้าสู่ธรรมะเข้าสู่พระรัตนตรัยพอนึกถึงพระรัตนตรัยก็นึกถึงพ่อแม่ด้วยพอนึกถึงพ่อแม่ก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยนึกถึงธรรมะอะไรนึกถึงคำสอนของท่านนึกถึงคำสอนของท่านมาจากพระศาสนาโยงไปหาพระศาสนาเองนี่คนสมัยก่อนก็ใช้พวกเนี้ยทางคำพูดวาจาก็อย่างนี้นะบทสวดคาถาอะไรแต่อะไรให้คาถากันไปเด็กก็จำแม่นนะเราก็อาจจะให้คาถาที่ดีๆเลือกเอาให้เด็กท่องหรือให้เลือกก็ได้หนูชอบคาถาไหนเลือกกันคนนี้ก็ชอบคาถานั้นคนนี้ก็ชอบคาถานี้เลือกเอาแล้วแต่ใครชอบไหนเนี่ยแล้วก็พอเลือกก็พอเข้าใจคำแปลแล้วเนี่ยทีนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็เอาวันนี้จะอธิบายคาถานี้ให้ฟังสำหรับลูกคนนี้แล้วคนอื่นก็ฟังด้วยนะ พออีกวันหนึ่งก็อธิบายคาถาหนึ่งถ้ารู้ชาดกก็เอาคาชาดกมาประกอบนี่ก็เรียกว่าสื่อทางวาจาแล้วก็เขาสื่ออย่างเขาสื่อทางวัตถุสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่เรียกวัตถุมงคลคำว่าวัตถุมงคลนี้เพิ่งเกิดไม่กี่ปีสมัยก่อนไม่มีใช้นี่ก็พระเครื่องก็เป็นคำกล่าวก็พระผมเคยเล่าแล้วมั้งที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่าวัตถุมงคลก็ตามพระเครื่องอะไรเนี่ยนะหนึ่งมันไม่มีความหมายเชิงพาณิชย์เลยไม่มีเลยเป็นของให้เปล่ากันสองก็ความหมายทางที่เอามาเป็นว่าขลังอย่างพระโน่นพระนี่อะไรต่ออะไรเนี่ยมันแทบจะไม่มีความนิยมในเรื่องหลวงพ่อหลวงปู่โดยตรงกับมีมากกว่าองค์นั้นค
ขลังองค์นี้อะไรนะเก่งอะไรเงี้ยทีนี้พระเครื่องนี้แต่ก่อนโบราณเขาสร้างยังไงพระเครื่องอย่างองค์เล็กๆเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาสร้างทีหนึ่งเป็นปริมาณมากมายนะแล้วก็ใส่เจดีย์เขาเรียกว่าใส่กรุไว้เยอะมหาศาลเลยครับเขาบรรจุไว้ทำไมเขาบรรจุไว้ด้วยหวังว่าในการภายหน้าพระพุทธศาสนาก็เป็นไปตามหลักอนิจจังไม่เที่ยงก็พระพุทธศาสนาก็อาจจะสูญสิ้นหมดไปแล้วก็กรุนี้แตกออกมาก็จะได้เป็นเครื่องประกาศเป็นเครื่องบอกบ่งว่าที่นี่พระพุทธศาสนาเคยเจริญมาคนโบราณเขาก็เอาพระเนี่ยใส่กรุทำพระเยอะหมดแล้วใส่กรุไว้ต่อมาก็นานก็จะหลายร้อยปีเจดีย์อะไรต่างๆมันก็ผุพังกรุแตกก็เห็นข้างในที่มีพระอยู่เนี่ยสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ถือแบบสมัยนี้ผมก็รู้จากหลวงพ่อที่วัดบางกลางที่ผมบวชกับท่านน่ะตอนนั้นโอ้ท่านก็เก่าแก่เยอะแยะแล้วนะนี่ถ้าอยู่ถึงเดือนนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ก็100 ปีไปนานแล้วนะทีนี้ตอนที่ท่านอยู่บวชเนี่ยท่านก็เล่าเพราะที่วัดบางกลางนั้นมีกรุแตกตอนที่ผมบวชเนนเนี่ยก็มีกรุที่แตกจนกระทั่งเขาเอาพระไปเกือบหมดแหละกรุโน้นกรุนี้2-3 กรุนี้กรุหนึ่งเนี่ยยังมีก้นกรุยังมีพระวัดบางกลางแตกหักเหลือแต่แตกหักเท่านั้นแหละแล้วก็พวกเด็กบ้างเนนบ้างพระบ้างก็เอาลงไปก้นกรุเราก็ลงกันนั้นลึกลงไปนะลงไปในดินเห็นปากอยู่เสมอดินเนี่ยแต่ลึกลงไปข้างล่างเยอะโอ้แสดงว่ามากมายเหลือเกินเนี่ยก็จะเต็มกรุเราก็ลงไปแล้วก็ไปหากันดูเพื่อจะได้พระองค์ดีๆบ้างเนี่ยนี่ก็คือว่าเป็นของเก่ากรุแตกนี่หลวงพ่อท่านก็เล่าบอกว่าเนี่ยกรุวัดบางกลางที่แตกเนี่ยสมัยท่านยังเด็กๆท่านก็อยู่วัดเด็กวัดก็เล่นสนุกกันวิธีเล่นสนุกก็ต่างๆเลยนะอันหนึ่งก็คือว่าหน้าวัดมีแม่น้ำนี่ก็เด็กก็จะทำไงดีเห็นพระเครื่องในกรุนี่เยอะดีนะเอาก้อนดินหาก้อนอิฐมาขว้างเล่นนี่มันยากกว่า พระในกรุนี่พร้อมอยู่แล้วขนาดพอดีเลยแล้วมากมายไม่รู้กี่พันใช่ไหมก็เลยเด็กพวกนี้ก็ไปเอาพระในกรุเนี่ยกอบกันมาแล้วก็มาริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็คว้างแข่งกันใครจะคว้างได้ไกลกว่ากันเนี่ยหลวงพ่อบอกสมัยท่านเด็กท่านก็ทำเนี่ยก็คือไปเอาพระในกรุแล้วก็มาริมแม่น้ำแล้วก็มาคว้างแข่งกันสนุกกันอย่างเงี้ยนะนี่พอรู้อย่างนี้พวกคนวัดพระใหม่อะไรสมัยหลังๆเนี่ยน้ำในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะหน้าแล้งมันก็ลดมากใช่ไหมเนี่ยพอลดมากตลิ่งมันยาวยื่นไปเนี่ยก็ไปเดินริมตลิ่งกันหาพระที่รุ่นหลวงพ่อเนี่ยเคยเอามาคว้างเล่นกันมาเด็กๆผมยังไปได้องค์หนึ่งเลยนะเดินริมตลิ่งเนี่ยชายแม่น้ำได้เกือบเต็มองค์เลยนี่อย่างนี้ตอนก็หมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มานึกอะไรมากพระวัดบางกลางสมัยหลังนี่มาเช่าก็เป็นหมื่นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะสมัยนั้นเขากลายเป็นว่าเด็กเล่นสนุกไปเลยนะเนี่ยให้เข้าใจคือมันค่อยๆวิวัฒนาการมาว่าถ้าว่ามีการที่ว่ามีพระในกรุมากทีนี้บางกรุเนี่ยนะมีพระขนาดใหญ่บางขนาดเล็กบางสวยงามมากบางอะไรบางนี่ก็ญาติโยมมาวัดเนี่ยก็ใครๆก็บางสมัยหลังมีพระในกรุที่แตกก็เหลือน้อยลงไปก็อยากจะได้องค์สวยๆไปไว้บ้านนี่ก็เอาเลือกเอาเองต่อมาชักน้อยลงตอนนี้พระชักเอาละเหลือน้อยลงก็พระก็เป็นผู้เก็บรักษาเองละทีนี้เห็นว่าญาติโยมคนไหนเป็นคนดีมีศรัทธาก็ให้คนนั้นใช่ไหมต่อมาก็มีผู้ทำบุญเห็นว่าคนไหนทำบุญมาก
แล้วก็ให้ของที่ระลึกให้พระองค์ใหญ่องค์สวยนะทำบุญน้อยหน่อยก็ให้องค์ที่เล็กๆนะไม่ค่อยสวยหรือว่าดัดพื้นๆนะองค์ที่หายากก็ให้คนที่ถวายบำรุงวัดมากโดยที่ว่าไม่ได้นึกในแง่ตอบเป็นว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่ว่าเขามาเพราะอันนั้นไม่ใช่เขามาทำบุญเขาเองอยู่แล้วนะแล้วก็พระก็เห็นว่าไหนๆมีอยู่แล้วก็จะต้องให้ต้องแจกกันอยู่แล้วก็แจกคนมีศรัทธาจะดีกว่าก็เขาแสดงสัญญาณมาว่าเขาศรัทธามากเราก็ให้ของที่มีค่ามากอะไรเงี้ยตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ให้ไปต่อมาคนชักติดใจไปวัดแล้วได้ อะไรพระมาบ้างอะไรบ้างต่อไปพระในกลุ่มหมดเอาแล้วทีนี้รุ่นโบราณตอนหลังๆนี่พระในกลุ่มแทบไม่มีแล้วครับเป็นแทบจะหมดยุคเลยนะพระในกลุ่มแตกเอาแล้วทีนี้ทำไงล่ะคนชักเกิดอยากได้พระก็ทำใหม่สิทีนี้เอาพระองค์เก่ามาทำแบบแล้วก็ทำพิมพ์พระใหม่ขึ้นมาคราวนี้แหละครับมันเริ่มที่จะวิวัฒนาการให้คนมีศรัทธาต่อมามันชักว่าคนอยากจะได้พระก็เลยไปทำบุญที่วัดนี่กลายเป็นว่าคนที่จะไปทำบุญเนี่ยมีเจตนาขึ้นมาแล้วแต่ก่อนนี้ทำบุญก็ไปทำใช่ไหมได้มานั่นเป็นเรื่องของพระให้ต่อมาตัวเองชักอยากจะได้พระจึงไปทำบุญก็เอาเงินไปถวายต่อมาก็เลยนี่แหละเห็นเขาชัดแล้วใช่ไหมต่อมามันก็กลายเป็นเรื่องเหมือนกับตอบแทนต่อมามันกลายเป็นเรื่องพาณิชย์ไปเลยแต่อะไรไปกันใหญ่เลยนี่ความหมายก็เพี้ยนหมดนี่สมัยโบราณเนี่ยเอาทีนี้ว่าถึงการใช้วัตถุแบบนี้เป็นสื่อก็คือว่าเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็ได้พระมาอย่างนี้อยู่ที่บ้านก็มีไว้ประจำนะก็เคารพในพระรัตนตรัยว่าท่านคุ้มครองนะอวยชัยให้พรมีไว้ประจำตัวนี่ก็รักลูกรักหลานลูกหลานโตขึ้นมาจะมีครอบครัวหรือจะไปทำหากินต่างถิ่นเอาละพ่อแม่ก็เขามาลาแล้วรักลูกมากพระนี่เป็นสิ่งที่มีค่าเคารพนับถือบูชาแล้วก็มีความหมายถึงรู้สึกว่าคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยความรักลูกก็อยากให้ลูกได้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยด้วยก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดก็ให้พระซึ่งบางทีก็รักษาไว้ตลอดชีวิตเนี่ยก็บอกลูกว่านี่นะลูกต่อลูกจะอยู่ไปไกลต่างถิ่นเนี่ยนะพ่อก็ขอมอบพระเนี่ยให้พระนี่นะคุณปู่ให้มาเอาละสิเนี่ยก็แบบเดียวกันคุณปู่ก็ให้ลูกให้พ่อไว้หรือว่าบางท่านก็บอกเนี่ยอุปชาของพ่อให้ไว้หรืออุปชาให้คุณปู่ไม่พ่ออีกทีหนึ่งโอ้โยงกันเป็นสายเลยเนี่ยบอกรักษากันมาเหลือเกินนะเนี่ยเพราะความรักลูกเนี่ยอยากจะให้ลูกมีความสุขความเจริญขอมอบพระนี่ให้ลูกรักษาไว้ให้ดีนะแล้วก็ตั้งใจทำหากินประพฤติตัวให้ดีนะก็สั่งลูกอย่างนี้นี่พระนี่ก็กลายเป็นสื่อเครื่องระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ไปถึงปู่ย่าตายายนะแล้วก็โยกไปหาความดีเพราะสิ่งที่ท่านให้มาพร้อมกับพระนี่ก็คือคำสอนใช่ไหมก็ให้ลึกไว้นึกถึงพระเนี่ยนึกถึงคำสอนของพ่อแม่ที่โยงไปหาคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องดีงามหมดเลยเพราะฉะนั้นพระเนี่ยนะองค์หนึ่งเนี่ยที่มีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วเขาไม่ได้มีกันมากมายใช่ไหมก็เอามาก็นึกถึงพระเห็นพระนี่ก็เป็นสื่อทางใจที่โยงไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายอุปชฌาย์อาจารย์โยงไปหาพระพุทธเจ้าคำสอนของพระองค์พระธรรมคำแนะนำอย่างอุปชฌาย์ก็แบบเดียวกันลูกศิษย์นี้ใกล้ชิดมากเห็นว่าประพฤติดีไม่ให้ง่ายๆหรอกครับสมัยก่อนท่านให้แต่ว่าท่านก็ไม่ให้ง่ายแล้วลูกศิษย์คนนี้ดี
มีความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรจิตใจดีงามเขาจะไปอยู่ห่างไกลก็อย่างที่ว่าก็มอบพระนี่ให้สั่งสอนบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะถ้าทำงั้นแล้วพระไม่คุ้มครองรักษาให้ประพฤติตัวดีๆอย่างนี้แล้วก็มอบให้ไปดังนั้นพระเนี่ยเป็นวัตถุที่มีความหมายสื่อนามธรรมคุณค่าทางจิตใจความรักและก็คุณความดีทั้งหลายมากมายเลยนี่แหละครับเนี่ยถ้าได้อย่างนี้แหละเป็นวิเศษเลยคือความหมายแท้ดั้งเดิมของท่านเดี๋ยวนี้มันหมดความหมายเลยมันกลายเป็นว่าเป็นอะไรเป็นอะไรครับเป็นวัตถุพาณิชย์ไปนะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ซื้อได้ด้วยเงิน อะไรไปอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมก็น่ากลัวเนี่ยมันก็เห็นความเสื่อมอันหนึ่งเลยเนี่ยแม้แต่เรื่องอย่างนี้ก็เสื่อมไม่ต้องไปพูดถึงอะไรหรอกเรานึกอันนี้ก็ถ้าเราฟื้นขึ้นมาได้ก็เป็นประโยชน์มากอย่าไปดูถูกพระเครื่องพระอะไรหรอกดีเป็นของที่แต่ต้องใช้ให้เป็นเพราะว่าคนที่เริ่มศึกษาโดยเฉพาะเด็กเนี่ยเขาจะมาเข้าถึงธรรมะได้ทันทีเป็นไปไม่ได้ยิ่งเป็นเรื่องนามธรรมนี่ไม่สนใจแล้วฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่อยากฟังด้วยแต่พอมีวัตถุมาใช่ไหมก็เป็นสื่อหนึ่งก็ใจชอบเห็นสวยเห็นงามอะไรต่ออะไรรู้สึกมีค่าอยากจะรักษาไว้ก็โยงไปหาธรรมะความดีงามก็เป็นอนุสรณ์เป็นเครื่องเตือนใจระลึกอย่างหนึ่งเลยแต่ระลึกในแง่ที่ว่าเอาวัตถุมาใช้เพราะความหมายพระรัตนตรัยก็เป็นสรณะเป็นเครื่องระลึกอยู่แล้วนี่แล้วเอานี่ระลึกเอาวัตถุมาเตือนใจระลึกอีกชั้นหนึ่งเลยฉะนั้นก็ใช้ให้เป็นเอาละครับตกลงว่านี่ผมพูดยืดยาดเลยเถิดไปแล้วออกไปถึงพระเครื่องเลยนะเอาไม่เป็นไรก็กลับมาที่ว่าเรื่องสวดมนต์ส่วนโน้นก็แปลว่าเลือกเอาบทที่ว่าหนึ่งก็คือเด็กเขาไม่หนักนักแล้วก็ถ้าหากว่ามีทางให้เขาเลือกได้เช่นว่าได้ศึกษามีความหมายอย่างนี้แล้วก็มีแล้วก็รู้สึกว่าท่องแล้วถูกปากเขาอะไรเนี่ยนะเราเลือกมาทีแล้วนี่ให้แกเลือกอีกทีก็เลือกเอานะแล้วก็ถ้าเป็นก็จะสวดพร้อมกันก็ให้เลือกคนนี้เลือกอันหนึ่งคนนี้เลือกหนึ่งเรากะไว้แล้วนี่ว่าต้องมีเท่านั้นบทแล้วก็มารวมกันใช่ไหมแล้วก็สวดด้วยกันนะหลวงพ่อช่วยแนะบทได้ไหมครับว่าบทที่เป็นหลักก็บทที่ควรสวดประจำก็มงคลสูตรเนี่ยเพราะว่าได้มงคลนี่คลุมหมดเลยใช่ไหมความหมายนี่คลุมหมดเลยมงคลเนี่ยใช่ไหมสิ่งดีงามความสุขความเจริญพลั่งพร้อมหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็ความหมายได้ทันทีเลยข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาในมงคลสูตรนี่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยถึงจุดหมายเลยใช่ไหมเริ่มแต่อยู่เป็นคฤหัสถ์อเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังก็ได้แล้วไม่ครบผ่านครบบัณฑิตบูชาคนควรบูชายกย่องนับถือคนที่ควรยกย่องนับถือนี่เป็นอุดมมงคลแล้วก็ว่าไปอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมคบหาคนดีอะไรพวกเนี้ยว่าไปเรื่อยเนี่ยตั้งตัวไว้ชอบได้ทำบุญเตรียมไว้แต่ก่อนอะไรเนี่ยก็เรื่อยไปนะฮะแล้วมงคลสูตรนี่สามารถอธิบายได้ด้วยถ้าคุณพ่อได้ศึกษาไว้ดีใช่ไหมก็ปราลบอันนี้แหละครับอธิบายไปทีละนิดละนิดวันละหน่อยก็ได้ธรรมะไปด้วยได้บทสวดไปด้วยได้บรรยากาศไปด้วยได้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกที่ดีงามมีเครื่องยึดใจกันไว้ทำให้ระลึกถึงแต่บุญกุศลพอระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่กับใจก็เป็นกุศลทันทีนึกถึงสิ่งที่ดีงามเนี่ยแล้วผูกใจไว้ทีเดียวเลยนะประสานใจไว้กับครอบครัวกับศาสนาพระรัตนตรัยโยงกันหมดเลยแล้วก็ได้ความประพฤติเครื่องนำทางชีวิตไปด้วยก็เอามงคลสูตรนี่เป็นหลักอันหนึ่งเพราะคนตอนหลังนี่เป็นเน้นในแง่แต่เอาขลังศักดิ์สิทธิ์กันมากเช่นอย่าเอาอะไรคาถาชินบัญชรอันนั้นก็ไปมุ่งที่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์จะขลังจะช่วยอะไรใช่ไหมก็ไปมองในแง่ว่า
พระสาวกองค์นั้นพระสารีบุตรมาอยู่ที่นี่พระโมคคัลลาไปอยู่ที่นั่นไปอยู่หน้าผากไปอยู่ที่หูไปอยู่ที่แก้มไปอยู่ที่ปากองค์นั้นไปอยู่ที่นั่นที่นั่นก็ดีหรอกแต่ว่าไม่ค่อยได้ธรรมะอะไรเลยคนเก่าโบราณกว่าเนี่ยเขาก็เลือกดีใช่ไหมชินบัญชรเนี่ยมันเลือกทีหลังมงคลสูตรนี่เขาเลือกไว้ตั้งนานดีแล้วแน่ดีถ้าเลือกไว้เขาแน่จริงๆเลยเลือกไว้มีความรู้จริงๆนะเอามงคลสูตรเป็นหลักทีนี้ก็อื่นก็เอาสิครับเลือกเอาเช่นกรณียเมตสูตรนี่ก็เป็นเรื่องของความเมตตากรุณาบทหลักนี่ก็มีมงคลสูตรนะมงคลสูตรว่าได้มงคลแล้วรัตนสูตรเนี่ยจะเดิมคือตัวอันแรกรัตนปริตมงคลสูตรนี่แต่เดิมมาไม่มีการเรียกว่าปริตเลยทั้งที่มาจัดอยู่ในชุด7ตำนาน12ตำนานนำเลยเพราะเดิมไม่ได้อยู่ในชุดปริตที่ผมบอกแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันแต่เป็นการให้เกิดมงคลซึ่งเป็นเรื่องกว้างกว่าและเป็นฝ่ายบวกในท่านใช้คำว่ามงคลมันอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องมีคำว่าปริตนี้ตอนหลังนี่เริ่มมีคนที่ว่าอยู่ในชุดปริตนี่น่าจะเรียกปริตด้วยชักมีการเรียกปริตที่จริงไม่ถูกมงคลสูตรเดิมมาไม่มีการเรียกว่าปริตอยู่ในชุดพระปริตมีอยู่ในชุด7ตำนานแล้วก็จริงแต่ไม่เรียกปริตมงคลสูตรยังเรียกมงคลสูตรแล้วพระสูตรใดที่มาจากพระไตรปิฎกสวดเต็มสูตรก็ไม่เรียกปริตต่อมาตัดเอาบางตอนจึงเรียกว่าปริตก็สวดตัดมาตอนที่ต้องการก็เรียกปริตไปนะแต่ตอนหลังนี่ก็เรียกปนๆกันไปแล้วนะแต่เอาไปว่าถ้าคงหลักเดิมนี่มงคลสูตรก็เป็นมงคลสูตรก็เป็นหลักไว้นำเลยแล้วก็รัตนสูตรมาเป็นรัตนปริตอันนี้จะว่าด้วยพระคุณของพระรัตนตรัยรัตนสูตรนี่ก็คือเรื่องรัตนไตรลักษณ์ก็จะเป็นเรื่องพระคุณของพระรัตนตรัยแล้วในคาถานี้ก็จะอธิบายความหมายของความเป็นรัตนะสิ่งมีค่าว่าพระพุทธเจ้าเป็นรัตนะอย่างไรแล้วก็โยงมาหาว่าสิ่งนี้ดีงามประเสริฐก็เลยทำให้เกิดกำลังใจทำให้เหมือนกับเป็นเครื่องคุ้มครองอะไรต่ออะไรนะก็บอกเอเตนะสัจวัตชินะแล้วก็สวัสติโหตุเนี่ยจงความสวัสดีจงมีก็ให้เกิดความสวัสดีความสวัสดีมันก็กว้างใช่ไหมความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยทีนี้แบบเนี้ยจะไม่เหมือนกับคาถายุคหลังๆมันจะมีว่าขอให้ได้นั่นได้นี่อันนี้ไม่มียุคเดิมเนี่ยจะไม่มีว่าขอให้ได้นั่นได้นี่โยลาภผลอะไรต่ออะไรคือพวกบทสวดของพุทธศาสนาดั้งเดิมเป็นปริตเลยมุ่งที่ความคุ้มครองป้องกันเท่านั้นส่วนคุณจะได้อะไรนั้นขอให้ทำเอาแต่บทปริตนี้ก็คือมาทำให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยเพราะคนเนี่ยพื้นฐานก็คือว่าแม้จะตั้งตนในทางที่ถูกต้องแล้วจะทำการทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรแต่มันมีความรู้สึกหวาดหวั่นพลั้นใจไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยมันทำให้เกิดความระแวงหวาดทำอะไรก็ไม่เต็มที่นั้นท่านก็เลยให้จุดเนี้ยคือพุทธศาสนาจะไม่เอื้อมไปที่ให้อ้อนวอนให้ได้สิ่งนั้นแต่ให้ในแง่ของความมั่นคงปลอดภัยเพราะว่าจิตใจได้อันนี้พอได้ปริตเกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยว่าเราไม่ต้องไปหวาดระแวงจะทำอะไรตั้งใจทำเลยตอนนี้แหละมันก็สนับสนุนการกระทำเพราะนั้นปริตของท่านนี่สนับสนุนกรรมสนับสนุนการกระทำเพราะมันทำให้ทำด้วยความมั่นใจทำจริงทำจังเลยแต่ถ้าเลยไปอ้อนวอนตอนนี้ฉันไม่ต้องทำแล้วรอให้ท่านบันดาลให้ตอนนี้ผิดหลักแล้วนั้นปริตในทางพุทธศาสนาบทสวดนะท่านจึงเน้นไปอยู่แค่คุ้มครองป้องกันให้ได้ความมั่นคงปลอดภัยมีคำว่าสุขสวัสดีอย่างมากก็ให้มีสุขอะไรพวกนี้ก็จะได้หนุนการกระทำเราเพียรพยายามเราก็ไม่หวาดหวั่นอะไรแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำเต็มที่นี่ทำกิจทำหน้าที่ก็จะไม่พลาดแต่นี้ถ้าไปเลยเถิดไปก็ไปขอให้ท่านบันดาลโน่นให้บันดาลนี่ให้ตอนนี้แหละครับขอให้ได้ผลโดนบันดาลโดยไม่ต้องทำจบเลย
ตอนนี้ก็สลายหลักกรรมเลย หลักกรรมก็ไปเลยไม่อยู่กับกรรมแล้วการกระทำไม่เอาเสียเลยผิดหลักพุทธศาสนาเพราะนั้นแม้แต่บทสวดก็ต้องเข้าใจนี่นะบอกบทสวดในพุทธศาสนาแม้แต่ที่เป็นเรื่องในทางที่เราถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมุ่งที่ความคุ้มครองป้องกันความรู้สึกสวัสดีปลอดภัยมั่นคงมั่นใจแล้วทำอะไรได้เต็มที่ไม่ใช่ไปให้หวังผลดลบันดาลนะเอาละครับก็มาถึงที่ท่านถามอีกอันเดี๋ยวนี้อันนี้จบยังเนี่ยใช้ได้นะฮะเอาละครับเลือกนี่ก็ไปลองเลือกดูเอาเดี๋ยวผมพูดอีกนิดหนึ่งก็เดี๋ยวเมื่อกี้พูดค้างไว้นิดหนึ่งนิมนต์นะแต่ว่าขอเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าพระสูตรหรือปริตที่เป็นหลักอยู่เนี่ยหนึ่งก็มงคลสูตรใช่ไหมสองรัตนสูตรที่ว่าด้วยพระรัตนตรัยแล้วก็สามเมตตสูตรก็เรียกกันว่ากรณียเมตสูตรชื่อเต็มว่ากรณียเมตสูตรเรียกสั้นๆว่าเมตสูตรนะหรือเรียกว่าเมตตาปริตมาเป็นปริตอันนี้จะเป็นบทแผ่เมตตานะเรียกว่าเมตตาสากลจริงๆแผ่เมตตาให้แก่หมดเลยไม่มีใครเว้นนะอันนี้ก็เป็นสูตรหลักแล้วก็เลยไปจากนี้ก็จะไปมีพวกโพชฌังคปริตก็ได้โพชฌงค์ก็เป็นพระสูตรคำสอนเลยนะเป็นหลักของเรื่องของการปฏิบัติชั้นสูงแต่ว่าเราถือเรื่องในเรื่องเดิมในคัมภีร์ว่าเกิดจากตอนที่พระพุทธเจ้าทรงอาพาธให้พระมาสวดให้พระองค์สดับหรือว่าพระสาวกบางองค์อาพาธแล้วก็พระพุทธเจ้าเป็นสาธยายให้ฟังแล้วท่านหายป่วยเราก็เลยเอามาเป็นบทสวดมนต์สำหรับหายโรคนะให้หายอาพาธคล้ายๆเป็นนิมิตแต่ว่าแล้วก็จะได้เป็นโอกาสให้สอนทบทวนธรรมะไปด้วยนะผมขอข้ามมาถามอีกคำถามหนึ่งนะครับพุทธศาสนาสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเราจะอธิบายขยายความทำความเข้าใจในเรื่องนี้กับคนที่มีแนวความคิดว่าตายแล้วศูนย์ตายแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรต่อเราจะมีวิธีทำความเข้าใจที่ถูกต้องกับเขาอย่างไรก็แล้วแต่โอกาสบางทีต้องใช้เวลานานๆแต่บางทีท่านก็บอกว่าถ้าตอบแบบสั้นๆคือเอาแค่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามก็ทำสิ่งที่มันจะดีที่สุดทีนี้ดีที่สุดยังไงเพราะว่าทั้งคุณเองก็ยังไม่รู้แน่ก็คุณก็ได้แต่เชื่อว่าตายแล้วศูนย์นี่เป็นความเชื่อนะคุณยังไม่รู้ชัดจริงไหมเนี่ยก็คุณก็อยู่แค่เชื่อนั้นเพื่อความปลอดภัยก็มันสองทางอยู่เนี่ยนะเราก็ทำไอ้ที่มันแน่ใจที่สุดมันก็มีอยู่อันหนึ่งว่าทำไอ้สิ่งที่ว่าตายไปแล้วมันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามเนี่ยมันดีที่สุดอันไหนดีที่สุดก็คือว่าอันที่มันจะให้ไปเกิดดีที่มันดีเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยถ้ามันไม่เกิดก็แล้วไป แต่ถ้ามันเกิดก็ได้ไปเกิดดีแต่ถ้าคุณทั้งที่ไม่เชื่ออย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ชัดอย่างเงี้ยแล้วกลับไปทำอันที่ไม่ดีนะถ้าเผื่อมันไม่เกิดคุณก็แล้วไปแต่เกิดไปเกิดละคุณเสร็จแน่เลยใช่ไหมนี่คุณต้องเลือกเอาแต่มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกคนเนี่ยเพราะความที่ไม่รู้เนี่ยมันจะไปมีผลต่อชีวิตช่วงสุดท้ายเราเล่าขู่ให้ฟังได้เลยเนี่ยอย่างคุณเนี่ยนะพอใกล้จะตายมีความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงเอาแล้วทีนี้กังวลแล้วทีนี้จิตใจไม่สบายเลยใช่ไหมเนี่ยเกิดความกังวลต้องการสิ่งที่ดีอย่างน้อยความมั่นใจไม่มีเลยนี่คนที่ปฏิบัติไว้ดีมันมีความมั่นใจตัวเองอย่างที่พระท่านบอกธัมเมทิโตปรโลกังนาภาเยบอกว่าตั้งอยู่ในธรรมแล้วไม่ต้องกลัวปรโลกว่างั้นก็มันมีความมั่นใจแล้วเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมันด้วยซ้ำท่านให้ปฏิบัติขั้นนั้นนะท่านไม่ใช่ไม่ให้มามัวห่วงอยู่ว่า
เราจะไปดีหรือเปล่าก็ทำให้มันดีแล้วหนึ่งเราทำความดีไว้สองจิตของเราพัฒนาดีไว้แล้วจิตของเราอยู่ในระดับที่ดีอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องไปห่วงแล้วการปฏิบัติของท่านให้ไม่ใช่มามัวห่วงกังวลคือให้ถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องไปห่วงมั่นใจเลยนะนั้นเราทำสิ่งที่เราแน่ใจมั่นใจดีกว่าคุณลองคิดดูฝากไปคิดนะหนึ่งก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันให้เอาสิ่งที่แน่นอนมั่นใจดีกว่าแล้วก็สองก็อย่านึกว่าคุณเนี่ยเข้มแข็งนะเวลาเจ็บป่วยถึงวาระสุดท้ายเนี่ยจิตตอนนั้นอ่อนแอแล้วก็มีความพะวักพะวงมีอะไรต่ออะไรเยอะทีนี้คนที่เขามีความมั่นใจนี่เขาสบายเลยวางจิตปลอดโปร่งโล่งเบาผ่องใสได้เลยใช่ไหมหมดเรื่องไปนี่ก็ได้เปรียบกับกันแหละนะอันนี้หมายความว่าไม่ต้องไปวิเคราะห์กันละมีจริงไม่มีจริงเพราะมันอยู่ในขั้นเชื่อนะทีนี้ถ้ามีโอกาสค่อยมาอีกขั้นก็คือมาคุยกันในเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆก็เรื่องของชาติหน้าชาติอะไรเนี่ยมันก็ยากพอพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นนะบางทีก็เลยมีพวกหนึ่งที่ไปศึกษาได้วิธีไปหาตัวอย่างแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ว่าระลึกชาติได้ใช่ไหมทำกันเป็นหนังสือเป็นเล่มๆไปเลยเนี่ยอย่างพวกฝรั่งก็มีใช่ไหมทำกันใหญ่อันนี้มันก็ได้แค่อย่างนั้นแค่เชื่อไม่เชื่อมันก็ไม่ถึงกระเด็ดขาดก็อันนี้มันก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถึงกับให้เกิดความมั่นใจแท้ก็มาเป็นส่วนประกอบเสริมเท่านั้นเองที่ชีวิตเราก็มาดูถึงความเป็นจริงของชีวิตก็มีวิธีศึกษาก็เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าตายไปแล้วจะเป็นยังไงก็จิตของเราที่มันจะไปตายมันก็เป็นจิตที่เหมือนกับที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็สืบต่อไปตลอดเวลาจากความเป็นไปของจิตแต่ละขณะเนี่ยรวมหมดมันก็เป็นชีวิตหนึ่งแล้วมันจะมีกี่ชีวิตนึงก็เป็นของมันอย่างเงี้ยนะนี่คนเรามักจะพูดแบบข้ามไปเหมือนกับว่าจากชาตินี้ไปชาติหน้าจะเป็นอย่างไรที่จริงเหตุปัจจัยมันอยู่ในความเป็นจริงที่เป็นไปแต่ละขณะไอ้ผลรวมทั้งหมดก็มาจากส่วนย่อยแล้วก็ที่แน่แท้ก็ส่วนย่อยนี่แหละที่มันเป็นของจริงชัดๆเราจะเข้าใจชีวิตจิตใจที่แท้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจชีวิตจิตใจที่เป็นอยู่ปัจจุบันไม่งั้นก็ถามแบบคุยกันเดาๆว่าไปตามเรื่องของสันนิษฐานอะไรกันไปอย่างนั้นก็ถามว่าแล้วชีวิตคุณที่เป็นอยู่ขณะนี้จิตใจของคุณที่เป็นอยู่ขณะนี้คุณเข้าใจไหมถ้าคุณเข้าใจชัดแล้วคุณไม่ต้องไปห่วงตอนตายเราเข้าใจไหมครับเนี่ยชีวิตจิตใจที่เป็นอยู่ขณะนี้จิตใจของเราเนี่ยมันทำงานอย่างไรถามแค่นี้ตอบได้ไหมจบแล้วแค่นี้ก็ตันเลยใช่ไหมแล้วไปถามกันทำไมแม่ชาตินั้นชาตินี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยที่จริงมันก็ง่ายๆใช่ไหมเพราะนั้นคุณจะไปพูดเสียเวลาชีวิตคุณเดี๋ยวนี้คุณตอบยังไม่ได้เลยคุณศึกษาเลยเดี๋ยวนี้เอาชีวิตที่เป็นอยู่ขณะเนี่ยจิตใจที่เป็นอยู่ขณะเนี่ยเอาให้มันกระจ่างแจ้งชัดเจนซะแล้วคุณจะโล่งหมดเลยจริงไหมจริงจิตมันสืบต่ออย่างไรมันทำงานของมันอย่างไรกุศลอกุศลมันเป็นเหตุปัจจัยกันอย่างไรเนี่ยยังตามมันไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าหรือหลักพระศาสนาเนี่ยท่านจึงให้มาศึกษาปัจจุบันชีวิตที่เป็นอยู่เป็นไปขณะเนี่ยให้เรารู้เข้าใจความจริงของมันเขาศึกษาจากสภาวะที่หยาบมีความถี่น้อยเนี่ยนะค่อย
ดูให้ชัดเข้าละเอียดเข้าจนกระทั่งมองเห็นความเป็นไปที่ละเอียดแล้วมันจึงจะรู้เข้าใจมากขึ้นนี่เราไปมองแต่หยาบแบบนั้นแล้วก็คุยกันเป็นเหตุเป็นผลแบบมันไม่ชัดไม่เจนนั้นตกลงที่แท้ก็คือต้องเข้าใจจากปัจจุบันที่เป็นอยู่นะยอมไหม ก็ต้องศึกษาแล้วท่านก็ให้หลักพยายามให้ศึกษาเรื่องเราเนี่ยเราพยายามมาดูบางสำนักก็จะเน้นการดูจิตใช่ไหมดูจิตเป็นยังไงที่จริงมันก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่แหละบางสำนักก็เน้นกายานุปัสสนาบางสำนักก็เน้นเวทนานุปัสสนาบางสำนักก็เน้นจิตตาบางสำนักก็เน้นธรรมานุปัสสนาแต่นั้นเป็นการเน้นของวิธีฝึกแต่ในความเป็นจริงก็คือต้องครบสี่ก็คือความเป็นจริงของชีวิตมันมีให้ดูโดยวิธีจัดแบบให้ศึกษาได้ง่ายท่านก็เลยจัดเป็นสี่ด้านแล้วความเป็นจริงมันก็ครบหมดเนี่ยไม่สามารถจะไปแยกมันมาต่อเนื่องกันไปหมดแหละด้านกายด้านเวทนาด้านจิตด้านธรรมเนี่ยมันว่ากันเรียกว่านัวไปหมดแหละนะนี่คนที่ฝึกตอนแรกมันสู้ไม่ไหวมันไม่ทันก็เลยให้เน้นอันที่มันจะช่วยให้จับได้ง่ายได้สติได้จับได้ง่ายก่อนบางสำนักแต่โบราณถือกันมาก็คือว่าด้านกายเนี่ยเป็นรูปธรรมมันหยาบมันจะสังเกตง่ายตามดูง่ายกว่าก็เลยเน้นเริ่มที่กายานุปัสสนาเช่นลมหายใจการเคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรพวกนี้นี่บางสำนักก็มาพิจารณาว่าที่จริงเวทนานี่แหละความเจ็บปวดมันขึ้นมาแล้วมันเด่นชัดนะก็เอาเวทนาเป็นตัวเน้นบางสำนักก็มองด้วยเหตุผลอื่นว่าดูจิตดีกว่าอะไรก็แล้วแต่นะเป็นเทคนิคของอาจารย์แต่ว่าเมื่อปฏิบัติไปจริงๆในที่สุดก็คือว่าทั้งหมดคือชีวิตของเราความเป็นจริงที่แท้มันก็ทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าด้านไหนจะปรากฏขึ้นมาเป็นไปทันหมดเมื่อนั้นจึงจะเป็นของจริงเมื่องั้นก็อยู่ขั้นฝึกด้านกายด้านเวทนาด้านจิตด้านธรรมมาสติมันทันหมดจึงจะเป็นของจริงอะไรก็พอสติมันทันเนี่ยนะมันก็มีความถี่สูงแล้วตอนนี้มันก็ปัญญามันก็ทำงานได้ดีขึ้นคือปัญญาเนี่ยมันจะทำงานได้ด้วยอาศัยสติมาจับให้สติกับปัญญาเนี่ยคู่กันที่จริงมันสติมันทำให้องค์ธรรมอื่นทำงานได้ถ้าไม่มีสติก็ทำงานไม่ได้สติคืออะไรสติก็คือเป็นตัวจับดึงตรึงไว้มันก็มีจิตของเรากับสิ่งที่จิตของเราไปสัมผัสใช่ไหมจิตของเราไปรับรู้นี่จริงสิ่งที่จิตเรารับรู้เนี่ยเรียกว่าอารมณ์นี่ภาษาพระไม่ใช่อารมณ์ในภาษาไทยนะเนี่ยสิ่งที่ถูกรับรู้เนี่ยกับจิตเนี่ยทีนี้จิตมันคอยจะลอยไปไม่อยู่ไม่จับไม่รับรู้ไอ้สิ่งที่มันควรจะรับรู้ใช่ไหมเนี่ยมันเสียตรงนี้และอะไรจะมาช่วยก็สติสติมันก็จะมาจับมาดึงมาตรึงสติพูดง่ายๆก็ดึงนั่นเองดึงจับไว้นะตรึงไว้นะดึงอะไรตรึงดึงจิตของเราให้อยู่กับไอ้สิ่งนั้นน่ะอยู่กับอารมณ์นี่คืองานของสติสติก็เป็นตัวดึงเนี่ยถ้าจึงเปรียบเหมือนเชือกนะฮะเชือกที่ผูกสัตว์ไว้กับหลักก็คืออารมณ์สัตว์ที่พยศเช่นวัวพยศวัวป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็เหมือนจิตเราจิตมันก็จะไปโน่นไปนี่ไอ้หลักก็คือสิ่งที่เราต้องการให้จิตมันรับรู้เอาให้มันอยู่กับสิ่งที่ต้องการมันจะไปเรื่อยก็เอาเชือกมาผูกมันไว้ใช่ไหมขนาดนี้มันยังคอยจะหนีเลยเนี่ยแต่ว่ามันโดนกระตุกอยู่เรื่อยมันก็เลยไปไม่ได้จริงแล้วมันก็ต้องคอยนึกถึงอยู่เรื่อยสติก็ทำหน้าที่เนี่ยจับดึงตรึงไว้ดึงไว้ไม่ให้มันหลุดกันไป
ทีนี้เรามีไอ้ตัวหลักก็คืออารมณ์หรือสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่จิตควรจะรับรู้เราก็พิจารณาให้ได้ว่าอะไรดี แล้วเราก็มีสติก็คือไปกำกับจิตดึงจิตไว้กับสิ่งนั้นนะให้มันอยู่กับสิ่งนั้นนี่สติจับไว้ได้ดึงไว้ได้ไม่หลุดก็แสดงว่าได้ผลแหละทีนี้ว่าถ้าเราต้องการใช้ปัญญาพอสติมันจับสิ่งนั้นได้เราก็เห็นสิใช่ไหมเราก็พิจารณาได้ปัญญามันก็ตาถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกจับไว้ต่อหน้ามันก็ตามก็ไม่เห็นมันลอยไปแหละนี่พอจับดึงตรึงไว้เราก็มองเห็นก็คือการทำงานของปัญญาก็เป็นไปได้ถ้าสติไม่ดึงไว้ไอ้สิ่งนั้นไม่อยู่ต่อหน้าปัญญาก็มองไม่เห็นพิจารณาอะไรไม่ได้เนี่ยสติก็เลยมีความสำคัญอย่างเงี้ยหรืออย่างสมาธิก็เหมือนกันทำอื่นๆมันสติมันไม่อยู่แล้วมันก็ทำงานอะไรไม่ได้นะก็ล่องลอยไปหมดสติยังเป็นตัวสำคัญท่านจึงเน้นที่บอกว่าสติสัพพทปัฏฐิยาสติจำปรารถนาในทุกกรณีขับรถสติก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เกี่ยวข้องนั่นแหละใช่ไหมเมื่องั้นขับรถก็ใจลอยก็จบกันดังนั้นสติก็จึงเป็นเรื่องที่แม้แต่เดินก็ต้องมีสติสติหน้าที่ก็ดึงที่ว่าดึงมันก็มีสองดึงคือดึงสิ่งที่ต้องการในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นไปเป็นมาอยู่ไม่ให้มันหลุดลอยหายไปเสียเรากำลังเจริญวิปัสสนาเราก็เอาสติดึงอารมณ์นั้นไว้สิ่งที่เราต้องการให้มันอยู่กันดึงไว้นี่เรียกว่าดึงอยู่ต่อหน้าดึงไว้ไม่ให้หลุดไปดึงไว้ไอ้นี่มันจะลอยหายไปดึงมันไว้ ดึงไว้ก็ให้อยู่กับจิตทีนี้ดึงมาสิ่งนั้นเป็นอดีตไปอยู่ในความจำของเราแล้วถ้าเราไม่ดึงขึ้นมามันก็ไม่ปรากฏแก่จิตปัญญาพิจารณาทำงานกับมันไม่ได้จะทำงานกับมันได้ก็ดึงมันขึ้นมาก็คือมีสติดึงสิ่งนั้นขึ้นมาเช่นเรื่องที่ผ่านไปแล้วธรรมะที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยหรือได้ฟังอาจารย์บรรยายไปแล้วมีเรื่องนั้นที่ต้องมาขบคิดพิจารณามันไปอยู่ในความทรงจำแล้วดึงมันขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าดึงมาสติก็ดึงมานี่ก็ระลึกนั่นเองระลึกก็คือคล้ายๆทวนความจำดึงขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ปัจจุบันจะลอยหายก็ดึงไว้ก็ดึงมาก็ดึงไว้เนี่ยสติทำหน้าที่ใช้ในสองอย่างถ้าคนสติดีระลึกเรื่องอดีตก็ระลึกได้ดีนะก็เป็นปัจจัยที่จะช่วยให้ความจำดีได้ด้วยแล้วก็ดึงไว้ก็คือว่าจะช่วยให้การพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ยได้ผลดีชัดเจนถ้าสติมันไม่จับสิ่งนั้นไว้มันก็หลุดลอยไปหมดก็เลยสตินี่เป็นตัวสำคัญอันนี้ก็พูดบ่อยๆให้ได้ฟังสติสมาธิก็คือว่าจิตของเราเนี่ยอยู่กับสิ่งนั้นไม่ไปไหนแล้วตอนแรกมันยังดึงกันอยู่ชักเขย่อกันอยู่มันจะหลุดก็ดึงมันไว้จะดุดก็ดึงมันไว้นี่สติทีนี้พอมันอยู่เลยเนี่ยเรียกว่าสมาธิอยู่กับอารมณ์นั้นอยู่กับสิ่งนั้นอยู่กับสิ่งที่ต้องการท่านก็เลยอุปมาอาจจะเคยได้ยินแล้วก็ได้คัมภีร์ท่านจะยกตัวอย่างเป็นอุปมาว่าเหมือนกับเราไปเอาวัวป่ามามันก็จะวิ่งเข้าป่าร่ำไปไม่อยู่นี่เราจะทำไงให้มันอยู่เราก็เอาเชือกมาที่ว่าเชือกมาผูกวัวนั้นก็คือจิตของเราไว้กับหลักก็คืออารมณ์ที่ต้องการสิ่งที่ต้องการนี่มันก็จะไปเรื่อยแต่มันไปไม่ได้ไอ้สติก็คือเชือกก็ดึงมันไว้เนี่ยให้มันอยู่กับหลักก็เท่ากับเหมือนกับที่เราพูดว่าเตือนจิตเตือนให้มันระลึกถึงสิ่งนั้นอยู่มันก็ไปไม่ได้พอหลุดไปหน่อยกลับมาอีกแล้วหลุดไปหน่อยก็มาทีนี้พอเราชักดึงมันไว้บ่อยๆมันชักชินพอชินแล้วต่อไปอยู่ได้พออยู่ได้เหมือนกับเชื่องแหละเหมือนกับวัวที่เชื่อง
ในที่สุดนอนอยู่ที่โคนหลักนั่นเลยตอนนี้ก็หมายความว่าวัวนั้นไม่หนีไปไหนแล้วอยู่กับหลักตอนนี้ก็เรียกว่าสมาธิไอ้ตัวเชือกที่ดึงก็ยังทำหน้าที่อยู่แต่ว่าไม่เด่นชัดหมายว่าคลออยู่ไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกถ้าเกิดจะไปเมื่อไหร่ก็เอาสติก็มาทำหน้าที่นี่สมาธิก็ต้องอาศัยสติเป็นตัวนำเพราะนั้นสติจึงต้องการใช้ในการเจริญสมาธิที่เราเรียกว่าฝ่ายสมถะฝ่ายสมถะก็ต้องเริ่มด้วยสติคือเอาสติเนี่ยมาจับอารมณ์นั้นไว้ดึงไว้กับอารมณ์ที่ต้องการนี่สมถะนี่ฝ่ายวิปัสสนาก็เป็นเรื่องปัญญาก็เอาสติมาดึงสิ่งนั้นไว้เพื่อจะให้ปัญญาได้พิจารณาได้นะเพราะนั้นไม่ว่าสมถะหรือฝ่ายสมาธิหรือด้านวิปัสสนาฝ่ายปัญญาต้องอาศัยสติเป็นตัวเริ่มให้ทั้งนั้นเลยสติจึงเป็นตัวสำคัญมากแล้วเวลาเราจะพิจารณาอะไรให้ชัดเจนตอนนี้บางทีสติไม่พอแล้วต้องอาศัยสมาธิเลยนะคือหมายความว่าสติมันยังอยู่ขั้นดึงบางทีดึงแล้วก็หลุดดึงแล้วก็หลุดนะบางทีก็หลวมไปพลัดไปหน่อยอะไรต่ออะไรเนี่ยทีนี้ของบางอย่างเนี่ยพอมีสติพอมันไม่หลุดไปมันก็ปัญญามันก็ทำงานพอได้แต่ในบางกรณีเช่นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ยถ้าจิตไม่อยู่กับสิ่งนั้นสนิทพอเนี่ยมันไม่สามารถจะทำงานได้ผลไม่ชัดเจนปัญญามันต้องการความชัดเจนจะไม่ชัดก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังบ่อยๆนะเช่นอย่างไงเราจะใช้ปัญญาที่บอกไว้แล้วเปรียบเหมือนลูกตามองเห็นนี้เราจะมองเห็นได้สิ่งที่เราจะมองก็ต้องอยู่ต่อหน้าเช่นป้ายหรือแผ่นผ้าอันหนึ่งอันนี้ถ้าหากว่าเราปล่อยแผ่นผ้ากับพับลงไปหรือมันก็หลุดลอยหายไปมันก็ไม่อยู่ต่อหน้าที่เราจะเห็นก็เอาสติเนี่ยมาดึงมาจับมาตรึงไว้นะสติก็ดึงไว้ทีนี้ถ้าเป็นแผ่นผ้าหรือแผ่นป้ายใหญ่ๆเนี่ยลมพัดไปพัดมามันก็สายใช่ไหมอ้าวสติก็มีแหละแต่มันไม่นิ่งอันนี้ถ้าภาพนั้นเป็นภาพเขียนหรือเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆพอมันอยู่มันไม่หายไปไหนแม้มันจะสั่นจะไหวมันเอ็นเอียงไปมาบ้างก็อ่านออกมองเห็นใช่ไหมเนี่ยสติพอแล้วแค่สติก็พอปัญญาทำงานได้แต่ทีนี้ถ้าเป็นภาพรายละเอียดตัวหนังสือเล็กนิดเดียวล่ะเนี่ยตอนเนี้ยสติไม่พอแล้วไหวนิดเดียวก็อ่านไม่ออกแล้วตอนนี้จิตต้องนิ่งเลยจึงต้องการสมาธิให้จิตนิ่งสนิทพอจิตนิ่งเนี่ยปัญญาก็คือเหมือนลูกตามองเห็นชัดเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือการที่ว่าทำไมจึงต้องอาศัยสมาธิสติไม่พอนั้นก็เลยกลายเป็นว่าการเจริญปัญญาก็ต้องอาศัยสมาธิด้วยเนี่ยสติไม่พอก็มีอุปมาคล้ายๆอย่างนี้อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนั้นผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยถ้ามุ่งไปเรื่องของสมถะก็มุ่งที่สมาธิแค่ให้จิตมันอยู่นิ่งและอยู่นิ่งแล้วตัวเองไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช้ลูกตาดูก็ได้หลับตาเลยใช่ไหมเพียงแต่ว่าให้มันนิ่งสงบพอมันนิ่งสงบแล้วก็ทีนี้มันก็ไม่ทุรนทุรายไม่กระวนกระวายก็เลยสบายเอาแค่นี้นี่เรียกว่าพวกสมถะหรือจิตมันนิ่งแล้วมันมีกำลังนะมันแน่วจิตนิ่งแน่วไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวแน่วเหมือนอย่างมันไม่ใช่เฉพาะนิ่งนะเช่นอย่างที่ท่านเปรียบเทียบนะเหมือนน้ำเราเอาน้ำถังหนึ่งขึ้นไปบนเนินเขาแล้วเราสาดโครมไม่มีจุดหมายน้ำก็จะกระจายไปหายหมดนี้ถ้าหากว่าเราขุดท่อทำรางหรือมีท่อเทน้ำลงในรางในท่อนะน้ำก็ไหลไปทางเดียวก็มีกำลังใช่ไหมก็เหมือนกับสมาธิเนี่ยจะทำให้
มีกำลังเพราะมันวิ่งแน่วไปทางเดียวนะลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยจึงมีการเปรียบเทียบ3ประการ1ก็คือว่ามีกำลังเหมือนกับน้ำที่ว่าไหลเป็นทางเดียวพุ่งไปมีแรงมากน้ำน้อยก็แรงแต่ว่าถ้าไม่มีสมาธิน้ำมากสูญเปล่านะก็จะกระจายหมดก็ทำให้มีพลัง2ก็ทำให้ใสทำให้เอื้อต่อปัญญานะพอมันนิ่งเหมือนอย่างน้ำที่เราเอามาไปตักมันเนี่ยจากที่ที่มันโดนลมพัดกระชอกไปกระชอกมาหรือว่าที่นั้นโครงเคลงตั้งไม่มั่นเนี่ยพวกโคลนพวกดินพวกอะไรฝุ่นละอองเนี่ยนั้นมันก็ฟุ้งไปมานะน้ำมันก็ขุ่นมองอะไรในนั้นก็ไม่เห็นนี้พอจิตมันสงบก็เป็นสมาธิก็เหมือนกับน้ำเนี่ยมาตั้งอยู่บนที่มั่นคงนิ่งน้ำมันก็จะตกตะกอนหมดพอตกตะกอนมันใสมีอะไรในนั้นก็เห็นหมดแล้วจิตที่มันไม่มีสมาธิเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามีอารมณ์ต่างๆเข้ามาตลอดเวลาใช่ไหมสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่นึกคิดเลยเนี่ยก็คือไอ้เหมือนกับชิ้นของสิ่งทั้งหลายเหมือนกับไอ้เศษสิ่งต่างๆนะอยู่ในน้ำในภาชนะก็คือจิตของเราเนี่ยใช่ไหมชิ้นนั้นมาทีชิ้นนี้มาทีวิ่งไปโน่นไอ้ชิ้นนี้วิ่งมานี่จะดูอะไรในนั้นน่ะเดี๋ยวไอ้ที่นี่มาแวบมึงเห็นแวบเดียวไอ้นี่มาบังซะแล้ว แล้วยิ่งชิ้นใหญ่บางทีมาบังซะไม่เห็นเลยอยู่เนี่ยไม่มีสมาธิมีแต่ไอ้พวกอารมณ์ต่างๆว่ากันโนเนียพัดไปพัดมาวุ่นไปหมดมองอะไรก็ไม่เห็นชัดนี่พอจิตสมาธินี่อยู่กับอารมณ์เดียวเลยไอ้เจ้าที่วิ่งเวิ้งไปมาพล่านนั้นหมดตกตะกอนเลยมันไม่มีชิ้นไหนจะมาบังแล้วนะจะมองอะไรตอนนี้ก็เห็นชัดไปเลยนี่ก็คือจิตเป็นสมาธิก็เหมือนกับน้ำใสใช่ไหมจิตของเราหลายคนเนี่ยจิตมันไม่มีสมาธิพอนึกเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนู้นมาใช่ไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับไอเศษอะไรที่วิ่งกันว่อนบนในภาชนะน้ำมันแล้วมันจะไปมองอะไรเห็นชัดเลยก็แวบอยู่เนี่ยนะพอเป็นสมาธิทีนี้สบายแล้วดูอันเดียวเลยต้องการดูอะไรก็ดูอันนั้นแล้วดูหรือไม่ดูอันเดียวละดูทีละอันใช่ไหมดูทีละอันดูทีละอันมันก็ชัดหมดอ่ะอย่างเงี้ยสมาธิก็เป็นประโยชน์เอื้อต่อปัญญานะเป็นภาวะที่คล้ายๆน้ำใสนี่สมาธิก็เอื้อต่อปัญญาแล้วก็สมาธิก็อีกอันก็คือสงบก็มันไม่มีอะไรวุ่นวายเนี่ยนะจิตมันก็ไม่เที่ยวพล่านไปมันก็อยู่นิ่งไม่มีอะไรกวนไม่มีอะไรระคายไม่มีอะไรรบกวนมันก็สบายสงบก็สุขเลยคนที่มีสมาธิก็ภาวะหนึ่งก็คือสงบมีความสุข3อันนี้ต้องมาใช้ให้ได้ช่วยหนุนกันอย่าไปใช้อันเดียวเนี่ยความสงบของจิตก็มาเอื้อต่อการที่จิตมันจะได้ไม่วุ่นวายไม่พลุ่งพล่านมันก็พร้อมที่จะทำงานใช่ไหมถ้าจิตมันพลุ่งพล่านกระวนกระวายมันก็ทำงานไม่ได้ดีนี่จิตมันสงบสบายแล้วก็มันมีพลังก็ยิ่งทำได้ผลแล้วก็มันใสเอื้อต่อการใช้ปัญญาตอนนี้3อันเนี่ยใช้ให้ครบมันก็จะทำงานได้ผลดีแต่นี้ถ้าไปติดกับอันใดอันหนึ่งนะเขวได้เขวในทางพุทธศาสนาก็ท่านเน้นปัญญาให้ไอ้2อันแรกมันเสริมเองถ้าเราต้องการใช้ปัญญาทีนี้บางคนไม่ไปใช้ประโยชน์ที่มันควรจะได้ให้พัฒนาชีวิตพอได้สมาธิสงบจิตสบายมีความสุขนอน ก็ขี้เกียจเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าสมาธิเป็นพวกเดียวกับความขี้เกียจไงวันนั้นพูดแล้วท่านเตือนไว้ตลอดสมาธิเนี่ยเป็นพวกเดียวกับความขยันมันเอื้อเนี่ยใช่ไหมพอสบายสงบดีแล้ว
ก็เป็นสบายแบบไทยแล้วใช่ไหมสบายแบบไทยนอนดีกว่า ไม่เอาอะไรแล้วเนี่ยก็เลยตกอยู่ในความประมาทเพราะนั้นสมาธิท่านจึงต้องให้ระวังจะทำให้เกียจคร้านทำให้อ่อนแอทำให้ประมาทได้เอาไปใช้ให้ประโยชน์ให้ถูกก็ไปใช้ว่าเป็นพลังที่นี้บางพวกไปเน้นพลังจิตก็ออกไปฤทธิ์ปาฏิหาริย์โน่นไปกันใหญ่อีกนะก็ไปเป็นฤาษีดาบทอะไรไปนั่นนะก็ไปเล่นเรื่องฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์กันไปทางพุทธศาสนาก็ไม่สนับสนุนว่าให้เป็นผลพลอยได้แล้วก็พอได้แต่ว่าให้พัฒนาชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ให้มันได้ผลทางปัญญานะทีนี้เรามีอะไรจะใช้ปัญญามันเป็นโอกาสและสมาธิมาก็ใช้ซะนะจะดูอะไรต่ออะไรศึกษาเข้าใจแม้แต่ชีวิตของตัวเองจิตใจของตัวเองตอนเนี้ยก็จะดูได้จะชัดเจนขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็โยงเข้ามากับเรื่องที่ว่าจะเข้าใจชีวิตอย่างไรก็ต้องเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่เป็นไปในปัจจุบันนะก็อาศัยเนี่ยสมาธิแล้วก็มาสูงขึ้นไปพัฒนาไม่อยู่แค่สมถะไม่อยู่แค่สมาธิก็ไปสู่วิปัสสนาก็สู่การใช้ปัญญาก็เลยพูดเรื่อยไป มีอะไรไหมครับก็คุยกันไปถามกันไปคุยกันไม่ได้มีขีดขั้นคุยได้หมดนิมนต์ก็มีคำถามที่อยากเรียนรบกวนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่2-3คำถามนะครับผมขออนุญาตเรียนถามข้อ1กับข้อ2เนี่ยถามไปในครั้งเดียวเพราะคำถามเป็นแนวเดียวกันคำถามข้อที่1คือ เราจะมีวิธีการวางท่าทีของจิตใจและมีแนวปฏิบัติอย่างไรเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของตัวเราเองหรือคนรอบข้างตัวเราที่เรารักเช่นคุณพ่อคุณแม่เช่นกรณีป่วยเป็นมะเร็งแล้วมีภาวะความเจ็บปวดมีความทุกข์ทรมานมีเวทนาแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆเราจะวางท่าทีของที่ถูกต้องของจิตใจและการประพฤติตัวอย่างไรจึงจะถูกต้องในข้อที่2ที่ตัดจากเรื่องความเจ็บป่วยก็คือเมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตกำลังมาถึงการปฏิบัติเพื่อรักษาความตายที่อยู่ตรงหน้าในขณะนั้นเราควรจะวางท่าทีอย่างไรและจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพราะเราได้รับการศึกษามาว่าผู้ที่กำลังจะตายถ้าจิตดับในขณะนั้นถ้าเป็นอกุศลจะไปเกิดในอบายภูมิแต่ถ้าจิตเป็นกุศลจะไปเกิดในสุคติภูมิเรื่องนี้เนี่ยสมมุติถ้าตัวเรากำลังจะตายเราจะต้องทำอย่างไรและถ้าญาติพี่น้องรอบข้างเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะถูกต้องเราควรเรียนถามพระเดชพระคุณครับครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถามกันเยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องประจำชีวิตเลยนั่นก็เป็นคำถามของชีวิตนี่เรื่องเจ็บป่วยก็เริ่มที่ตัวก่อนตัวเราก็เจ็บป่วยเราก็ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในแง่หนึ่งก็เป็นการได้เรียนรู้เราก็ได้ศึกษาในแง่ของไอ้ตัวโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเราศึกษาชีวิตเราด้วยเราก็ได้เรียนรู้มีประสบการณ์การเจ็บปวดเป็นไรบางทีก็นึกในแง่ว่าเราได้ผ่านประสบการณ์อย่างผ่าตัดซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หลายคนไม่รู้จักเกิดมาทั้งทีก็ยังได้อุตส่าห์ได้มีประสบการณ์อันนี้ที่คนอื่นไม่ได้รู้นี่เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากเนอะใช่ไหมการเจ็บปวดบางทีเราก็มีความเจ็บปวดที่คนอื่นไม่ได้เจอไอ้เวลาเจ็บปวดนั้นเราก็เจ็บปวดแหละแต่เวลาผ่านไปแล้วมันสนุกเหมือนกันแหละได้มันนึกถึง แล้วมันก็ผ่านไปคือว่าเวลาสิ่งเหล่านี้เวลาเจอแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาเราจะไปซ้ำเติมด้วยการปรุงแต่งความคิดใช่ไหมก็มันเป็นเวทนาเจ็บปวดก็ให้รู้ว่าเจ็บปวดแต่มันมีอีกแง่หนึ่งก็คือว่าสิ่งเหล่านี้บางทีมันเตือนใจเราที่จริงมันก็เตือนแหละบางทีเราอยู่ไปเราไม่ได้นึกมัวเราทำการงานมีภาระอะไรอยู่เราเจ็บปวดขึ้นมาทำให้เรานึกขึ้นได้นี่โรคนี้เราเป็นเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานอย่างนี้นะ
แต่นี่เรายังมีที่อยู่ที่ฉันที่นอนมีคนดูแลบ้างหรือคนอย่างน้อยก็ช่วยพาไปหาหมออย่างที่เคยพูดนี่ทำให้นึกไปถึงว่าแล้วคนอื่นคนมากมายในสังคมนี้ที่เขายากไร้ญาติมิตรก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มีแล้วเขาเจอเขาอย่างนี้เขาจะลำบากทุกข์ทรมานขนาดไหนพอนึกขึ้นมาอย่างนี้แล้วเรื่องของเราเล็กเลยเนี่ยบางคนนี่จะมัวนึ่งวุ่นวายอยู่กับตัวเองทำไมจะต้องเป็นฉันด้วยทำไมจะต้องเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเองนะนี่ที่จริงคนมันก็เป็นกันเยอะไม่ใช่ว่าทำไมจะต้องเป็นฉันแล้วคนอื่นก็เป็นเยอะนี่พอเรานึกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันกลับเตือนใจให้เรานึกได้ถึงคนอื่นที่เขามีทุกข์มากมายแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยนึกขึ้นมาว่าคนที่เขาเป็นอย่างนั้นเขาจะลำบากแค่ไหนเรามีทางช่วยยังไงเราก็เลยยิ่งนึกขึ้นมาใหญ่ตอนนี้ไอ้ความเจ็บปวดของเราก็กลายเป็นเรื่องเบาเลยเล็กน้อยไปเลยเนี่ยไม่ค่อยมีความสำคัญอันนี้ก็เป็นแง่หนึ่งนั้นคนที่มัวแต่วุ่นวายความคิดอยู่กับตัวเองเนี่ยก็จะทำให้ยิ่งทุกข์มากถ้าหากว่าใจเนี่ยมองกว้างออกไปนั่นก็คือคุณธรรมกรุณาเนี่ยถูกปลุกหรือกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์น้อยลงได้ซ้ำเนี่ยมันเป็นไปเองโดยธรรมชาตินี่ก็แง่หนึ่งนี่ก็เรื่องของการหาประโยชน์จากสถานการณ์การเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นสถานการณ์อย่างหนึ่งแล้วเราก็ต้องใช้มันให้เป็นให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะเราก็ต้องดูว่าเช่นโรคนี้มันเกี่ยวกับมันเป็นภัยต่อชีวิตเรามันจะทำให้อายุสั้นลงไหมถ้าอายุสั้นเราก็จะได้กะวางแผนชีวิตสิใช่ไหมว่าเรามีเวลาสักเท่าไหร่แล้วเราจะใช้เวลานี้อย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์ที่สุดนะอันนี้ก็อย่างหรือถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการเวลาที่เหลือเท่าไหร่มันอาจจะเป็นเจ็บป่วยเรื้อรังอย่างนี้เราก็มามองในแง่ก็การวางแผนชีวิตเหมือนกันว่าเราจะเป็นอยู่อย่างไรมันจึงเหมาะกับโรคนี้เป็นอยู่ให้เหมาะกันที่สุดเราจะได้เป็นอยู่ให้ดีแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์จากสภาพของชีวิตแบบเนี้ยนะก็โรคหลายอย่างมันกลับเป็นโอกาสนะบางทีไอ้สิ่งที่เราจะไม่ได้ทำกลับได้ทำนะแล้วก็กลับเป็นได้ประโยชน์มากเป็นอย่างนี้เยอะนะเพราะนั้นจึงได้เคยพูดบอกว่าหลักความจริงมีว่าความไม่มีโรคเป็นยอดลาภหรือเป็นลาภประเสริฐนะก็จริงใช่ไหมเมื่อไม่มีโรคมันก็เป็นลาภแหละทำให้เรามีร่างกายที่เอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไรอะไรได้สะดวกแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นโรคนะถ้าเกิดมีโรคก็ต้องทำโรคให้เป็นลาภว่างั้นนะใช่ไหมทำไงแล้วท่านต้องคิดหาทางนะก็มันก็เป็นลาภได้เหมือนกันดีอย่างที่ว่าแหละสภาพชีวิตแบบนั้นมันเกื้อกูลต่องานหรือสถานการณ์หรือการกระทำหรืออะไรสักอย่างบางอย่างถ้าเราไม่ป่วยแล้วอาจจะหาโอกาสทำได้ยากพอเราป่วยแล้วกลับทำได้ดีแล้วตอนนี้อันนี้มันยังโยงไปถึงตายด้วยนะฮะคือทางพุทธศาสนานี่ถือว่าคนเนี่ยมีโอกาสสูงสุดจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายแล้วก็คนจะตายนะอาจจะได้สิ่งที่ประเสริฐที่คนที่อยู่อีก100 ปีก็ไม่ได้เพราะนั้นไม่มีใครเสียเปรียบใครนะเพราะนั้นคนที่แย่ก็อาจจะได้บรรลุธรรมสูงสุดตอนที่จะตายนั่นแหละอันนี้ก็เลยมาตอบโยงกันไปเรื่องตายด้วยคือเรื่องตายเนี่ยนะมันก็มีด้านจิตกับด้านปัญญา2 ด้านเนี่ยที่จะต้องรู้จักจับปรับให้ได้ผลดีจิตก็ทำไงจะให้จิตมันดีมันผ่องใสมันเป็นกุศลจิตนั้นอยู่กับสิ่งที่มันช่วยให้จิตของเราเนี่ยมีความร่าเริงบันเทิงหรือว่ามีความผ่องใสอย่างน้อยก็ไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมองรักษาจิตได้ก็ให้สติเนี่ยไปยึดอยู่กับสิ่งที่ดี
เพราะนั้นโบราณจึงถือกันมาไงเหมือนกับว่าคนที่เจ็บป่วยอย่างหนักเนี่ยบางทีก็ทำให้ทุรนทุรายจนกระทั่งว่าจิตใจก็ฟุ้งซ่านก็เลยต้องอาศัยคนใกล้ชิดเช่นลูกหลานหรือจะเป็นใครก็ตามหรือแม่ไม่มีก็นิมนต์พระมาเพื่อมาช่วยเนี่ยมาช่วยก็คือมาช่วยให้สติมาช่วยที่จะให้จิตของเขาเนี่ยมาผูกหรือมานึกได้ให้มาอยู่กับสิ่งที่ดีงามตอนนั้นจิตมันจะวุ่นวายมากแล้วถ้ามันเกิดไปจับไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่จะทำให้ขุ่นมัวเศร้าหมองมีแต่ความทุกข์จิตมันก็จะไม่เป็นกุศลเป็นอย่างมากนั่นก็คนมาให้สติทีนี้ถ้าตัวเองทำได้ยิ่งดีก็คือฝึกไว้ตามปกติก็ไม่ปล่อยใจเรื่อยเปื่อยคือมีความสามารถในการที่จะใช้สติเอาสติก็คือเป็นตัวดึงจิตไว้กับอารมณ์หรือจะเรียกว่าดึงอารมณ์มาไว้กับจิตดึงอะไรก็ได้ไอ้ที่มันดีๆอ่ะแทนที่จะปล่อยจิตให้มันไปจับกับไอ้สิ่งที่ไม่ดีโดยมากจิตคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกมันก็ไปกับเรื่องที่เข้ามาแล้วทีนี้ยิ่งสิ่งที่มันมีเป็นทุกข์มีความไม่สบายมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้จิตใจไม่ดีเนี่ยบางทีมันมีความกระตุ้นแรงแล้วจิตมันก็ไปผูกกับสิ่งนั้นทีนี้ก็ไปกันใหญ่เลยทุรนทุรายไม่มีสติฟั่นเฟือนไปเลยนี่ก็ถ้าเรามีสติแล้วก็ไปดึงเอาอารมณ์ที่ดีๆมาเหมือนอย่างที่ว่าถ้าตัวเองก็ทำไม่ได้ก็เอาคนใกล้ชิดพระมาทีนี้ถ้าคนใกล้ชิดเป็นคนที่รู้หลักเป็นก็จะให้สติได้ดีเช่นอย่างอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถ้านึกอะไรไม่ออกเลยก็เอาบทสวดมนต์มาหรืออ่านหนังสืออะไรให้ฟังถ้ามันก็พูดกับท่านคุยกันให้ท่านนึกว่าเมื่อปีนั้นหรือเมื่ออายุเท่านั้นเมื่อกี่ปีมาแล้วเราเคยไปเที่ยวกันไปนมัสการพระที่นั่นอะไรเงี้ยไปลึกทวนเอาเรื่องที่ดีๆครับสิ่งที่เคยทำที่มันเด่นๆบางทีท่านทำอะไรไว้ที่เด่นๆที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะก็ไปดึงออกมาถ้าไม่มีคนมาไปเตือนสติอันเนี้ยก็นึกไม่ออกแล้วจิตมันก็จะฟุ้งไปกับไอ้สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไปช่วยจับไอ้สิ่งที่ดีๆเหล่านี้เอามาพูดให้ท่านฟังพอจิตท่านได้มาจับอยู่กันนี้ได้ทีนี้ดีเลยนะยิ่งถ้ามีหลายๆอันแล้วอันนั้นมันเด่นมากนั่นนะก็สมัยก่อนก็ถึงได้มีการที่ทำให้คนแก่ได้ทำอะไรที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆเพื่อจะให้จิตมันจับแล้วมันเด่นคือคนเราเนี่ยเวลาไปนั่งอยู่คนเดียวอยู่เฉยๆอะไรเนี่ยสิ่งที่มันเตือนความจำก็คือเรื่องเด่นเหตุการณ์ในชีวิตที่สำคัญทีนี้ถ้ามันเป็นเด่นในทางไม่ดีก็พาจิตแย่ไปเขาก็เลยหาอุบายมาให้สร้างไอ้เหตุการณ์ที่มันเด่นในฝ่ายดีอย่างคนเก่าๆที่ให้สร้างพระประธานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆนี่เป็นพระองค์โตเบิ่ม เพราะว่าพูดขึ้นมานี่นึกขึ้นมาชัดเลยเนี่ยก็เพื่อให้เป็นในจุดหรือสติที่จะได้ขออภัยเป็นอารมณ์ที่จะได้สติไปกำกับไปดึงไปยึดเอามาผูกไว้กับจิตได้หรือไปผูกไปฝังลูกนิมิตผูกสีมาวัดนั่นอะไรเงี้ยนะแต่นี่ต้องหมายความว่านี่เป็นเรื่องที่สมัยนั้นมันก็เป็นเรื่องดีๆเดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นการค้าธุรกิจไปซะเยอะเนี่ยสมัยนั้นมันหายากอย่างสร้างพระนี่ก็หายากองค์ใหญ่ๆนะฝังลูกนิมิตผูกสีมานี่ในชีวิตหนึ่งหายากเดี๋ยวนี้ตามสี่แยกเต็มไปหมดโฆษณากันมักจะตรงตรุษจีนใช่ไหมเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเอาแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่บริสุทธิ์แท้แต่ว่าถึงยังไงก็พอช่วยได้บ้างแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหมายความว่าเราสามารถสร้างเหตุการณ์สำคัญที่จะเป็นเครื่องทำให้สติจับได้ง่ายเป็นจุดเด่นเนี่ย
ถ้าเราเป็นคนใกล้ชิดเราก็ไปพูดกับท่านแล้วก็ดึงเอาเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้มาให้ท่านนึกแล้วก็คุยอะไรแต่อะไรให้จิตของท่านอยู่กับสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็ช่วยให้จิตมันเป็นกุศลอยู่นะนี่แบบที่ง่ายๆเพราะงั้นถ้าเป็นคนมีความสามารถในการพูดก็อธิบายธรรมะที่ทำให้จิตใจมันร่าเริงเบิกบานผ่องใสนี่ก็เป็นด้านจิตใจหรือมันก็ไม่รู้แหละนึกถึงบุญกุศลอะไรนึกถึงพระรัตนตรัยโบราณที่เขาบอกอรหังอะไรก็อย่างนี้นี่เป็นด้านจิตใจนี่อีกด้านหนึ่งก็คือด้านปัญญาด้านปัญญานี่ก็คือให้ขึ้นไปถึงขั้นที่ว่ามีปัญญารู้เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาจนกระทั่งว่าจิตยอมรับความเป็นจริงพอถึงขั้นนั้นจิตเนี่ยยอมรับความจริงของชีวิตแล้ววางใจได้เลยหมายความใจของเขาเองนะวางใจกับชีวิตนี้ได้คือมันลงตัวมันไม่ห่วงกังวลมันไม่ฟุ้งซ่านมันไม่วุ่นวายสับสนแล้วตอนนี้เพราะจิตมันเกิดความรู้เข้าใจชีวิตก็เป็นอย่างนี้ปลงได้อย่างนี้นะพอจิตมันวางลงได้ด้วยความรู้เข้าใจเนี่ยมันลงตัวแล้วเนี่ยลงสบายเลยหมดปัญหาไปเลยเรียกว่าตอนนี้จิตกลายเป็นอิสระไปแล้วด้วยปัญญามาปลดปล่อยขั้นนี้เป็นขั้นปัญญาดีกว่าขั้นจิตแท้ๆด้านจิตนั่นก็แค่ได้ทำให้จิตเป็นกุศลจิตร่าเริงเบิกบานผ่องใสอยู่กับสิ่งที่ดีเท่านั้นเองได้แค่นั้นนะก็ต้องเอาอะไรมาให้มันมาอยู่กับจิตหรือครองจิตไว้ให้ด้านดีอยู่แต่พอด้านปัญญามานี่วางได้เลยจิตเป็นอิสระพ้นเลยหมดปัญหาไปเลยอันนั้นก็ถ้าเราสามารถก็ไปให้ถึงขั้นปัญญาถ้ายังไม่สามารถก็ให้ได้ขั้นจิตให้จิตอยู่กับสิ่งที่ดีไว้ก่อนนะไม่เปิดช่องให้อารมณ์ที่เป็นอกุศลที่จะทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองเนี่ยเกิดขึ้นหรือมาเป็นตัวครองจิตแล้วก็ปั่นจิตนะถ้ามันงั้นแล้วไอ้สิ่งพวกนี้มันมีโอกาสมากเพราะมันเด่นนะฝ่ายไม่ดีฝ่ายร้ายเนี่ยแล้วจิตมันจะถอนตัวยากพอจิตมันเป็นนึกเรื่องไม่ดีแล้วทีนี้มันเอาอยู่นั่นแหละนะนั้นคนใกล้ชิดจะต้องมาช่วยดึงออกหรือเอาไอ้สิ่งที่ดีมาแทนวิธีการหนึ่งก็คือแทนที่จะดึงออกก็เอาไอ้สิ่งที่มันดีที่มันเด่นกว่ามันใหญ่กว่ามาแทนนะมาทดแทนให้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตอบไปถึงตอนตายเลยแต่ทีนี้ว่าที่บอกว่าโอกาสของคนเนี่ยมีแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายก็คืออย่างนี้แหละพอถึงขั้นปัญญาเนี่ยนะอย่างผู้ที่เคยศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติมามากแล้วเนี่ยพอถึงตอนเนี้ยประสบการณ์ที่มีอยู่จิตมันก็ได้จังหวะหนึ่งมันก็จะสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์จากไอ้สิ่งที่เล่าเรียนศึกษาก็เหมือนกันเป็นการปฏิบัติของจิตเองก็คือตัวเองปฏิบัติตอนขั้นสุดท้ายนะที่จะเข้าถึงบรรลุธรรมได้เลยเพราะนั้นก็มีในพระไตรปิฎกจะเล่าถึงท่านที่เจ็บป่วยหนักแล้วก็บรรลุอรหัตผลได้เป็นพระอรหันต์ตอนใกล้จะตายหรือแม้กระทั่งเรียกว่าท่านเรียกว่าชีวิตะสมสีสีคือพร้อมกับตายเลยพอบรรลุอรหัตผลก็ตายพอดีเลยก็มีเพราะนั้นก็เลยกลายไปว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดในวาระสุดท้ายเพราะนั้นไม่หมดโอกาสถ้ารู้จักใช้นั้นเราก็ไม่ต้องไปห่วงมากนักคือเรามีความหวังอยู่นะว่าชีวิตนี้ไม่สิ้นหวัง ใช้ประโยชน์ได้กระทั่งวินาทีสุดท้ายนะแล้วอาจจะได้บรรลุธรรมสูงสุดตอนนั้นก็ยังได้ก็เช่นเดียวกันแม้จะเราไม่ใช่ป่วยเองเราก็แนะนำคนที่ป่วยนั่นแหละถ้าเขาเดินจิตปฏิบัติถูกเขาอาจจะบรรลุธรรมตอนนั้นนะถึงแม้ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็อาจจะได้ขั้นสูงที่รองลงมาตอบไปได้แค่ไหนแล้วไม่รู้ถ้ายังมีแง่สงสัยก็ถามต่อมีไหมครับตอบยังไม่หมดแง่ก็ช่วย
ตั้งแง่ให้ด้วยก็คำถามถัดไปก็คงเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเอาละอันนี้ไม่เอาแล้วเลยหมดแล้วเลยคือในกรณีของคำถามที่ตั้งไปเนี่ยมีข้อสงสัยนิดนึงก็คือว่าอย่างกรณีผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตเนี่ยแล้วเขาไม่รู้ตัวแล้วทุกอย่างมันมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เต็มตัวไปหมดเนี่ยเราจะมีการให้สติในการรับรู้เขาน้อยมากแต่เราจะช่วยเขาได้อย่างไรก็อันนี้เราก็ต้องหวังไว้ก่อนคือเราไม่รู้ชัดเนี่ยว่าเขาอยู่ในระดับของการมีจิตสำนึกได้แค่ไหนใช่ไหมบางทีเขาแสดงออกไม่ได้แต่เขารับรู้ได้เนี่ยอินทรีย์ในทางแสดงออกไม่ได้เลยขยับขยื่นเคลื่อนไหวไม่ได้แต่รับรู้ยังมีบางทีตายังเห็นบางทีตาไม่เห็นแล้วแต่หูยังได้ยินแม้แต่หูไม่ได้ยินแล้วบางทีการซึมซับทางบรรยากาศมีเอาละสิบรรยากาศก็สำคัญนะการรับทราบทางบรรยากาศเนี่ยเพราะนั้นอย่าไปประมาทท่านที่เจ็บป่วยหนักเหมือนกับไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยบางทีรับทราบทางบรรยากาศนั่นเราจะต้องสร้างบรรยากาศให้ดีเพื่อโน้มจิตไปในกุศลให้จิตเนี่ยไปในทางกุศลแม้แต่จะเกิดการฝันพอบรรยากาศดีก็ฝันไปดีฝันไปในทางที่เป็นเรื่องเป็นราวที่มันงดงามจิตใจเบิกบานผ่องใสอย่างเงี้ยก็ช่วยเพราะนั้นก็เลยมีการที่ว่าอย่างน้อยนึกอะไรไม่ออกก็สวดมนต์ให้ฟังเปิดเทปเสียงเบาๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นเรื่องดีๆเลยมาเงินเข้ามาก็มาพูดคุยกันในหมู่ญาติมิตรคนใกล้ชิดก็พูดเรื่องดีๆพูดเรื่องที่จะคล้ายๆว่าถ้าได้ยินแล้วก็จะสบายใจเนี่ยอย่างเงี้ยก็ช่วยในทางบรรยากาศเนี่ยก็เท่าที่เราจะนึกได้ว่าท่านอาจจะยังอยู่ในระดับนี้ได้นะแล้วเราก็ทำไปเนี่ยก็ต้องถือว่ายังมีหวังอยู่นะไม่ปล่อยปละละเลยเดี๋ยวกลายเป็นประมาททำอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ประมาทนะเท่าที่จะเป็นไปได้พอจะไหวขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้จะได้ไขปัญหาในเรื่องพิสูจน์โลกนี้โลกหน้าก็แล้วโลกก่อนก็แล้วทีนี้เอาพิสูจน์โลกนี้ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายความมุ่งหมายของการฟังธรรมะก็ต้องการให้เราได้บุญต้องการให้เราได้ความรู้ต้องการให้เราได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามด้วยไม่ใช่ฟังเฉยๆแต่ถ้าฟังเฉยๆมันก็เหมือนท่านได้ตำรายานั่นแหละถ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็ได้ประโยชน์น้อยเหลือเกินเอายกตัวอย่างสมมติท่านไปหาพระก็ให้ท่านรับศีลนะท่านทำบุญท่านก็รับศีล5ปานาติปาตาเวท่านก็ว่าไปเฉยๆห้ามไม่ฆ่าสัตว์แต่ท่านกลับไปท่านฆ่าเลยห้ามไม่ลักทรัพย์กลับไปท่านก็ลักเลยห้ามไม่ประพฤติผิดลูกเมียเขาลูกเมียเขาก็ต้องเอาแม้บางทีลูกของตนก็ยังทำอีกด้วยอย่างนี้มันก็หมดแนวมันไม่เป็นตำราเฉยๆไม่ได้กินยาไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยมันก็พูดผิดหมดแล้วห้ามไม่พูดปดก็พูดปดซะอีกห้ามไม่ดื่มเหล้าก็เอากันเลยเวลาน้ำทั้งวันทั้งคืนแล้วอย่างนี้จะว่าอย่างไรน้องลองนึกดูสิถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ได้กินยาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วเมื่อไม่ได้ทานยารู้แต่ตำรายาแถมก็ไปทานกับทานยาผิดที่ด้วยไม่ทานยาที่พระพุทธเจ้าให้หรือที่ประสงค์นำมามอบให้แต่ทานก็ไปทานผิดใช่อย่างมันให้ดื่มเหล้าเป็นก็ไปดื่มเหล้าใช่ไหมมันก็เป็นยาพิษซะอีกแล้วอย่างนี้มันผิดใช่ไหมเมื่อผิดแล้วผลมันก็ไม่เกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลายความทุกข์มันก็ต่างเรามาเป็นทิวแถวถ้าหากว่าเราปฏิบัติตามธรรมะจริงๆแล้วความสุขมันก็ต้องเกิดขึ้นได้แน่ทีนี้ทำอย่างไรที่ว่าพิสูจน์โลกนี้นะจะพิสูจน์อะไรเราต้องเข้าใจคำว่าโลกนี่ซะก่อนคำว่าโลกในที่นี้กันแปลว่าสิ่งที่วิบัติตัวเดียววิโรธิปัจจัยที่เป็นข้าศึกมีเย็นและร้อนเป็นต้นที่ว่าโลก
ก็มีสามสังขารโลกโลกคือสังขารหมายเอาตัวของคนแต่ละคนนี้สัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์หมายเอาทั้งหมดตั้งแต่หมาแมวเป็ดไก่ตลอดช้างม้าวัวควายนกหนูปูปีกหมดเลยสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์และโอกาสโลกโลกคือแผ่นดินที่เราจะเอาไปพิสูจน์โลกไหนเราเอาพิสูจน์โลกนั่นซะก่อนโอกาสโลกโลกคือแผ่นดินอันนี้ไม่ต้องพิสูจน์แล้วมันมีจริงๆแล้วเนี่ยแผ่นดินนี่มีแล้วแผ่นดินภายนอกนะลองดูสิโยมออกจากกรุงเทพไปก็แผ่นดินทั้งนั้นแล้วก็ไปประเทศ70 กว่าจังหวัดในประเทศไทยกับแผ่นดินมีทั้งนั้นน้ำก็มีเมืองไทยก็เค็มเมืองฝรั่งก็เค็มน้ำทะเลแล้วไม่ต้องพิสูจน์แล้วก็มั้งแต่พิสูจน์ก็ลองดูสิน้ำก็มีเมืองไทยก็เค็มเมืองฝรั่งก็เค็มน้ำทะเลแล้วไม่ต้องพิสูจน์แล้วก็มั้งแต่พิสูจน์ก็ลองดูสิอยากจะดูดินกรุงเทพกับดูดินอยุธยาเป็นไงบ้างเอาดูดินอยุธยาไปดูดินอ่างทองดูสิอ่างทองไปดูเชียงใหม่ดูสิเชียงใหม่ไปดูดินปักใต้ดูสิมันเป็นไงบ้างไปดูภูเขาสิเมื่อภูเขาก็มีก้อนหินมีต้นไม้ไปดูทรายสิอยากจะพิสูจน์เมืองโน้นหรืออาระเบียไปโน่นสิหรือสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสฮอลแลนด์ฟินแลนด์โน่นสินั่นก็พบดินพบน้ำพบฟ้าพบลมพบแดดพบฝนเหมือนกันอย่างนี้อันนี้มันก็ไม่ต้องพิสูจน์แล้วนอกจากไปดูให้เห็นเท่านั้นพิสูจน์ก็ไปดูให้เห็นจ้ะนั่นเขาเรียกว่าโอกาสโลกโลกคือแผ่นดินนี่ไม่ต้องพิสูจน์ยากแน่นอนแล้ว 100% แล้วหลับตาก็มองเห็นแล้วเพราะไม่มีทางที่จะพิสูจน์อีกแล้วเพราะมันมีอยู่แล้วนอกจากจะดูมันต่างกันตรงไหนประเทศไทยกับประเทศอื่นน่ะประเทศลาวประเทศจีนประเทศเขมรเป็นยังไงบ้างประเทศรัสเซียเป็นยังไงบ้างอเมริกาเป็นยังไงบ้างไปดูมาคุยแล้วให้กันฟังโอ้ยบ้านโน้นเป็นอย่างนี้เมืองนี้เป็นอย่างนี้คุยฟุ้งเลยเขาไปดูมาแล้วรถไฟใต้ดินก็มีชั้นเดียวยังไม่พอ2 ชั้นอีกรถ2 ชั้นก็ยังมีเอามาเมืองไทยหายยึดไปเลยไม่รู้หายไปไหนแต่เมืองอังกฤษเขาจะมี2 ชั้นโยมันก็ไปเห็นเท่านี้แหละญาติโยมโลกนี้ก็รู้มันว่าจะพิสูจน์อะไรแล้วมันมีอยู่แล้วนะนี่เรียกว่าโอกาสโลกโลกคือแผ่นดินไปดูเถอะที่ไหนก็มีดินทั้งนั้นทีนี้ถ้าจะมาดูดินในตัวของเราพระพุทธเจ้าก่อนนี้ก็แผ่นดินใหญ่นะเนี่ยมหาพุทธรูปนี่แผ่นดินใหญ่ในร่างกายเรานี่ลองพิสูจน์ดูสิอะไรเล่ามันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเอาทิ้งไว้นี้ก่อนทีนี้พิสูจน์โอกาสจะโลกสัตว์โลกนึกถึงเรื่องหมู่สัตว์ลองดูสิไปดูสวนสัตว์ก็มีเยอะลิงข้างบางชนีก็เลยสีชนิดพวกงูพวกนกหนูปูปีกต่างๆไปดูต่างประเทศอาตมาไปอังกฤษไปดูสวนสัตว์เขาก็ต้องมีงูเขาก็ต้องมีนกมีอะไรเหมือนกันแต่มันต่างพันกันเท่านั้นแหละเนื่องจากมีฟ้าอากาศคล้ายกันบ้างต่างกันบ้างไปดูคนอีกเหมือนกันก็เป็นคนเหมือนกันแต่ผิวพรรณวรรณะก็ต่างกันบางแห่งก็ดำบางแห่งก็ขาวบางแห่งก็สูงบางแห่งก็ต่ำรูปร่างเตี้ยบางทีก็สูงโด่งจมูกโด่งนั่นก็ไปดูคนเขาเรียกสัตว์โลกโลกคือหมู่สัตว์ทั้งมนุษย์ทั้งคนทั้งอะไรต่างๆมันเป็นสัตว์โลกทั้งนั้นยังคล้องอยู่ในโลกหมดเลยนี่ตัวเดียวจะไม่ต้องพิสูจน์แล้วมันเห็นด้วยตาอยู่แล้วเขาไม่น่าจะพิสูจน์อีกแล้วแต่จะให้จะให้ที่ลงพิสูจน์โลกนี้ว่าอย่างนั้นโลกนี้มันคืออะไรก็แบ่งเป็น3โอกาสโลกโลกคือแผ่นดินอยากดูอยากพิสูจน์จะดูกรณีวิทยาก็พิสูจน์เรื่องแผ่นดินที่ไหนมีน้ำที่ไหนดินดีไม่ดีพิสูจน์ไปตามหลักวิชาการเนาะทีนี้ถ้าจะพิสูจน์ในทางธรรมพระพุทธเจ้าให้พิสูจน์ดินนี่มันเป็นรูปดินนี่เป็นรูปแล้วจะพิสูจน์ให้มันเป็นอะไรพิสูจน์ให้เกิดปัญญาจะเอาปัญญาขั้นไหนถ้าเอาปัญญาขั้นให้ได้สมถะกรรมฐานก็เอาดินมาเอามาพิสูจน์พระพุทธเจ้าพิสูจน์แต่เอาดินเข้ามาแล้วก็ถ้าคนมีปัญญาบารมีมากเลยนึกถึงดินขึ้นเทศบาลขุดดินที่ไหนยังไม่ถมท่อคนตกหลุมที่ไหนบ่อยๆนะรถมันติดหลุมเทศบาลขุดตรงไหนบ้างเห็นดินเขาขุดกันนึกถึงดินแล้วก็ภาวนาว่าปฐวีดินวิตกยกจิตขึ้นสู่ดินวิจารใจบนรอบอยู่กับดินวิตกวิจารปีติผลลุกสู้สบายเอกกตาดึงมีที่สุด
พิสูจน์ในหลักธรรมพิสูจน์ให้เกิดปัญญาเรียกว่าเป็นสมถะให้ได้ฌานต่อไปจะเล่นอธิยาก็จะได้เอาดินนี่แหละเป็นอารมณ์อีกนี่ทางเรียกว่าสูงขึ้นก็สามารถดำดินได้ถ้าพิสูจน์จริงๆนี่ของพระพุทธเจ้าเป็นพิสูจน์ในหลักการปฏิบัติเอาดินมาเป็นอารมณ์กรรมฐานซะก็เป็นการพิสูจน์โลกนี้พิสูจน์ให้แน่มันเกิดประโยชน์จนได้ไม่ใช่พิสูจน์ดูเฉยๆนี่ของพระศาสนานะทีนี้อันนี้เรียกว่าสัตวโลกพิสูจน์หมู่สัตว์ในโลกมนุษย์จึงมากมายเหลือเกินเขาไปเกิดเป็นสัตวโลกพักกรรมอะไรน้องไปเกิดเป็นสัตว์ที่เรียกว่าโมหะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ตายด้วยอำนาจโมหะเป็นส่วนมากแต่เราเองตายด้วยโมหะก็เป็นสัตว์เดรัจฉานได้เหมือนกันอย่างนี้โมหะคือหลงเป็นทัศติกะหลงจีวรก็จะเกิดเป็นเลนนายโกตุหาริกะหลงหมาดีกว่าคนก็เกิดเป็นหมาคนเอาเงินไปฝังไว้ห่วงเงินก็จะเกิดเป็นโง่โตทยพามเอาเงินไปฝังไว้จะเกิดเป็นหมาโตทยมานพโตทยพามนั่นอย่างนี้เรียกว่าไปด้วยโมหะคือความหลงให้คนเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เราพิสูจน์แล้วว่าสัตว์เดรัจฉานมีแน่เนื้อหมาเป็ดไก่ทั้งม้าวัวควายมีแล้วแต่ไปจากคนก็ไปได้เป็นนายโกตุหาริกะเป็นคนก็เกิดเป็นหมาได้โตทยะก็เกิดเป็นคนก็ไปเป็นหมาได้เพราะห่วงเงินโตทยะไปเห็นหมาดีกว่าคนพอติดใจห่วงจีวรก็เป็นเล่นนะหลวงพ่อองค์หนึ่งห่วงเงินตายไปเป็นกบมันไปได้เท่านั้นอันนี้เรียกว่าพิสูจน์สัตวโลกคือหมู่สัตว์มีแน่100%แล้วคนไม่เกิดเป็นสัตว์ก็ได้ทีนี้พิสูจน์ถึงเรื่องสังขารโลกคือสังขารโลกคือสังขารหมายเอาร่างกายของแต่ละบุคคลทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมีรูปร่างร่างกายสังขารมีรูปกับนามมีขันธ์ห้าว่าเอาคำง่ายๆจะมีร่างกายก็แล้วกันนี่เรียกว่าสังขารโลกคือสังขารโลกคือสังขารก็คือกายกับใจได้เกิดคนแต่ละบุคคลนี่แหละเรียกว่าสังขารโลกแล้วเนี่ยโลกคือสังขารก็คือกายกับใจตัวตนบุคคลทุกคนนี่เป็นโลกนี่โลกนี่เป็นโลกใหญ่โลกนี้โลกใหญ่มากกินสารพัดโลกคือสังขารอันนี้กินเก่งด้วยกินจอบกินเกี้ยงกินอิฐกินปูนกินข้าวเปลือกข้าวสารกินทองกินอะไรใดทั้งนั้นโลกมนุษย์อันนี้มีเรียกว่าสังขารโลกคือสังขารไม่เกิดร่างกายของแต่ละบุคคลเราจะพิสูจน์ในแง่ไหนที่ไหนถ้าเราลองพิสูจน์ในแง่ดีสังขารโลกคือสังขารนี้จะสร้างประโยชน์โลกนี้ก็ได้ประโยชน์โลกนี้คือ1มีอาหารสมบูรณ์2มีเครื่องนุ่งห่มสมบูรณ์3มีที่อยู่ที่อาศัยดี4มีอยู่ยาแก้ไขอันนี้ดูในโลกนี้ทีนี้เราจะพิสูจน์ว่าทำอย่างไรเราจึงจะมีอาหารสมบูรณ์ทำอย่างไรเราจึงจะมีเครื่องนุ่งห่มสมบูรณ์ทำอย่างไรเราจึงจะมีที่อยู่ที่อาศัยดีทำอย่างไรเราจะมียาแก้ไขนี่เราพิสูจน์แต่อยากพิสูจน์โลกนี้นะประโยชน์โลกนี้ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีพิสูจน์เลยถ้าอยากจะมีสี่อย่างนี้สมบูรณ์ขยันหาลองเราพิสูจน์ดูสิแล้วขยันหาเงินดูสิมันจะได้ไหมขยันหาเงินหาทองจะหาวิธีใดไม่มีทางขายก๋วยเตี๋ยวก็ลองหาวิธีขายก๋วยเตี๋ยวดูสิเห็นลงในสุทินมีใครก็ไม่ทราบขอโทษแต่ก่อนเงินเดือนไม่ค่อยพอใช้พอกลับออกมาเลยเวลาเลิกงานมาพากันขายก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้มีเงินใช้แล้วไม่เดือดร้อนอีกบ้านหนึ่งมีลูก10 คนมาหาอาตมาบ่อยแต่วันอาทิตย์ก็นำผักนำพริกมาเลี้ยงลูกก็เยอะที่ดินก็ไม่กว้างแคบแต่ว่าปลูกผักปลูกผักขายลูกขายผักเงินเดือนน้อยก็พอใช้เนี่ยเพราะอะไรเพราะขยันนี่เห็นไหมขยันหาอุทธัตตาวินตเตนังคนขยันหาเงินได้อีกบ้านหนึ่งไม่ต้องชื่อหรอกเนี่ยวันหนึ่งเอาขนมมาให้อาตมาขนมถั่วอบนั่นแหละอาตมาฉันดีไว้เอาไว้เลี้ยงพระกรรมฐานเลยสั่งมาขายห่อละ2 บาทนี่เห็นไหมต้องมีสตางค์ใช้แล้วเนี่ยพักขยันทำอะไรมันก็ได้เงินพระเจ้าว่าอุทธาใครขยันนะอุทธานะสัมภาถึงมั่นความมันคงขยันรวยได้อันนี้พิสูจน์โลกนี้ว่าไป
ประโยชน์โลกนี้มันมีจริงไหมล่ะมีจริงคืออะไรประโยชน์โลกนี้เนี่ยมีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์จะมีได้เพราะอะไรขยันหาเนี่ยถ้าขยันหาขยันขายก๋วยเตี๋ยวมาก็ได้เงินขยันทำนาทำสวนมาก็ได้ผักได้ของนั่นแหละขยันทำขนมขายก็ได้ขนมขายมีอีกคนหนึ่งเอาตัวอย่างคุณกันดอกที่เราพบนี่แหละทำดอกไม้ขายหยุดขายดีดอกไม้เก่งขยันดูในรถก็นั่งทำไปเรื่อยไปตาก็คุยไกลมือก็ทำไปทำดอกไม้ไปนี่เพียงทำดอกไม้ขายก็ยังมีคนซื้อดอกไม้กระดาษดอกไม้ผ้าอะไรต่างๆนี่แหละก็ทำขนมขายก็ได้อีกคือขยันสักอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็สิ่งไหนไม่รู้ก็เรียนก็ลงทุนทำสักเท่าไรก็เรียนก็เป็นแล้วเมื่อเป็นแล้วมีวิชาความรู้แล้วเงินมันก็ไหลมานี่เรียกว่าขยันทำนะมีคนหนึ่งรู้จักกัตมาขยายเรื่องแรกขยันหาก๋วยเตี๋ยวขายจนกระทั่งมีเงินซื้อสวนเลยถึงอย่างนั้นก็ยังหาก๋วยเตี๋ยวขายอยู่พอได้เงินพอสมควรแล้วก็กลับแล้วนึกถึงอาชีพเก่าได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก็พิวิชานี้มีคนหนึ่งปลูกมะนาวขายนะสามารถมีนาหลายร้อยไร่ขายมะนาวเท่านั้นแหละขายจริงๆปลูกจริงๆอาตมาไปฉันเพลที่บ้านไปซื้อที่ทางบางบัวทอง200 ไร่ขายมะนาวเนี่ยอีกเจ้าหนึ่งปลูกไม้ไผ่ที่ในจันทร์ปลูกไม้ไผ่ตั้ง1,300 ก่อขายหน่อไผ่หน่อละ3 บาทต่อมันหน่อละ5 บาทต่อมันหน่อละ8 บาทนะเขาก็สามารถจะร่ำรวยได้มีห้องแถวมีโรงแรมให้เขาโยเก็บเงินเก็บทองได้มีฟาร์มนี่คือความขยันขอให้ทำจริงๆคนเราวิริยนะทุกขมัจเจติคนจะพ้นจากกองทุกข์ได้ก็เพราะความขยันความเพียรโมเคยเห็นพี่น้องชาวจีนคนหนึ่งตั้งแต่พ.ศ. 2475มีพระครูนฤมานสังฆวาสทำมาอยู่ทางวัดปทุมคงคานี้ต่อมาก็หลวงชาวจีนนี่แหละมาจากเมืองจีนเขาขายก๋วยเตี๋ยวเอาไม้พายขายก๋วยเตี๋ยวไปให้หลวงพ่อเอาไม้ผาหาก๋วยเตี๋ยวให้หลวงพ่อพระครูนฤมานสังฆวาสลงคาถาให้ท่านก็เขียนเป็นตัวขอมท่านเขียนตัวขอมเก่งท่านเขียนว่าอุทธันตาวินทติถนังไม่ต้องแปลแต่ว่ามีสโลกที่ว่าต้องหาก๋วยเตี๋ยวขายไม่หยุดนะขายทุกวันถ้าเชื่อหลวงพ่อหาขายทุกวันก็เลยได้เงินมากแล้วโว้ยหลวงพ่อผมเจ็บบ่าผมอยากจะพายเรือขายตามแม่น้ำเจ้าพระยาก็พายทางสะพานพุทธไปทางนี้แหละเนี่ยจะซื้อเรือปั้นมาหลวงพ่อก็ลงคาถาให้ที่ไม่พายเรือนั่นแหละคาถาบทเดียวอุทธันตาวินทติถนังคนหมั่นหาเงินได้จะไม่ได้แปลคาถานี้พยายามทุกวันนะมีสโลกที่ว่าจะต้องขยันต้องทำทุกวันต้องขยันที่เกียจคาถานี่มันลุยหมดเลยใช้ไม่ได้เลยจนนะคนนั้นก็พายเรือขายจนกระทั่งได้เงินแล้วก็ไปซื้อนาไปซื้อข้าวตั้งโรงสีมีโรงสีตั้ง5-6 โรงนั่นแหละนี่แหละขยันแล้วสามารถจะเป็นอย่างนี้มีที่สุดแน่แล้วใช่ไหมว่าความขยันนี่จริงหรือไม่เอาเรียนหนังสือเหมือนกันตั้งอกตั้งใจเรียนจริงๆคนเราเนี่ยจบทุกรายไม่มีที่จะไม่จบขอให้ขยันตั้งใจไว้มีที่สุดเราพระพุทธเจ้าสอนว่าคนพ้นทุกข์ได้เพราะเพียรจริงไหมอาตมาเคยพิสูจน์อาตมาเนี่ยเชื่อ100%ว่าพระพุทธเจ้าเทศน์ไหนเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะอาตมาคิดว่าเราเนี่ยเกิดอยู่บ้านนอกขอกนาแต่พระพุทธเจ้าว่าคนพ้นทุกข์ได้เพราะเพียรเขียนใส่ใต้พระพุทธรูปไปกราบทุกวันจะเอาให้พ้นทุกข์ได้เพราะเพียรจะให้ขยันเรียนหนังสือจะให้มันได้ประโยชน์จะเป็นสมาชิกสังฆพาขึ้นรถไปไม่ต้องเสียตังค์คิดก็คิดอย่างนี้แล้วพิสูจน์ก็ดูจริงๆวันหนึ่งหนังสือจะดูได้กี่หน้าดูได้20 หน้าไม่ได้20 หน้าจะไม่ลุกจะไม่หนีไปพูดไปคุยกับใครเลยใครจะเรียกจะไม่เอาถ้าวันไหนมีคนมาชวนคุยเลยเสียไปวันต่อไปต้องดูให้ได้40 หน้าทดแทนไม่ให้เสียวันที่เราเสียไปเมื่อถ้าพิสูจน์ขยันทำจริงอย่างนี้แน่นอนพอก็ต้องสอบได้จริงๆความรู้ก็เพิ่มขึ้นไปลำดับเหมือนกันหมดอื่นๆก็เหมือนกันถ้าเราจริงสักอย่างเดียวทำขยันสักอย่างเดียวสู้สักอย่างเดียวแล้วมันก็ดีหมดนั่นนี่ชีวิตคือการต่อสู้มันดีอย่างนี้ที่เราพิสูจน์แล้วว่าจะเอาประโยชน์โลกนี้มีอาหารสมบูรณ์ก็ต้องขยันหาและต้องขยันเก็บรักษาอย่าไปสุร่ายน้ำมันแพงของขึ้นราคาบุหรี่เลิกโทษทำไมเหล้าเลิกเดิมเที่ยวกันคืนเลิกเที่ยวอยู่บ้านอยู่ช่องก็พอแล้วไม่ตายไหว้พระสวดมนต์หาบุญหากุศลแต่ใจมันอยากไปก็เข้าหาธรรมะเสีย
อย่างเนี้ยที่โบราณเราว่าจิงโจ้เอ๋ยมาโลดสำเภาหมาไหลเห่าจิงโจ้ลงน้ำหมาได้ซ้ำจิงโจ้ดำหนีไปคุยสองหนีทำขนจิงโจ้นี่หมายความว่าเอาจิงโจ้กับใจท่านนั่นแหละมาอยู่สำเภาทองคือธรรมะเสียเดี๋ยวไม่อยู่กับโรงเล่าโรงลิเกละครอยู่กับโรงหนังอยู่กับการเที่ยวกันเตะแต่ก่อนเคยทานอาหารแพงๆเดี๋ยวนี้ก็ลดลงเสียมีโยมคนหนึ่งสามีชอบเที่ยวเมียซื้อรถเบนซ์ให้หัวก็ขี่ไปเที่ยวลงอบลงอาบลงนวดเมียก็ทุกข์ใจผลที่สุดอาตมาก็แนะให้นั่งกรรมฐานอธิษฐานจิตใจให้ผัวกับเนื้อกับตัวผลที่สุดผัวกลับเมียไปดูมดที่ก็ไปเที่ยวแล้วขายรถต่อมานี่ก็ขึ้นรถเมล์แหละแต่ก่อนโอ้ยข้าวทานครั้งหนึ่งต้อง400-500 บาทแต่เดี๋ยวนี้เข้าราบหน้าก็ได้ไม่กี่สตางค์ไม่กี่บาทเนี่ยความสุขมันก็เกิดขึ้นในครอบครัวไปดื่มเหล้าคนหนึ่งเท่าไรในโขงคนหนึ่งกี่บาทเอาเงินข้าในโขงมาซื้อปลาทูมาสู่ลูกสู่เมียทานอยู่ที่บ้านมันก็สุขอยู่ในครอบครัวถ้ารู้จักพอรู้จักสันโดษนี่แหละพระเจ้าท่านสอนว่า1ขยันหา2ต้องรู้จักจิตรักษาอย่าสุรุ่ยสุร่ายรู้จักประยุกต์นั่นและ3ให้คบคนดีเพื่อนที่ชวนไปเที่ยวไปกินเหล้าเมาสุราอะไรนั้นไม่ใช่เพื่อนแท้เป็นมิตรปลอมมิตรปฏิรูปพระพุทธเจ้าไม่ให้คบถ้าเราจะตั้งตัวนะแต่เราอยากวิบัติไม่เป็นไรทีนี้ถ้าอยากเราจะตั้งเนื้อตั้งตัวเราก็อยากคบคนอย่างนั้นแล้วก็ใจของเราที่จะแสหาอบายมุขก็จะไปให้เป็นอย่างนั้นให้แสหาธรรมะมีนายทหารคนหนึ่งขณะนี้ก็คงฟังอยู่มาเล่าให้อาตมาฟังแต่คนท่านไม่เชื่อว่ากินได้พระสอนว่าสีเลนะโพกับสัมปทาคนอุดมสมบูรณ์โดยโภคะพอศีลไม่เชื่อใส่เงินเดือนมากินเหล้ามาจนกระทั่งมันอายุมากเข้ามาแล้วบ้านก็ไม่มีอยู่เงินก็เหลือ 2,000 บาทเท่านั้นฝากธนาคารและแผ่นดินทั้งฝ่ามือก็ไม่มีจะอยู่ที่ไหนล่ะขณะนี้ก็อาศัยบ้านราชการถ้าออกจากงานเราไปอยู่ที่ไหนกันต่อมาก็เลยคิดเลิกเหล้าบุหรี่เหล้าไม่เอาแล้วก็เล่นธรรมะนั่งกรรมฐานด้วยเลิกหมดแม่ตอนนี้บอกสบายเพื่อนก็น้อยแต่มีแต่เพื่อนดีๆแต่ก่อนเพื่อนเยอะไม่แต่เพื่อนที่เหล้าเมาสุราทั้งนั้นเดี๋ยวนี้สบายก็เกิดเงินก็เก็บได้ชั่วระยะ5 ปีที่เลิกเหล้าเก็บเงินได้ตั้ง200,000ไปซื้อที่ดิน 60,000มีที่ดินเป็นส่วนตัวปลูกบ้านอีกเงินก็ยังเหลือฝากธนาคารสบายแล้วรถก็มีขี่กันมาอีกแล้ว5 ปีเท่านั้นนี่แหละท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านให้พิสูจน์โลกนี้ประโยชน์ในโลกนี้นี่แหละโลกนี้แท้แหละ1เราทำอย่างไรจึงจะมีอาหารสมบูรณ์ต้องขยันหา2ต้องขยันจิตรักษา4ต้องคบคนดีและคบใจดีอย่าไปคบคนชั่วใจชั่วของเราก็ไม่เอาแล้วเลิกให้หมดซะข้าวกับน้ำไม่ตายแน่อาตมาบุหรี่ไม่สุกเพื่อนเขาบอกว่าตัวเมียไม่ใช่ไหมเพราะว่าตัวผู้ตัวเมียเราก็เป็นตัวผู้ตามเคยนั่นแหละเอาว่าตัวเมียก็ช่างเธอว่าไปเถอะเราไม่อยากสูบหรือไม่สูบทำไมแล้วก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรไม่เห็นตายคนสูบบุหรี่ก็ไม่เห็นเหาะได้นอกจากขึ้นเครื่องบินเหมือนกันนั่นแหละถ้าอย่างนี้เราเลิกสูบเป็นอะไรไปนี่ประหยัดนะมีจักประหยัดเสียเหล้านี้ไม่กินไม่ตายหรอกไม่ดื่มไม่ตายแล้วเราก็คิดอย่างนี้นี่แหละวิธีที่พิสูจน์โลกนี้พิสูจน์ตามธรรมะของพระพุทธเจ้าดูสิจะเป็นยังไงบ้างโลกนี้มันจะน่าอยู่ไหมโลกนี้มันจะเจริญไหมโลกนี้จะมีความสุขไหมสมมติว่าท่านทั้งหลายแต่ก่อนเคยเที่ยวเคยเตะวันนี้ลองคราวนี้ตั้งแต่นี้ไปน้ำมันขึ้นราคาของแพงเงินเดือนก็ไม่คุ้มกันจะทำไงเราลองดูสิอยู่บ้านไม่ต้องไปเที่ยวหรอกแต่โดยมากก็ไปแล้วในเวลาวันอาทิตย์ก็ขับรถไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้มีลูกกับพาลูกมีร้านกับพาร้านแต่ให้กินลมไปที่กินโน้นที่นี้อาหารในบ้านแทนที่จะซื้อมากินได้ก็ไม่เอาแล้วไปกินข้างนอกโน้นน้ำมันก็หมดเวลาก็เสียไปถ้าเราพัดที่เกิดถ้าลองอยู่บ้านดูสิวันอาทิตย์วันเสาร์ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนแล้วเนี่ยอยู่บ้านซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวพ่อแม่พี่น้องลูกทานข้าวกันดูหนังสือกันเสร็จแล้วก็ได้โอกาสพาลูกจะหลับจะนอนไหวพระสวดมนต์นั่งกรรมฐานอ่านธรรมะธรรมโมเหล่านิทานเปิดเทศฟังนี่มีเทศนะโยมนะของอาตมานี่มีเทศหลายอันนะจะเปิดฟังได้สมมติตัวอย่างวันอาทิตย์วันเสาร์อย่างนี้แหละนี่เรื่องคุณค่าของคนคุณค่าของคนเป็นอะไรบ้างวิปัสสนาเบื้องต้นเป็นอะไรบ้างอันนี้สงการเจริญกรรมฐานทางชีวิตเราจะไปทางไหนผู้พิสูจน์นรกผู้พิสูจน์สวรรค์ผู้พิสูจน์โลกหน้าโลกนี้ผู้พิสูจน์นิพพานทางเป็นนิพพานเรื่องบ่อยๆนำดีตามดี
แล้วก็คนเราตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทำอย่างไรจึงจะได้จับชายจีวรของพระพุทธองค์เลยเนาะหาธรรมะฟังกันอย่างนี้โลกหลานก็จะเข้าหาบุญหากุศลเลยเสร็จแล้วเราจะสุขนะเอาพระไตรปิฎกมาอ่านเอานิทานธรรมะมาอ่านเสร็จแล้วก็ตั้งปัญหาถามลูกตอบธรรมะให้ตอบได้ก็ให้รางวัลดีกว่าจะไปเที่ยวไปเตะไม่ได้มีความสุขอยู่ในบ้านในช่องโลกก็จะได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่พ่อแม่ก็จะได้อบรมลูกเนี่ยมันจะมีแต่ความสุขคนเจริญถ้าทำอย่างเนี้ยเงาลำลังลองดูสินี่แหละผู้พิสูจน์โลกนี้แหละโลกนี้มันจะน่าอยู่ขึ้นอีกมีส่วนน้อยความทะเลาะวิวาทกันก็จะหายไปเพราะบุญกุศลคือตัวธรรมะมันเกิดขึ้นนี่พิสูจน์โลกนี้นะโยมนะอยากจะมีอาหารสมบูรณ์อยากจะมีเครื่องนุ่งห่มสมบูรณ์อยากจะมีที่อยู่ที่อาศัยดีอยากจะมีอยู่ยาแก้ไขดีพระพุทธเจ้าสอนว่า1เราต้องขยันหา2ต้องขยันเก็บรักษา3ต้องรู้จักคบคนดี4ต้องรู้จักประหยัดมีเกินใช้ไม่ใช่ใช้เกินมีถ้าอย่างนี้ก็ใช้ได้ดีขึ้นอีกไม่ใช่น้อยนะของอะไรต่างๆมันสามารถจะเกิดได้อยู่ที่เราสร้างที่เราทำเราจัดขึ้นมาเท่านั้นขอให้ขยันอย่างเดียวแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆถ้าหากว่าเราขี้เกียจเรียกว่าท่านเรียกว่าช่องโหว่ของสังคมมนุษย์ช่องโหว่ของคนแต่ละคนอารัศยังความเกียจค้านนี่เป็นช่องโหว่ที่ให้เราได้รับความทุกข์ความมีบัตรข้อที่2เมื่อเกียจค้านแล้วเราก็ประมาทเสียมันก็ได้อารัศยังความเป็นคนเกียจค้านแล้วก็เป็นคนประมาทเป็นคนไม่สำรวมระมัดระวังเป็นคนเห็นจะนอนเป็นคนเห็นจะกินจะปากจะท้องแล้วก็เป็นคนไม่ขยันลุกขึ้นสร้างคุณงามความดีเป็นคนนอนอืดนอนดึกขี้เกียจนอนตื่นสายเป็นคนอ้างเล็กเป็นคนแก้ตัวถ้าอย่างนี้มันก็เอาตัวไม่รอดนะถ้าจะพิสูจน์ให้แยกความยากจนก็ลองดูสิมันจึงเล่าถึงนิทานคน2คนไปดูหมอดูท่านบอกคนนี้จะยากจนนะคนนี้จะยากจะทุกข์ยากลำบากนะอีกคนนี้จะได้กันลงเขียวนะแต่นึกว่าจะมานอนคอยให้มีรถมาเคยจะได้เป็นพญามหากษัตริย์ที่ไหนได้นอนเท่าไรคอยเท่าไรมันก็อดอยากแต่เท่ามันก็ต้องขอทานวันนี้สุดเป็นลมไม่ได้ทานข้าวขาขอบ้านนี้ก็ไม่ได้เขาก็จนกันนั่นจะไปบ้านโน้นแต่เป็นลมอยู่กลางทางพระท่านมาก็เอาเห็นสงสารเอากดปักให้นั่นแหละกันลงเขียวก็ตายอย่างอนาถาอีกคนหนึ่งกลัวจนขยันจริงคนขยันมันต้องทุกข์แต่ทุกข์แล้วมันสุขมาภายหลังตอนต้นสู่ทนทุกข์จะได้สุขมาตอนปลายตอนต้นทุกข์สบายจะได้ร้ายเหมือนปลายมือต้องทุกข์คนเราเกิดมาชีวิตต้องต่อสู้ทุกข์มันก็ต้องมีสุขเกี่ยวปนทุกข์เกิดในเราของทุกข์เกิดในเราของสุขทุกขัดสามันตรังสุขขังทุกข์มันก็เกิดในเราของทุกข์สุขขัดสามันตรังทุกขังสุขมันก็เกิดในเราของทุกข์เกิดในเราของสุขมันจะเอาสุขอย่างเดียวไม่ได้ชีวิตคนเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือพัฒนาตัวเองพัฒนาวัตถุพัฒนาปัจจัยสี่พัฒนาจิตใจของเราควบคู่กันไปด้วยนี่คือพิสูจน์โลกนี้ก็คือกายของเราใจของเรานี่แหละมันจะอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขจะเจริญรุ่งเรืองทั้งคดีโลกคดีธรรมมันก็อยู่ที่ตัวของเราเป็นข้าราชการก็ต้องพิสูจน์สิคุณธรรมของข้าราชการมี6ข้อปัญญาวาต้องมีความรู้ทางศาสตร์ทางโลกดี2พุทธิสัมปันโนต้องมีความรู้ทางศาสนาดี3วิธนะวิธิโกวิโทต้องเป็นการเป็นงาน4สารัญญูต้องรู้จักสารเวลา5สมัญญูต้องมีความสามัคคีกัน6อุทธาตาต้องขยันราชวสติงวเสจึงจะเป็นข้าราชการที่ดีได้นี่แหละเราพิสูจน์ตัวเองได้นี่คือโลกนี้แต่จะร่างกายของเราได้กายกับจิตใจลองนึกดูสิว่าตั้งแต่ต้นปี2522เราทำอะไรเป็นประโยชน์แก่ตัวของเราบ้างได้อะไรเป็นหลักเป็นฐานขึ้นมาบ้างเงินทองเก็บได้ไหมหรือมีแต่ความร่มจมไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเขาลงไปนี่แหละพิสูจน์โลกนี้พิสูจน์ในแง่ดีก็คือสร้างความดีพิสูจน์ในแง่ไม่ดีนึกถึงความเสื่อมที่เกิดขึ้นมาเพราะไปผิดพลาดอะไรทำอะไรบ้างก็เป็นบทเรียนแล้วก็แก้ไขเสียอย่างนี้เราก็พิสูจน์ให้ดีขึ้นได้พัฒนาขึ้นได้ดีขึ้นได้เด่นขึ้นได้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายธรรมะเรื่องพิสูจน์โลกนี้พิสูจน์โลกก่อนพิชาติก่อนก็เทศแล้วกันหนึ่งพิสูจน์โลกนี้คือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ชาตินี้ได้แก่ร่างกายกับจิตใจของคือโลกเรียกว่าสังขารโลกอันนี้จะพิสูจน์ถ้าพิสูจน์ให้เด็ดขาดแน่กันไปต้องพิสูจน์ด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าคือพิสูจน์ด้วยศีลสมาธิปัญญาเจริญวิปัสสนากรรมฐานจะเห็นแจ้งชัดในร่างกายของเราว่ามันเป็นยังไงร่างกายของเรามันมีสุขมีทุกข์เป็นของดีหรือไม่ดี
เรียกว่าคุณค่าของคนจะสูงขึ้นไปสาระของคนก็จะมีขึ้นแก่นของคนจะดีขึ้นถ้าเราพิสูจน์ถูกต้องในหลักธรรมทางศาสนาถ้าจะมาภาพได้บรรยายธรรมะเกี่ยวกับเรื่องพิสูจน์โลกก่อนและพิสูจน์โลกนี้มาสิ่งละอันพอน้อยสมควรเวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายรายการไขปัญหาวันนี้จะได้บรรยายถึงเรื่องพิสูจน์โลกนี้คำว่าโลกถ้าตามศัพท์แล้วท่านแปลว่าธรรมชาติหรือสิ่งที่วิบัติโดยด้วยเย็นร้อนสิ่งนั้นท่านเรียกว่าโลกแต่ว่าชำรุดทรุดโทรมไปได้ท่านเรียกว่าโลกที่นี่พิสูจน์โลกนี้เราก็ต้องเข้าใจเสียก่อนว่าโลกนั้นมีอยู่เท่าไหร่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ไหมพระพุทธเจ้าตรัสไว้เหมือนกันว่าเอทะปัจจุทิมังโลกังจิตตังราชลทุปมังยัตถพลาวิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตังแปลว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขาบุกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่โปรดฟังให้ดีสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขาบุกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่คำว่าโลกในที่นี้นะท่านจะแยกแยกออกไว้หลายอย่างสังขารโลกโลกคือสังขารก็มีสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ก็มีโอกาสโลกโลกคือแผ่นดินก็มีก็อยู่ในโลกนี้ทั้งนั้นแหละสังขารโลกสังขารโลกโลกคือสังขารสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งมันเป็นสังขารโลกโลกคือสังขารหมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้นะในที่นี้โดยย่อก็ได้แก่รูปกับนามคือกายกับใจนี่ก็โลกนี้นะสังขารโลกโลกคือสังขารได้แก่รูปกับนามหรือกายกับใจขันธ์ห้าสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์หมายเอาสัมพสัตว์แต่ละตัวแต่ละตนแต่ละบุคคลนั่นเรียกว่าสัตวโลกโอกาสโลกโลกคือแผ่นดินนี่มันก็โลกนี้อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะว่าถึงสังขารโลกโลกนี้สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขาบกอยู่แต่พวกรู้หาข้องอยู่ไม่เยจิตังสนิเมตสันติโมกขันติมารพันธนาชนทั้งหลายเหล่าใดจะสำรวมใจชนเหล่านั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารคำว่าโลกนี้หมายเอาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อให้สั้นคือรูปกับนามก็คือกายกับใจของแต่ละบุคคลนี้คือโลกนี้มีไหมเราเห็นทุกคนก็เห็นเพราะฉะนั้นที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วพอมีอยู่แล้วเป็นแต่ว่าให้พิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริงเท่านั้นหรือว่าพิสูจน์ในที่นี้หมายถึงให้มารู้ตามข้อเท็จจริงไม่ต้องพิสูจน์ว่าโลกนี้มีหรือไม่มีมันมีอยู่แล้วโลกนี้คือสังขารโลกได้แก่โลกคือสังขารกายกับใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ก็หมายเอาทุกประเภทตั้งแต่ปลาตั้งแต่กบเขียดกุ้งหอยนกหนูปูปีกช้างม้าวัวควายสัตว์สองเท้าสัตว์สามเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์เท้ามากสัตว์เท้าไม่ได้สัตว์ที่มีสัญญาสัตวโลกทั้งนั้นใน31ภูมินะที่นี่โอกาสโลกโลกคือแผ่นดินเหลืออยู่อาศัยเป็นน้ำเป็นแผ่นดินเป็นป่าเป็นภูเขามีมากมายก่ายกองมีจิตพิสดารงดงามโดยธรรมชาติแต่นี้ถ้าคนเขาคือคนโง่หลงติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้แต่ผู้รู้ไม่คล้องไม่ติดมีความหมายที่นี่พิสูจน์ปัญหามีว่าพิสูจน์โลกนี้จะพิสูจน์อย่างไรพิสูจน์โลกนี้จะพิสูจน์อย่างไรนี่เป็นปัญหาอยู่ตรงนี้โลกน่ะมีมากมีที่นี่แจ้ให้3โลก2ก็มีสัมปัตติโลกวิปัตติโลกโลก4ก็มีคติสมบัตินั่นก็เป็นโลกกาลสมบัติก็เป็นโลกประโยคสมบัติก็เป็นโลกอุปติสมบัติก็เป็นโลกวิปัตติโลกก็ตรงกันข้ามคติวิบัติกาลวิบัติประโยควิบัติก็อยู่ในโลกนี้ทั้งนั้นนะอยู่ในโลกมนุษย์ที่เราเห็นกันนี่แหละทีนี้คำว่าพิสูจน์โลกนี้สำคัญตรงนี้เราจะพิสูจน์ที่โลกไหนโลกนี้ถ้าจะพิสูจน์สัตวโลกเราก็เห็นแล้วว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกมนุษย์เนี่ยมันทุกข์หรือสุขทุกข์
สุขนิดหน่อยแต่ทุกข์มากว่าถึงความจริงมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปทุกข์เท่านั้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับลองนึกดูสิไปตกนรกมีทุกข์ไหมมีไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายมีทุกข์ไหมมีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมีทุกข์ไหมมีไปเกิดเป็นมนุษย์มีทุกข์ไหมมีไปเกิดเป็นเทวดามีทุกข์ไหมมีไปเกิดในพรหมโลกมีทุกข์ไหมมีที่ไหนล่ะจึงจะไม่มีนิพพานเท่านั้นทำไมนิพพานจึงไม่มีทุกข์เพราะหมดเนี่ยหมดเชื้อหมดเหตุให้เกิดทุกข์แล้วจึงไม่มีทุกข์ถ้ายังเกิดอยู่ต้องทุกข์ทั้งนั้นจะเกิดชาติหนึ่งสองชาติก็ทุกข์ทีนี้สำคัญการพิสูจน์ให้เห็นข้อเท็จจริงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ติดอยู่ในโลกเพราะไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ยังเห็นว่าเป็นสุขพระพุทธเจ้าแต่ว่ามันเป็นอนิจจังเราก็ยังเห็นว่ามันเป็นนิจจังพระพุทธเจ้าว่ารูปนามมันเป็นนิจจังคือมันไม่เที่ยงแต่สัตว์โลกเห็นว่ามันเป็นของเที่ยงพระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นทุกขังสัตว์โลกก็เห็นว่ามันเป็นสุขขังคือมันเป็นสุขพระองค์แต่ว่ามันเป็นอนัตตาสัตว์โลกก็เห็นว่าเป็นอัตตาพระองค์แต่ว่ามันเป็นอสุภะไม่สวยไม่งามสัตว์โลกเห็นมันเป็นสวยเป็นของสวยของงามทีนี้เราจะพิสูจน์อย่างไรจึงจะให้เห็นตามพระพุทธองค์สำคัญตรงนี้ปัญหาที่ว่าพิสูจน์โลกนี้จะได้ความว่าโลกนี้ไม่ใช่ไปเอาที่ไหนเอาร่างกายของคนทุกคนเนี่ยเป็นโลกนี้ในปัญหานี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรสหมายเอาร่างกายของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยเมื่อมาเกิดมันก็มีแต่ตัวแต่เมื่อมาแต่งตัวเขาแล้วมันก็ทำให้มันสวยสดงดงามขึ้นใส่เครื่องแต่งตัวนุ่งผ้านุ่งอะไรขึ้นมามีเครื่องประดับเพชรนินจินดาเข้ามาก็งามน่าทั้งว่ามันประการคือมันงามวิจิตรการงามโดยเครื่องประดับภายนอกงามโดยเครื่องประดับกายของแต่ละบุคคลด้วยเครื่องแต่งตัวนี่มันงามหลอกให้เห็นว่าอันนั้นก็สวยอันนี้ก็งามนั่นเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงเราก็เลยตกลงว่างามตลอดจนสรีระร่างกายของแต่ละบุคคลก็หลงติดกันอยู่ว่ามันงามมันเป็นของเที่ยงเป็นของสวยเป็นของงามมันติดอยู่อย่างนี้ไม่พิสูจน์ทีนี้พระพุทธเจ้าตรัสให้มาพิสูจน์ว่าโสทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรสที่พวกคนเขาบอกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องหรือไม่แล้วจะมาดูก็จะมาพิสูจน์ในที่นี้พิสูจน์ด้วยอะไรพิสูจน์ด้วยปัญญาที่จะพิสูจน์โลกนี้น่ะมีกี่ขั้นมีอยู่3ขั้นที่1เรียกว่าสุตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการฟังเกิดจากการดูการอ่านในพระไตรปิฎกอัตถกถาฎีกาอะไรจะพิสูจน์ยังไงพิสูจน์ตามหลักพระพุทธเจ้าว่าพิสูจน์ทั้งหลายตาเห็นรูปท่านตานี่เที่ยงหรือไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะมันมีเกิดมีดับรูปที่มากระทบตาเที่ยงหรือไม่เที่ยงตากับรูปมันไม่เที่ยงเพราะอะไรจึงไม่เที่ยงเพราะเกิดแล้วมันก็ดับไปได้สมมติเราดูหนังดูละครดูเสร็จแล้วมันก็หายไปหมดไม่มีเหลือเลยที่ว่ามันไม่เที่ยงโดยสุตตมยปัญญานะคือฟังแล้วก็เอามาพิจารณาดูพิสูจน์ดูเราไปดูหนังเรื่องอะไรต่างๆดูมาแล้วมันก็หายหมดกลับมาถึงบ้านมันไม่เหลือเลยยังไม่มาถึงเลยพอเรื่องหนังแต่ละม้วนผ่านไปจนก็หมดไปมันตาก็รู้มันเกิดดับอยู่อย่างนี้แหละนี่คือไม่เที่ยงทีนี้เมื่อสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นทนได้หรือไม่ได้สิ่งนั้นทนอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันทนอยู่ไม่ได้หนังแต่ละม้วนผ่านไปก็หมดไปกี่ร้อยกี่พันม้วนก็หมดนั่นคือทุกข์เรียกว่าทนไม่ได้ไม่ใช่เจ็บปวดนะหมายทุกข์ตัวนี้ทุกข์ในพระไตรลักษณ์หมายถึงมันทนอยู่ไม่ได้เกิดแล้วมันดับไปได้อาการที่มันสิ้นไปเป็นอนิจจังอาการที่ทนอยู่ไม่ได้เป็นทุกขังแล้วจะบังคับให้ม้วนหนังเขาหมดไปไม่ได้นั่นคืออนัตตาเนี่ยรูปที่เห็นทุกอย่างมียกมาพอเป็นตัวอย่างตากับรูปเกิดแล้วมันก็ไม่เที่ยงเมื่อตากับรูปเกิดแล้วไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เมื่อเป็นทุกข์ก็เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนตัวตนเราเขาหูได้ยินเสียงก็เหมือนกันเสียงกับหู
อาตมาพูดคำหนึ่งโยมก็ได้ยินคำหนึ่งอาตมาพูดจบเสียงอาตมาก็หายหูโยมก็ไม่ได้ยินนี่หูกับเสียงก็เป็นรูปนี่ก็เป็นอนิจจังอยู่แล้วนอกจากเป็นอนิจจังทนอยู่ไม่ได้ก็เป็นทุกขังจะบังคับในเสียงอาตมาดับไม่ได้อนัตตาตาหูจมูกได้กลิ่นเหมือนกันโยมได้กลิ่นหอมกลิ่นตัวหอมกับจมูกเป็นก็อนิจจังอีกแล้วไม่เที่ยงอีกจะเป็นทุกขังอีกทนอยู่ไม่ได้เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้รสอาหารที่อร่อยทานเมื่อตอนเช้าหรือตอนเย็นนี้มันก็หมดจ้าไม่มีเหลือแล้วเป็นอนิจจังทุกขังตาหมดเลยกายของโยมที่ถูกต้องผลทพะเหมือนกันหายจะหมดไม่มีเหลืออยู่ใจที่นึกคิดมันก็หมดไปเลยอันนี้ที่สุดโลกนี้คือขันธ์ห้ามันเป็นอนิจจังทุกขังตาโดยทุตตมยปัญญาตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ทีนี้ที่สุดด้วยจินตามยปัญญาคิดให้ลึกลงไปอีกสิว่าขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันเที่ยงตรงไหนมันสุขตรงไหนมันเป็นทุกข์ตรงไหนแล้วมันสวยมันงามตรงไหนถ้าดูให้ละเอียดแนวรูปทั้งหมดในร่างกายของเรามันมีหนังกำพร้าหุ้มอยู่นิดหนึ่งเอาอะไรไปแย่นิดหนึ่งเลือดก็ออกมาเลยพอเห็นเลือดจะเบื่อหน้าเลยไม่อยากดูเลยนะดูสิอาศัยหนังกำพร้าหุ้มอยู่นิดหนึ่งก็นึกว่ามันสวยมันงามที่แท้มันเต็มไปด้วยเลือดด้วยหนองอยู่ข้างในโน้นเราดูหยาบรวมกันนึกว่ามันสวยมันงามเนื้อหนังมังสาของแต่ละบุคคลนึกว่ามันงามแต่ที่แท้มันเหมือนเอาหม้อดินแล้วก็เอามูดเน่าใส่ข้างในดังนั้นกล่าวว่าถ้าหากเราแหวะข้างนอกออกมาแหวะข้างในออกมาไว้ข้างนอกเราจะต้องถือไม้ไล่กาไล่นกในหมูกันเลยมันจะไม่กินมันเป็นของปริกูลน่าเกลียดแต่เราเห็นว่ามันเป็นของดีมีสิ่งสำคัญตรงนี้เมื่อเราพิสูจน์แล้วเห็นว่ามันเป็นจริงอย่างพระพุทธเจ้าว่าหรือเปล่าถ้าเราพิสูจน์ให้แน่เราก็จะเห็นผมอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าให้พิจารณาถ้ามันตกมาใส่ชามข้าวแล้วก็ใครตกบนหน้านี้นะตกไปอยู่ที่ไหนก็มีแถวไปอยู่บนหัวนึกว่ามันงามไปแล้วพอวิพอแต่งตัวแล้วผมสวยอย่างนั้นนี้อีกนะแต่ที่แท้มันไม่ใช่ของสวยมันไม่ใช่ของงามมันเป็นของปฏิกูลกลิ่นมันก็เหม็นตกลงไปใส่จานเราก็ไม่อยากทานเนื้อในปากของเราอาหารที่เราเคี้ยวนี่เราเคี้ยวนี่อาศัยน้ำลายหนึ่งจะต้องมีอาหารสองต้องมีลิ้นประสาทดีสามต้องมีน้ำลายออกมาคั่วกันมากโผล่มาเขาจึงจะเกินได้แต่ถ้าคายออกมาเราดูด้วยตาเลยไม่อยากเอาเข้าปากอีกก็ไม่ได้ของตัวเองนั่นแหละที่คายออกมาแล้วนั่นแหละจะเอาเข้าอีกก็ไม่อยากเข้าแล้วขยันนะนี่มันของคนอื่นก็แค่ไหนเนี่ยถ้าคิดดูให้เห็นอย่างนี้จิตมันจะอาจจะเกิดเบื่อเกิดเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดขึ้นมาได้แต่ถ้าไม่คิดมันก็ว่าไปผ่านไปเรื่อยไปมันก็เฉยเหมือนธรรมดาสิแล้วเพราะมันคุ้นเคยกันมาแต่ถ้าเอามาพิจารณาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเขาเลยจึงจะเห็นอาการ32ลองนึกออกมาดูสิผมขนเล็บฟันหนังเลือดเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับทั้งตูดไตปอดไตใหญ่ไตน้อยอาหารเก่าดูพวกแพทย์เขาผ่ามีพระนิยมไปนั่งดูกันให้ฉายหนังให้ดูที่ผ่านะโอ้บางคนพอเห็นแล้วเป็นลมน่ะนี่ดูสิยังไม่ยืนใจเลยเป็นลมนะพอเห็นผ่าบางแรกก็ค่อยดูเดี๋ยวพอเลือดออกมาชักใจไม่ดีแล้วพอดึงกระดูกดึงอะไรออกมาเราเป็นลมเลยมีคนหนึ่งเขาทำโรคผีคันสุดพอเห็นเลือดออกเท่านั้นเป็นลมสลบไปเลยคนทำนะไม่คนที่ถูกทำนะยังนอนอยู่บนเตียงแต่คนที่ไปช่วยแพทย์ทำนี่แหละพอเห็นเลือดออกเป็นลมเลยต้องให้ยานั่นกันดมยากันแทบแย่เลยจึงฟื้นขึ้นมาได้ดูทีนี้ดูด้วยจินตญาณตั้งแต่อาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นลองดูไปทีละชิ้นนี้จนกระทั่งอาหารที่เราบริโภคพระเจ้าให้ดูสิว่ามันอร่อยที่เราว่าอร่อยมันเป็นยังไงเมื่อดูแล้วมันจะต้องแสวงหาอาหารเท้าก็ไปเตะเปื้อนด้วยขนด้วยตมมาเหยียบย่ำของสกปรกมามือถืออาหารมาจับห่อมาถ้ามันออกจากห่อมันก็มาเปื้อนมือไว้มาวางไว้บนเขียงที่จะหั่นที่จะทำกับข้าวปลากับเปื้อนมือเอาที่เขาทำมาแล้วจะเป็นไก่ย่างจะเป็นอะไรก็ตามมือจับกับเลอะมือของเราขึ้นมาแต่แล้วยังไม่พอเลอะมือเลอะนั่นของเราขึ้นมาแล้วเขาไปติดปากติดฟันแล้วจำแทะฟันอีกแล้วเกิดเป็นที่ฟันขึ้นมาอีกเลยถ่ายออกก็ติดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปตกสิ่งนั้นก็ติดที่นั่นกินแล้วยังไม่พอหมิ่นอยู่อีกเลยจะคิดไปก็จะเห็นว่าโอ้ที่สุดโลกนี้นะ
ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงเป็นของยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นของสวยของสดงดงามไม่มีอะไรเป็นสุขมีแต่ทุกข์แต่เราสมมติว่ามันสุขมันทุกข์แต่รับเอานิดเดียวเพราะไม่เห็นอันนี้ที่สุดด้วยจินตามยปัญญาคือเอามาคิดในอาการ32ในตัวของเรานี้ตั้งแต่ผมตั้งแต่ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเพราะฉะนั้นพระที่จะบวชเนรที่จะบวชเป็นคนที่จะบวชเป็นเนรคนที่จะบวชเป็นพระพระพุทธเจ้าจึงให้พระอุปชาสอนกรรมฐานซะก่อนเจสาโลมานะขาทันตาไปโจให้นึกถึงผมบนหัวนี่เราผมนี่มันตั้งอยู่บนหัวมันแยงเข้าไปในขนสักเท่านิดหน่อยเท่านั้นทีนี้เมื่อผมมันนี้นานเขามันก็งอกเมื่อมันไม่งอกเราโกนทิ้งหรือมันตกลงมาใส่ถ้วยใส่ชามอาหารเราก็สะอิดสะเอียนไม่อยากเห็นนะพอไปเผาไฟมีกลิ่นเหม็นเบือนหน้านี้แหละเพราะอะไรจึงเบือนเพราะไม่ชอบเพราะมันที่ไม่ชอบเพราะกลิ่นมันเหม็นนี่มันก็เป็นของปฏิกูลอยู่แล้วแต่เราเห็นว่ามันเป็นของสวยของงามจ้ะนี่คิดไปซึ่งมันก็ไม่ใช่ของสวยของงามนี่นะเห็นเท่านี้ทั้งสองขั้นนี้ยังแก้ไม่ตกถึงจะตำราไปท่องทะเลก็ตามผมขนเล็บเป็นหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในจมูกปากหัวใจว่าไปเถอะว่าไปทะเลกิเลสมันก็ไม่ลดตกมันเป็นแต่เพียงหยุดพักไปนิดหนึ่งเท่านั้นเมื่อพิจารณาขณะพิจารณามันก็ไม่แสดงอาการออกมาแต่เมื่อประสบอารมณ์ที่น่ารักมันก็ออกมาได้อีกเพราะมันยังอยู่ยังไม่มีอยู่แล้วจะพิจารณาถึงขั้นไหนที่เนี่ยมันยิ่งจะออกได้ปัญหาอยู่ตรงนี้ต้องพิจารณาถึงขั้นวิปัสสนาปัญญาขั้นสุตตมยปัญญาปัญญาที่เรียนจากพระไตรปิฎกอัตถกถาดีกาฟังเทศฟังธรรมสอนคนอื่นเทศสอนคนอื่นให้ก็ตามยกตัวอย่างผู้ที่ได้สอนคนหนึ่งมากๆวันหนึ่งอาตมาไปกับท่านข้าหลวงไปดูนักโทษในคุกแห่งหนึ่งต่างจังหวัดถามว่าใครเคยบวชถึง90มีนักโทษ100คนบวช96ไม่ได้บวช4คนก็เป็นนันตัณหาว่าทำไมบวชแล้วจึงไปเป็นโจรเป็นคนร้ายได้ก็บวชแล้วไม่ใช่กิเลสมันหลุดออกมาเลยโกนหัวแล้วกิเลสมันออกมาหลายถ้าไม่ปฏิบัติเขาไม่ออกเพราะนั้นต้องพิสูจน์พระพุทธเจ้าให้พิสูจน์โลกนี้พิสูจน์จริงๆเมื่อบวชแล้วเราไม่พิสูจน์มันไม่ออกกิเลสไม่มีทางออกเงื่อนหนทางที่กิเลสจะออกเนี่ยต้องอาศัยปัญญาขั้นที่3คือวิปัสสนาปัญญาวิแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็นปัญญาที่เห็นแจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงจึงจะพิสูจน์ได้ปัญญาขั้นนี้เรียนพระไตรปิฎกก็ใช้ไม่ได้เรียนจบพระไตรปิฎกสอบได้4ประโยคก็ใช้ไม่ได้เพราะไม่ใช่หนทางที่จะเอากิเลสออกไม่ใช่หนทางที่จะพิสูจน์โลกนี้มันเป็นเหตุให้เพลินอยู่ในโลกนี้ซะอีกด้วยส่วนการพิสูจน์ด้วยปัญญาที่พิสูจน์ท่านเรียกว่าภาวนามยปัญญามันมี16ขั้นโดยอาศัยการเจริญวิปัสสนาก็กำหนดตัวของเรานี่แหละเรียกว่าน้ำยอกน้ำบ่งคือกำหนดร่างกายของเราให้เห็นตามความเป็นจริงกำหนดอย่างไรเวลาเดินก็กำหนดส้นเท้าของเราเนี่ยขวาย่างหนอไฟหนอนี่ว่าอย่างนี้คือกำหนดเลยเนี่ยขวาย่างหนอนี่คือกำหนดโลกนี้คือกายกับใจนั่งก็พองหนอยุบหนอนี่ก็กำหนดโลกนี้เวลาคันก็คันหนอนี่ก็กำหนดโลกนี้เวลาตาเห็นก็เห็นหนอนี่กำหนดโลกนี้โลกก็คือรูปกับนามขันธ์5นั่นเองไม่ใช่อื่นไกลอันนี้ให้พิสูจน์โลกนี้เราก็ต้องพิสูจน์คือกำหนดจะพิสูจน์ด้วยภาวนามยปัญญาทีนี้เมื่อพิสูจน์ติดต่อกันเข้าพระพุทธเจ้าสอนว่าสาตัจจกิริยาวสีนะการพิสูจน์โลกนี้ต้องพิสูจน์ด้วยความเพียรเป็นไปติดต่อเหมือนได้ผลเข็มทั้งวันทั้งคืนเว้นเฉพาะนอนหลับก็หลับไปด้วยการพิสูจน์เวลานอนก็กำหนดใจโรคนี้คือท้องพองยุบพองน้อยจนกระทั่งหลับไปด้วยกันให้สังเกตว่าจะหลับไปจนพองหรือจนยุบถ้าขยันที่สุดวันหนึ่งปฏิบัติ20 ชั่วโมงนั่นแหละพิสูจน์20 ชั่วโมงเลยติดต่อกันเลยเข้าห้องหลับจริงๆนะตั้ง20 ชั่วโมงเดินนั่งติดต่อกันนอน4 ชั่วโมงนอกนั้นพิสูจน์หลับไปด้วยการพิสูจน์ให้รู้จนหลับไปจนพองหรือจนยุบถ้าพิสูจน์อย่างนี้แล้วมันจะเกิดปัญญาขึ้นมา16ขั้นที่1เรียกว่านามรูปะปริเฉทญาณสามารถจะแยกรูปกับนามออกจากกันได้นี่คือโลกนี้แยกโลกนี้โลกที่เป็นรูปกับโลกที่เป็นนามแยกออกจากกันได้เลยในปัญญาขั้นที่1ปัญญาขั้นที่2จะเห็นเหตุและผลของโลกนี้คือรูปกับนามโลกนี้มันมี2อย่างคือ1รูป2นามทีนี้มีสูตรเท่าจริงจะเห็นว่ามีรูปกับนามนี่คือโลกนี้
และที่สุดต่อไปอีกจะเห็นว่ารูปกับนามเนี่ยโลกทั้งสองโลกนี่นะรูปโลกนามโลกบางครั้งรูปโลกคือรูปเป็นเหตุนามโลกนามเป็นผลบางครั้งนามเป็นเหตุรูปเป็นผลเช่นเราอยากจะไปเที่ยวสนามหลวงใครอยากไปนามคือใจนี่แหละโลกรูปก็เดินหาทางไปนั่นแหละโลกคือรูปนี่มันเป็นเหตุเป็นผลของกันและกันเมื่อพิสูจน์ต่อไปอีกถึงญาณขั้นที่ 3เรียกว่าสัมมาสัมญาณจะพิจารณาโลกนี้โดยความเป็นอนิจจังทุกขังตาคิดเอาเองกลาปะพิจารณารูปประหลาดหมายถึงร่างกายของคนโดยบุคคลนับทางล่างนั่นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบางทีนึกถึงการไกลๆเราเคยเป็นเด็กจะวิ่งเล่นอยู่ที่ไหนไปตกเบ็ดตกปลาอยู่ที่ไหนไถไร่ไถนาตกกบเก็บเกี่ยวอยู่ที่ไหนอันนี้จะเป็นที่สุดโลกนี้ในอดีตที่ล่วงมาแล้วนั่นเรียกว่าอัฏฐานะนอกจากนั้นสันติดูเดี๋ยวนี้นั่งอยู่เดี๋ยวนี้เมื่อเช้านี่เป็นยังไงอากาศเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เป็นยังไงหายใจเข้ามันก็สืบต่อกันไปหายใจออกมันก็ต่อกันไปนี้ก็คือโลกนี้ดูสิมันเป็นยังไงไม่ใช่นึกเอาเฉยๆมันหมดตามไปจนกระทั่งเห็นเขาเกิดเขาดับด้วยอันนี้เขาเรียกว่าสันติสัมมาสนะที่สุดทุกขณะที่มันสืบต่อกันเข้าแล้วที่สุดทุกขณะที่มันขึ้นมันลงเป็นพองน้องยุบหนอนี่ก็เรียกว่าคณะสัมมาสนะที่สุดทุกขณะตั้งแต่เริ่มพองกลางพองสุดพองเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบนี้คือที่สุดโลกนี้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเมื่อถึงขั้นนี้จิตใจของผู้นั้นจะรู้สึกว่าห่วงหายห่วงไปเยอะตัดความโลภความโกรธความหลงไปมากที่จะไปกังวลที่จะเห็นว่าเป็นของสวยของงามลดลงไปเยอะแล้วแต่ยังดูสูงขึ้นไปอีกก็ถึงญาณที่ 4เห็นรูปเห็นนามที่เราว่ามันดีมันเกิดดับได้กำหนดพองน้อยหนุนนั่งหนอเนี่ยมันจะขาดหุบเป็นห่วงไปได้เลยเป็นของน่ากลัวแต่ก่อนเรานึกว่ามันเป็นของดีแต่พอถึงญาณ 4มันจะขาดผู้นั้นก็จะรู้สึกว่าวังเวงใจแล้วเกิดจิตใจสังเวชสลดใจเรามันเกิดดับได้จริงอย่างนี้หรือแต่ก่อนนึกว่ามันไม่เกิดไม่ดับได้เพราะไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดมาแต่ขั้นกำหนดถึงญาณ 4มันจะดับให้ดูขาดให้ดูเพื่อจะตกใจแล้วตรงนี้ชักจะรู้สึกความเห็นว่าเป็นของเที่ยงเป็นของสวยเป็นของสุขเป็นของงามลดลงไปเกือบ 50% นะแต่ยังอยู่นะพอไปถึงญาณที่ 6พยายามกลัวรู้สึกน่ากลัวแต่ก่อนเห็นมันเป็นของดีแต่พอถึงญาณนี้กลัวไปเลยจะไม่ใช่กลัวที่หรอกแต่มันกลัวรูปตัวนามของตัวเองเลยไม่ใช่กลัวอย่างอื่นนะแต่กลัวก็ไม่หนีเพราะมันติดอยู่ที่ตัวแล้วเหมือนไฟมันไม่อยู่ที่ผมตัวก็ไม่รู้จะวิ่งไปไหนนอกจากหาน้ำมันดับเท่านั้นพอไปถึงญาณที่ 7อาทินวะทุกข์โคตรมันเกิดแต่ก่อนเราสบายนึกว่าไม่มีอะไรมือเราก็ของเราขาก็ของเราท้องของเราฟันของเราแต่ขณะนี้มันปวดไปแล้วมีฟันกี่ซี่มันก็ปวดไปแล้วมีเข่ามันก็ปวดเข่ามีขาก็ปวดขามีท้องก็ชักปวดท้องขึ้นมาแล้วมีจมูกก็ชักจามด้วยแล้วตัวก่อนแต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ขณะที่มันเป็นเราก็นึกว่ามันดีแต่พอมันเป็นเขามันไม่ดีซะแล้วเห็นแต่ทุกข์เห็นโทษเกิดขึ้นเยอะในร่างกายพระพุทธเจ้าโรคะนิพพังมันเป็นรังของมันเป็นจริงๆเนาะก็จะถึงบางอ้อต่อไปจะถึงญาณ 8นิพพิทาจิตมันจะเบื่อแต่ก่อนเห็นว่ามันเป็นของดีทั้งนั้นเครื่องประดับแต่งตัวเพชรนินจินดาเพชรที่กลัดอยากได้อยากซื้อกันทั้งนั้นนั่งคนผัวเงินเดือนก็น้อยเมียก็อยากได้สร้อยมาประดับขอผัวจนกระทั่งผัวผูกคอตายกันนั่นแหละเอามาประดับหม้อมูดหัวคูดอะไรอย่างนั้นมีผู้หญิงนางพอแต่งงานกันอะไรสมควรแล้วเขาไปดูหนังดูละครสนุกสนานเมียไม่ไปมาแต่งตัวก็ไม่แต่งผัวบอกจะให้ไปดูบอกพี่ไปมันก็แค่นั้นแหละร่างกายของแต่ละคนมันก็เหมือนกับหม้อมูดหม้อน้ำเอาผ้ามาห่อไว้เฉยๆแต่ยังนั้นบวชจะเป็นอะไรก็มีแต่บวชก็จะได้เป็นพระอรหันต์นี่มันหินกันมาโลกเขาติดแต่ผู้พิจารณาจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับหม้อมูดหม้อโคตรของเน่าของสกปรกอยู่ภายในโน้นเอาอะไรมาปิดไว้ข้างนอกเหมือนกับเราทานอาหารเชื่อไปนึกว่าอร่อยพอคายออกมาแล้วไม่เอาเข้าปากอีกแล้วอันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นนะพอถึงญาณ 8เขาจะเบื่อพอถึงญาณ 9ใจยิ่งกระวนกระวายเลยร่างกายไปเดี๋ยวคันกว่าเดี๋ยวผดลุกผดนั่ง
ไม่เห็นมันมีอะไรดีเลยโลกมนุษย์เนี่ยไม่อยากอยู่แล้วเมื่อดูขึ้นไปถึงญาณ10ปฏิสังขารญาณใจเข้มแข็งเจ็บเหมือนเข็มแทงจะรู้สึกว่าร่างกายของมนุษย์แต่ก่อนนึกว่ามันสวยมันงามมันดีได้มันไม่มีอะไรที่น่าเอาแล้วมันเห็นนะสูงไปถึงญาณที่11สังขารติขญาณจิตใจมันก็สบายแต่คำว่าสบายในที่นี้หมายความว่าไม่ออกไปคิดเรื่องอื่นมันอยู่กับรูปกับนามมีที่พระพุทธเจ้าสอนให้ที่สุดโลกนี้ในที่สุดจ่ออยู่ที่รูปที่นามพองเนาะนี่รูปนามเกิดจิตเนาะก็รูปนามรูปกับโลกนามโลกมันเกิดมันดับมันเกิดดับพอถึงญาณนี้มันอยากดูแล้วมันเห็นชัดแล้วมันก็เพลินในการดูแต่ไม่ใช่เพลินด้วยโลภะโทสะโมหะเพลินด้วยปัญญาที่เห็นรูปเห็นนามเกิดดับชัดจิตมันก็เพลินอยากรู้ต่อไปอีกนิดมันจะดับลงไปตอนไหนพอถึงญาณที่12อนุโลมญาณอริยสัจสี่ก็เห็นชัดขึ้นมาแล้วพอท้องเริ่มพองนิดนี่ตัวสมุทัยมันเกิดแล้วพอพองมาเข้านั่นตัวทุกข์เกิดแล้วนะทั้งทุกข์และสุทัยมันดับลงไปนั่นตัวนี้ตัวนิโรธเมื่อเห็นว่ามันดับลงไปตอนสุดพองสุดนั้นตัวมรรคมันจะเพลินต่อการปฏิบัติพอถึงญาณที่13ทิ้งแล้วรูปกับนามอันนี้มันจะทิ้งแล้วยึดความดับความสงบคือนิพพานเป็นองค์หนึ่งขณะจิตพอถึงญาณที่14มรรคญาณตรงนี้ไอ้กิเลสตัณหาที่เห็นว่ามันเป็นนิจจังเป็นของเที่ยงเห็นว่าสุขขังเป็นสุขเห็นว่าอัตตาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเขาเห็นว่าสุภะเป็นเราเขาจริงจะขาดตั้งแต่ตอนนี้นี่แหละที่จะละที่จะพิสูจน์จริงๆต้องถึงตรงนี้นะก็เป็นนั้นว่าอาตมาภาพได้ไขปัญหาในหัวข้อพิสูจน์โลกนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอธิไสยเป็นดีสิขอท่านผู้ใจบุญทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญในอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจด้วยกันทุกท่านเทินท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายบัดนี้รายการไขปัญหาได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาบรรจบพบท่านอีกวาระหนึ่งการไขปัญหาก็คือมีผู้ถามและก็ตอบอย่างหนึ่งเพราะว่าการถามนั้นมีหลายลักษณะจะเรียกว่ากเทตุกมยตาปุจฉาถามเองตอบเองก็ได้คนอื่นถามเพื่อแก้ข้อข้องใจสงสัยก็ได้ฉะนั้นวันนี้ก็จะเฉลยปัญหาซึ่งมีผู้สงสัยข้องใจท่านพระครูประหลัดพนมท่านมีธุระวันแรกก็นึกว่าจะไขคู่กันไม่ได้ไขคู่กันมานานแล้วเพิ่นวันนี้ท่านมีธุระอาตมาก็ว่างอาตมาว่างท่านไม่ว่างมันก็โกงกันสักทีนึงก็เลยจะไของค์เดียววันนี้ความมุ่งหมายของการไขปัญหาก็คือต้องการอธิบายธรรมะมีเมื่อมีผู้สงสัยอย่างหนึ่งหรือมีปัญหาธรรมะซึ่งควรจะได้อธิบายขยายความให้เข้าใจก็จะอธิบายขยายความให้เข้าใจเป็นข้อเป็นตอนไปทีนี้มีปัญหาที่มีผู้ถามมาเป็นญาติโยมต่างจังหวัดในเขตภาคของอาตมาภาค9มีญาติโยมถามอำเภอแห่งหนึ่งไปในงานมอบใบกระตั้งเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ไปในงานผูกพัทธสีมาหลายแห่งมีญาติโยมกับพระสงสัยคือเหตุที่สงสัยมีพระ2 องค์อ้างตัวว่าอยู่กรุงเทพบางทีก็ว่าอยู่สำนักเจ้าคุณสวนโมกบ้างแต่ว่าฟังแล้วดูมันจะไม่ใช่คือพระ2 รูปนี้ไปพูดอวดอ้างตนว่าเป็นพระศรีอานอีกองค์หนึ่งอ้างว่าเป็นลูกศิษย์โยมพระองค์นี้เป็นพระศรีอานอาตมานี่เป็นลูกศิษย์รู้แก้งเห็นธรรมะเพราะอาศัยพระศรีอานองค์นี้ไปอวดอ้างกันอย่างนี้ก็เป็นเหตุให้ญาติโยมสงสัยเพราะเวลาฟังคำพูดแล้วพูดแปลกๆพูดว่าทำบุญก็ไม่ได้บุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิวิหารไม่ได้บุญทั้งนั้นโยมก็ชักแปลกใจทำไมพระศรีอานอะไรมาเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ไม่กล้าขัดไม่กล้าอะไรเห็นแต่ผ้าเหลืองดังนั้นญาติโยมก็เลยตั้งปัญหาถามอาตมาว่าสมัยนี้พระศรีอานมีไหมเพราะมีพระ2 รูปไปอวดอ้างว่าตนเป็นพระศรีอานมีองค์หนึ่งอ้างว่าเป็นลูกศิษย์เอาล่ะก็จะตอบซะเลยพระศรีอานหรือศรีอริยเมตไตรนั้นไม่มีหรอกในสมัยนี้มีไม่ได้
เพราะพระศรีอานนี่เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เกิดซ้ำกันในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนี้จะไม่มีพระพุทธเจ้าสององค์มีองค์เดียวเท่านั้นขณะนี้ศาสนานี่เป็นศาสนาของพระสมณโคดมในกัปนี้ท่านเรียกว่าภัททรกัปไปว่ากัปที่เจริญคือมีพระพุทธเจ้ามาตรัสถึง5พระองค์กูสันโธมีองค์ที่หนึ่งศาสนาของพระองค์ก็ไว้นานเป็นหมื่นปีจะสิ้นไปแล้วหมดไปแล้ว2พระโกนาคมนี่ศาสนาของพระองค์ก็ไว้นานพระองค์ก็นิพพานไปนานแล้วกัสสโปศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าพระองค์ก็ไว้ศาสนานานแล้วก็นิพพานไปแล้วศาสนาท่านหมดไปแล้วสมณโคตโมพระสมณโคดมคือพระพุทธเจ้าของเราเป็นองค์ที่4ในกัปนี้มีพระพุทธเจ้ามาตรัส5พระองค์แต่ตรัสไปแล้ว4พระองค์เหลือองค์เดียวคือพระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะมาตรัสข้างหน้าในเมื่อหมดศาสนานี้แล้วดังนั้นพระศรีอานจะไม่มีในยุคนี้โยมทั้งหลายโปรดทราบใครจะมาพูดมาโกหกอะไรอย่าไปเชื่อเพราะว่าหลักฐานในพระไตรปิฎกท่านว่าไว้ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วพระศรีอานก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะมาเกิดซ้ำกันไม่มีหรอกรูปร่างของพระพุทธเจ้าก็ไม่เหมือนคนธรรมดาอย่างนี้แปลกต้องเป็นกษัตริย์ตระกูลของท่านเกิดไม่ใช่เกิดธรรมดาต้องเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินโน้นอันนี้ลูกคนไทยไร่ทนาจับหังไถมาเป็นพระศรีอานก็แย่แล้วเพราะฉะนั้นพอมีปัญญาก็ถามว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหนเล่าถามดูสิแต่อยากจะรู้เป็นพระศรีอานปลอมหรือแท้เป็นพระศรีอานต้องเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินตัวท่านต้องเป็นกษัตริย์พระศรีอริยเมตไตรน่ะเป็นพระเจ้าแผ่นดินและสละราชสมบัติออกบวชโน่นแหละจึงจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรไม่ใช่คนไปเจาะข้อง่อยไถไร่ไถนาธรรมดานี้จะมาบวชเข้ามาจะเป็นพระศรีอานก็แย่แล้วโยมเอ้ยเพราะฉะนั้นโยมก็อย่าเชื่อง่ายนักให้ดูแค่ว่าประวัติของพระศรีอานก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่จะมาตัดจะต้องบำเพ็ญบารมีมามากสร้างบารมีมาตั้ง30 ทัศแล้วเวลาชาติสุดท้ายจะต้องเกิดเป็นลูกกษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยเสวยราชสมบัติแทนพ่อและสละราชสมบัติออกบวชเจริญกรรมฐานได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านั่นคือพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานพระที่มาอวดอ้างแท้ๆนี่มันไม่ใช่เป็นอันขาดแล้วพระศรีอานจะเกิดก็ต่อเมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราหมดไปแล้วโน้นศาสนาจะหมดก็4,999 ปีกับ11 เดือนเศษโน่นแหละพระอธิษฐานของพระพุทธเจ้าทุกคนทุกแห่งก็จะมารวมกันด้วยอำนาจอภิญญาที่พระพุทธเจ้าได้อธิษฐานไว้แล้วจะมาเป็นองค์พระพุทธเจ้าเทศอยู่ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์7 วัน 7 คืนโปรดเทวดาไม่ใช่เทวดาก็ไม่มีโอกาสจะได้ฟังแล้วโปรดเทวดาได้ตั้ง 84,000 นั่นน่ะจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานพระอธิษฐานถึงเป็นองค์พระพุทธเจ้าจึงจะอันตรธานสูญไปศาสนาก็เป็นหมดสิ้นไปในสมัยนั้นเมื่อศาสนาหมดแล้วนู้นจึงจะบ่ว่างอยู่เมื่อประชาชนมีศีลมีธรรมดีขึ้นแล้วอายุตั้งเกือบเป็นหมื่นปีมั้งพระศรีอริยเมตไตรจึงจะมาเกิดสัตว์จึงจะมาเทศโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายศรีอริยเมตไตรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วจะไปเชื่อง่ายนักต้องหมดศาสนาพระพุทธเจ้าแล้วนี่ศาสนายังไม่หมดเพิ่งใน2,525 ปีเท่านั้นเพิ่งครึ่งศตวรรษเท่านั้นเพิ่งครึ่ง25 ศตวรรษเศษมาหน่อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงศาสนาของพระเจ้าของเราสุดสิ้นสุดไปโอ้พวกเรานี่ตายแล้วเกิดดีก็อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบหรอกพระศรีอานจึงจะลงมาตรัสดังนั้นจะโปรดจะเข้าใจง่ายนักนะเอาละอันนี้ก็ขอตอบเพียงเท่านี้เอาละยังมีปัญหาถามมาอีกมีพระกับโยมถามพระองค์หนึ่งเป็นมหาโยมก็กินหมากถามว่าไม่ต้องภาวนาคือไม่ต้องบริกรรมว่าอะไรทั้งหมดรู้อยู่เฉยๆคือมีสติรู้อยู่เช่นกินหมากก็รู้ฉันอาหารก็รู้จะเป็นกรรมฐานหรือไม่นี่เป็นปัญหาที่ถามพระที่ถามองค์หนึ่งก็เป็นมหาโยมที่ถามนี่ก็ดูมันไม่เป็นนั่นหรอกแต่ว่าเป็นผู้ปฏิบัติขอตอบให้ฟังรู้อยู่เฉยๆ
มีสติรู้อยู่กินหมากก็รู้ฉันอาหารก็รู้จะเป็นกรรมฐานหรือไม่เป็นหรอกทำไมจึงไม่เป็นยกตัวอย่างขณะที่โยมนั่งฟังอยู่เดี๋ยวนี้โยมลองมองไปรอบๆสิโยมนั่งอยู่ในห้องหรือนั่งอยู่ในศาลาวัดอยู่ที่ไหนก็ตามโยมก็ต้องเห็นฝาศาลาฝาบ้านของโยมแล้วมันเป็นกรรมฐานไหมแต่เพียงแค่นี้เป็นพวกเรามันน่าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์กันมาหมดและทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วตื่นขึ้นมาเราก็เห็นกันทั้งนั้นข้าวปลาอาหารจะฉันจะทานเราก็รู้ไม่มีใครที่ไม่รู้ก้างจะติดคอเราก็รู้อันนี้เป็นอาหารดีไม่ดีเราก็ทราบแกงเป็ดแกงไก่แกงหมูแกงวัวแกงควายเราก็ทราบเนี่ยจนกระทั่งเขาเอาลูกชิ้นหมาก็ยังรู้กันรู้สิแล้วทำไมรู้อยู่ด้วยสติใช่ไหมอย่างนี้ใช่เนี่ยเป็นกรรมฐานได้ไหมวัวควายนี่คนไปมันก็เห็นบางทีพระไปมันวิ่งไล่ควิดอะไรก็มีเพราะมันเห็นใช่ไหมนั่นแล้วเขาจะฆ่าคนเขาเอาปืนจ้องนี่เขาก็มีสติใช่ไหมถ้าไม่มีสติมันก็ยิงไม่ถูกสิคนเมาเหล้าคนขาดสติเดินซัดเซพเนจรไปนั่นคนขาดสติลงหนังสือพิมพ์มีผู้หญิงกินเหล้าเมาผู้ชายไปข่มขืนอนาจารยังไม่รู้ตัวเลยอย่างนี้ถ้าคนขาดสติคนมีสติรู้อยู่แต่ที่นี่ปัญหามีว่าไอ้สตินั้นมีสองอย่างมิจฉาสติกับสัมมาสติคนตกปลาตกเบ็ดเขาก็รู้ว่าปลาจะกินเบ็ดไม่กินดึงปลาพับพอมันมีทอยปลากระตุกทอยพับจมน้ำมันกระตุกพับก็ติดปลาขึ้นมาเลยเขารู้ดีที่สุดได้ปลาก็รู้ไม่ได้ก็รู้ปลากินเบ็ดไม่กินเขาก็ทราบเนี่ยอย่างนี้สติอย่างนี้เรียกว่ามิจฉาสติตั้งสติไว้ผิดตั้งสติไว้สร้างบาปสร้างกรรมเขาจะรักเขาจะปล้นเขาจะขี้เขาก็มีสติคอยจ้องเสมอด้วยแม้เล่นการพนันเขาเล่นกันอยู่เขาก็มีสติตำรวจไปจับล็อกประตูมันจะเล่นงานตำรวจอย่างนี้ก็มีเขามีสติทางนั้นไม่ใช่ไม่มีแต่สติอย่างนี้ไม่ใช่สัมมาสติมันเป็นมิจฉาสติต้องเข้าใจให้ถูกมิจฉาสติก็ไปถือเป็นสัมมาสติหมดมันไม่ได้หรอกธรรมะนี่ต้องละเอียดญาติโยมเอ้ยเคี้ยวหมากก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ทานข้าวก็รู้แต่รู้อย่างนี้รู้โดยอำนาจอะไรท่านเรียกว่ารู้โดยญาณคติธรรมญาณคติธรรมธรรมะที่รู้น่ะมันมีถึง5อย่างมีลักษณะคล้ายกันกับปัญญา1โมหะเนี่ยโมหะนี่รู้ดีที่สุดไม่ใช่ไม่รู้แต่เขารู้บัญญัติไม่ได้รู้ปรมัตถ์คือไม่รู้ทางปณิพพานนั่นแหละท่านเรียกว่าโมหะทั้งสิ้นรู้ทำอาวุธนิวเคลียร์ทำจรวดทำพลโลดทำเครื่องขยายเสียงสร้างตึกสร้างรามต่างๆโมหะรู้ดีที่สุดไม่ใช่ไม่รู้แต่โมหะที่แปลว่าหลงก็หมายความว่าหลงทางปณิพพานเท่านั้นนอกนั้นรู้ดีที่สุดโลภะนี่ก็ไม่ใช่ไม่รู้อยากได้อันนั้นเป็นเงินอันนี้เป็นเสื้อเป็นผ้ารู้ดีทั้งนั้นนี่ก็โลภะทิฏฐินี่ก็เหมือนกันทิฏฐินี่แปลว่าเห็นด้วยรู้ด้วยนี่เป็นชื่อของปัญญาก็มีเป็นชื่อของปัญญาที่เห็นผิดก็มีเช่นทิฏฐิศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิในที่นี้ทิฏฐิตัวนี้เป็นชื่อของปัญญาแล้วเห็นแจ้งเห็นชัดเป็นปัญญาก็มีทิฏฐิที่รู้ไม่ใช่ไม่รู้คนที่เห็นผิดก็รู้ดีทั้งนั้นเห็นบาปไม่มีบุญไม่มีนี่ก็ทิฏฐิเท่านั้นแหละเขารู้อยู่ยึดตกคือความเสกนี่ก็รู้วิจารณ์ความตรองก็รู้นี่แหละที่ว่าเชี่ยวมากรู้อยู่มันรู้ด้วยอำนาจโมหะโลภะทิฏฐิวิตกวิจารฉันข้าวรู้อยู่นี่ก็รู้ด้วยอำนาจโลภะโทสะโมหะมันรู้อยู่ด้วยอำนาจโมหะโลภะทิฏฐิวิตกวิจารมีปัญญานคติธรรมรู้ทางนั้นแต่รู้อย่างนี้เขาเรียกว่ามิจฉาสติไม่ใช่สัมมาสติไม่เป็นกรรมฐานเพราะขาดภาวนาถ้าภาวนาจึงจะเป็นกรรมฐานอันนี้สำคัญอยู่ถ้านั่งอยู่เฉยๆเป็นกรรมฐานก็คนมาก็สำเร็จกันหมดบ้านหมดเมืองแล้วไปซื้อผ้าซื้อเสื้อพาหุรัตไปซื้อที่ไหนสนามหลวงตลาดนัดที่ไหนมีเลือกเอาส้มโอเลือกเอาของปลาสลิดอะไรมีสติทางนั้นตัวไหนมีไข่ไม่มีไข่รู้ทางนั้นรู้อย่างนี้ไม่ใช่สัมมาสติเป็นมิจฉาสติเพราะขาดการพิจารณาขาดการบริกรรมกรรมฐานต้องทิ้งบริกรรมไม่ได้บริกรรมภาวนาต้องมีบริกรรมก็คือภาวนาแม้พุทโธก็ต้องภาวนาเจสาโลมาก็ต้องภาวนาต้องบริกรรมไม่บริกรรมไม่ได้ในบาลีว่าไว้ชัดเจนบริกรรมเจสาโลมานาคาทันตาตะโจทันตานาคาโลมาเจสาโพ
พุทโธพุทโธพุทโธต้องบริกรรมเท่านั้นอาโปอาโปเตโชเตโชวาโยวาโยบริกรรมทุกอย่างนี้ตามธรรมดาและนี่ลองไปนึกถึงวิถีจิตมรรควิถีฌานวิถีวิถีของฌานก็ต้องทิ้งไม่ได้เลยบริกรรมโน้นจะถึงฌานจึงทิ้งบริกรรมมรรควิถีวิถีของมรรคก็เหมือนกันชวนาจิตดวงที่หนึ่งเป็นบริกรรมยังภาวนาอยู่ในชวนาจิต7ชวนะนั่นแหละซึ่งกลับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ถ้าขึ้นชวนาจิตดวงหนึ่งวับถึงหมดสุดท้ายเลยทั้ง7ชวนะเริ่มต้นชวนะดวงที่หนึ่งต้องปริกรรมมาภาวนายังมีอยู่ทิ้งไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ภาวนาไม่เป็นกรรมฐานถ้าเป็นเราก็สำเร็จหมดบ้านหมดเมืองโยมที่กินหมากก็ถามว่าดิฉันกินหมากก็รู้อยู่มีสติอยู่ใช่แต่โยมมีสติรู้อยู่โยมก็เป็นพระอรหันต์นานนะที่ทำมันเป็นกรรมฐานเดี๋ยวนี้เป็นอรหันต์หรือเปล่ายังไม่เป็นกิเลสก็ยังมีเต็มกระบุงอยู่เราเพราะฉะนั้นเป็นไม่ได้โปรดเข้าใจอย่างนี้ด้วยนี่เป็นปัญหาธรรมะมันละเอียดละออถ้าเรานึกจากยาวก็มีสติรู้อยู่ใช่รู้ทางนั้นรถผ่านไปกี่ขบวนเราก็ทราบรถแท็กซี่กี่คันไปเราก็เห็นแต่เห็นแค่นี้มันก็รู้อยู่ทุกคนแหละมีสติไม่มีแต่สติอย่างนี้เขาเรียกมิจฉาสติไม่ใช่สัมมาสติสัมมาสติในมรรค8เขาต้องพิจารณาต้องบริกรรมแม้เราพิจารณาโอ้ยรถคันนี้สวยรถคันนี้ไม่งามอันนี้ก็ด้วยอำนาจโมหะโลภะทิฏฐิวิตกวิจารไม่ใช่ด้วยอำนาจปัญญาแต่ของการภาวนาทีนี้ข้อที่3มีผู้สงสัยว่าพองหนอยุบหนอไม่มีในพระไตรปิฎกจริงหรือไม่ขอฟังเหตุผลและอธิบายด้วยโอ้พองหนอยุบหนอไม่มีในพระไตรปิฎกมีที่ไหนถูกแล้วถ้าพูดถูกนะโยมนะมีผู้สงสัยว่าพองหนอยุบหนอไม่มีในพระไตรปิฎกจริงหรือไม่จริงขอฟังเหตุผลและอธิบายด้วยก็เพราะว่าพระไตรปิฎกไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยไอ้พองหนอยุบหนอเป็นภาษาไทยพระพุทธเจ้าไม่เคยเทศภาษาไทยพระพุทธเจ้าเทศเป็นภาษาบาลีเพราะฉะนั้นพองหนอหนอไม่มีในพระไตรปิฎกจริง 100% ทำไมจึงไม่มีก็เพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนไทยพระเจ้าเป็นแขกเป็นคนแขกเป็นคนอยู่เมืองอินเดียโน้นท่านพูดภาษามคธพูดภาษาบาลีแต่ทีนี้ปัญหาต่อไปว่าเอามาจากไหนล่ะถามต่อไปอย่างนั้นสิพองหนอยุบหนอไม่มีในพระไตรปิฎกถูกต้องจริงหรือไม่จริงทำไมจึงไม่มีเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศภาษาไทยทีนี้แปลมาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนถามอย่างนั้นทีเนี่ยพองหนอยุบหนอเนี่ยเป็นภาษาไทยแปลมาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนหน้าไหนนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าคำว่าพองหนอหนอไม่มีในพระไตรปิฎกแน่นอน 100% ไม่มีเลยอาตมาดูมามากแล้วไม่มีสักตัวเดียวเพราะมันไม่ใช่ภาษาไทยพระไตรปิฎกถ้าไปดูพระไตรปิฎกแปลสิมีได้ครับแปลเป็นภาษาไทยแล้ว45 เล่มมันมีนะทีนี้คำว่าพองหนอยุบหนอเนี่ยเอามาจากพระไตรปิฎกแปลมาจากคำบาลีว่าไงอัสสาสะอัสสาสะแปลว่าหายใจเข้าปัสสาสะแปลว่าหายใจออกนั่นแหละพอหายใจเข้าหายใจออกมันก็ท้องนูนเมื่อท้องนูนเราจะไม่ว่างไงภาษาไทยจะว่าพองหรือว่างไรโยมนูนนี่เขาเรียกว่าพองขึ้นใช่ไหมหรือมันโป่งขึ้นหรือจะว่าสูงขึ้นท้องพองนี่จะว่างไรภาษาบ้านเราว่างแล้วลองนึกดูสิหายใจเข้าไปลมไปประดันท้องเมื่อท้องนูนออกมาเลยจะว่ายังไงเนี่ยมาแปลบทนี้อัสสาสะแปลว่าหายใจเข้าและท้องมันนูนเมื่อนูนแล้วจะเป็นยังไงเรียกว่าไงท้องนูนจะเรียกว่ายังไงเรียกว่าพองหรือเรียกว่าโป่งหรือเรียกว่านูนหรือเรียกว่าสูงแล้วแต่จะเรียกภาษาพอหายไปพอท้องนูนออกมาโยมจะว่าท้องนูนก็ถูกโยมจะว่าท้องสูงก็ถูกโยมจะว่าโป่งก็ถูกเห็นไหมโยมจะว่าพองก็ถูกเพราะมันหนีไม่พ้นหรอกไอ้บัญญัติว่าท้องนูนออกมาอัสสาสะลมไปกระทบหนังท้องมันนูนออกมาแล้วจะว่าอย่างไรภาษาบ้านเราเอาลองนึกกรองดูสิทำไมว่าพองจะว่ายังไงถ้าโยมว่าโป่งถูกไหมถูกถ้าโยมว่าสูงถูกไหมถูกเพราะมันสูงขึ้นนิดนึงถ้าโยมว่านูนได้ไหมได้ถ้าโยมว่าพองได้ไหมได้ก็เมื่อได้แต่มันจะเป็นยังไงทีนี้ท้องพองเขาไม่มาจากบาลีบทนี้จะมาจากบทไหนในพระไตรปิฎกนั้นแหละเล่มที่10เล่มที่12มีทั้งนั้นหน้า325หน้า103
อัสสาสะปัสสาสะในหลักสูตรประโยค7ก็มีอัสสาสะปัสสาสะธัมเพท่านว่าไว้ให้ผูกสติไว้ที่เสาคือพองในยุบมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอัสสาสะตัวนี้แหละแปลว่าพองปัสสาสะแต่ประยุบในพระไตรปิฎกมหาสติปัฏฐานสูตรมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นของพระพุทธเจ้าไหมพระไตรปิฎกเป็นของพระพุทธเจ้าไหมเมื่อเป็นมีไหมคำว่าพองหนอไม่มีในพระไตรปิฎกเพราะพระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยแปลมาจากบาลีในพระไตรปิฎกแปลมาจากบาลีในพระไตรปิฎกอัสสาสะนั่นแหละแปลว่าพองปัสสาสะนั่นแปลว่ายุบวะตะแปลว่าหนอแปลมาจากพระไตรปิฎกหนอคือในพระไตรปิฎกเล่มที่10มหาปรินิพพานสูตรหน้า181บรรทัดที่15-16ตัวที่4ที่5เพราะว่าไปชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วพระไตรปิฎกเป็นของพระพุทธเจ้าไหมเชื่อหรือเปล่าถ้าเชื่อพระไตรปิฎกเป็นของพระพุทธเจ้าก็แปลมาจากบทนั้นแหละแล้วพระพุทธเจ้าเทศกันแรกในโลกธรรมจักรปวารณสูตรอัญญาสิวัตโพคนนัญโยคนนัญญะได้รู้แล้วหนอคนนัญญะได้รู้แล้วหนอพระองค์ก็เทศเองออกจากพระโอษฐ์เองกันแรกในโลกด้วยทำไมหนอจึงไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าใช่ถ้าภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าแต่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาไทยเรามาแปลจากตัวนั้นแต่มันก็อันเดียวกันนั่นแหละพอมาแปลมาจากหนอเมื่อวัตตะแปลว่าหนอภาษาไทยก็แปลมาจากของพระพุทธเจ้านั่นแหละพองเป็นภาษาไทยแต่มาจากแปลภาษาบาลีเพราะภาษาบาลีของพระพุทธเจ้ามันก็กินความถึงกันหมดนั่นแหละแล้วต้องดูอัตถกถาสิเนี่ยดูฎีกาอัตถกถาฎีกาต่อไปอัสสาสะปัสสาสะพองในยกนี่แหละมันมีบาลีไว้ชัดเจนแจ่มแจ้งมีบาลีท่านกล่าวไว้ว่าอีกในหนึ่งพระโยคาวจรคือผู้ปฏิบัติเมื่อนั่งลงแล้วที่บริเวณท้องนั้นอัสสาสะปัสสาสะวาโยธาตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยวาโยโผฏฐัพพะรูปนี้ปรากฏชัดเจนอยู่เสมอในขณะนั้นตั้งสติกำหนดพองหนอยุบหนอดังนั้นท่านอัคคมหาบัณฑิตโสภณเถระแสดงไว้ในวิสุทธิญาณกถาว่าอัทวาปนนิสินนัสสะโยคิโนอุทธเรอัสสาสัพพสาสัพพจยาปวัตตังวาโยโพธปรูปังอุณมนะโอนมนาการเรนะนิรันตรังปากตังโหติตัมปิอุปนิสัยะอุณมติโอนมติอุณมติโอนมติติอาทินาสันลเขตพังแปลเป็นใจความว่านักปฏิบัติธรรมเมื่อนั่งลงแล้วในบริเวณท้องนั้นอัสสาสะปัสสาสะวาโยธาตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยอัสสาสะก็คือลมเข้าปัสสาสะลมออกนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยวาโยโผฏฐัพพรูปไอ้ที่ลมมันกระทบท้องนี่เป็นรูปอันหนึ่งเพราะลมมันกระทบปรากฏชัดเจนอยู่เสมอในขณะนั้นตั้งสติกำหนดเจริญวิปัสสนาภาวนาว่าพองหนอยุบหนอเนี่ยเห็นไหมอุณนมนะแปลว่าพองโอนมนะแปลว่ายุบภาวนาพองหนอยุบอุณนมติพองโอนมติยุบอุณนมติพองโอนมติยุบนี่แหละภาวนาพองหนอยุบหนอดังนี้นี่ภาวนามาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจในกรรมฐานภาวนาพองหนอยุบหนอนี่แหละหลักฐานมีปรากฏอยู่ทั้งในอัตถกถาทั้งในฎีกาทั้งในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่มาว่าเอาเองนะโปรดจำอย่างนี้ด้วยอันนี้ต้องเข้าใจให้ถูกเพราะฉะนั้นพองหนอยุบหนอนี่เป็นของใครไม่มีในพระไตรปิฎกใช่พองหนอยุบหนอภาษาไทยแต่แปลมาจากบาลีในพระไตรปิฎกนั้นที่พระสงฆ์เทศทั่วประเทศไทยเดี๋ยวนี้เอาภาษาไทยมาเทศก็แปลมาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละไม่จะมาจากอื่นหรอกเช่นวันพระที่แล้วมีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งเทศท่านก็เทศถึงเรื่องที่พึ่งอะไร4อย่างอุทานะความขยันอัปปมาทะไม่ประมาทสัญญมะความสำรวมธรรมะความฝึกนั่นมาจากพระไตรปิฎกทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็มาแปลเป็นภาษาไทยจ้ะให้คนไทยฟังเข้าใจถ้าเทศภาษาบาลีโยงก็ไม่เข้าใจนั้นปัญหาที่มีว่าพองหนอยุบหนอเนี่ยไม่มีในพระไตรปิฎกถูกแต่แปลมาจากพระไตรปิฎกบทไหนหน้าไหนบรรทัดไหนหวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะทีนี้มีผู้สงสัยอีกว่าพองหนอยุบหนอนี่เป็นของพม่าบ้างเป็นของเขมรบ้างจริงหรือไม่ไม่จริงหรอกโยมพองหนอยุบหนออาตมาเขียนใส่กระดานดำ
ตัวพอสระอตงออ่านว่าง่ายตัวหอตัวนอตัวอ่านว่าง่ายเอาโยมน้องอ่านดูสิสะกดตัวดูสิตัวพอตั้งตัวพอเขียนตัวพอลงไปเขียนตัวอลงไปเขียนตัวงอลงไปอ่านว่าง่ายอ่านว่าพองภาษาอะไรเนี่ยภาษาไทยเอาเขียนตัวหอตัวนอตัวออ่านว่าไงอ่านว่าหนอภาษาอะไรภาษาไทยไม่ใช่ภาษาพม่าไม่ใช่ภาษาเขมรพม่าไม่ได้ว่าพองหนอเขาว่าเผาแดปินแดเผาแดปินแดภาษาเขมรเขาว่าอะไรล่ะเขมรว่าปรองหนอสรอกหนอปรองหนอสรอกหนอไม่ใช่เหรอภาษาแขกเขาว่าขมุงกระจุภาษาเยอรมันเขาว่าเฮเวนเซงเก้นภาษาฝรั่งเขาว่าไรซิงพอลลิงภาษาจีนว่าอะไรไม่รู้นี่แหละพองหนอยุบหนอนี่เป็นของพม่าไม่ได้เป็นของคนไทยเป็นของเขมรก็ไม่ได้เขมรไม่ได้พูดอย่างนี้แต่แปลมาจากบาลีบทไหนล่ะก็อธิบายให้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่ของพม่าไม่ใช่ของเขมรแปลมาจากพระไตรปิฎกเป็นของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเล่มที่10เล่มที่12แล้วก็เล่มที่26มีเยอะไปเพราะฉะนั้นพวกเข้าใจเสียใหม่พองน้อยเป็นหนอไม่ใช่ของพม่าไม่ใช่ของเขมรเป็นของไทยแปลมาจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยภาษาบาลีถึง45เล่มนั่นแหละอยู่ในเล่มที่10อยู่ในเล่มที่12เปิดดูได้เลยปัญหานี้ก็คงจะหายสงสัยแต่คำว่าหนออันนี้เป็นภาษาไทยแล้วแปลมาจากบาลีว่าวัตตะทีนี้มีผู้สงสัยต่อไปอีกสงสัยว่ามีผู้ออกทีวีว่ากรรมฐานนี้หลวงพ่อไปเรียนมาจากประเทศพม่าจริงหรือมีผู้ออกทีวีว่ากรรมฐานนี้หลวงพ่อไปเรียนมาจากประเทศพม่าจริงหรือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่าพระไตรปิฎกนี่เป็นของพระพุทธเจ้าไหมถ้าสมมติไปเรียนมาจากพม่าก็เป็นของใครเป็นของพระพุทธเจ้าหรือเป็นของพม่าลองถามตั้งปัญหาถามตัวเองสิปฏิบัติอยู่ประเทศไทยแล้ว7 เดือน19 วันนี่ชื่อว่าไปเรียนจากพม่าไหมอยู่ในวิหารบรมธาตุ7 เดือน19 วันปฏิบัติกรรมฐานอยู่ตรงนี้นี่ชื่อว่าไปเรียนมาจากพม่าหรือก็ปฏิบัติอยู่เมืองไทยเนี่ยเอาละถูกแต่พม่าพอใช้พระไตรปิฎกเล่มเดียวกันก็ชื่อว่าเรียนมาจากพม่าด้วยแต่ประเทศอังกฤษใช้ปิฎกเล่มเดียวกันเรียนมาจากอังกฤษด้วยแต่เยอรมันใช้พระไตรปิฎกเล่มเดียวกันก็ชื่อว่าเรียนมาจากประเทศเยอรมันด้วยถูกต้องเขามันพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันปฏิบัติอยู่วัดพระธาตุนี่แหละ7 เดือน19 วันแล้วก็ไปอยู่พม่าอีกพรรษาหนึ่งเพื่อไปดูการพระศาสนาไปดูเวลาท่านท่องพระไตรปิฎกกันทำไรไปเข้ากรรมฐานที่เมืองพม่าก็เข้าอีกเข้ากรรมฐานก็ปฏิบัติเหมือนกันอย่างนี้ในประเทศพม่าก็จากพระไตรปิฎกเหมือนกันลองถามท่านอาจารย์เอามาจากไหนก็จากพระไตรปิฎกนั่นแหละเดินโยกรม6 ระยะมาจากไหนก็จากวิสุทธิมรรคเป็นหลักสูตรประโยค8ประโยค9ของประเทศไทยทุกวันนี้แหละเพราะฉะนั้นจะว่ามาจากประเทศไหนก็ว่าเอาเถอะถูกทั้งนั้นจากประเทศพม่าก็ถูกจากประเทศไทยก็ถูกเพราะว่าพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันเหมือนกันสังฆนาก็ไปช่วยสังฆนาประเทศพม่าก็ไปทั้ง2 เดือนพระสงฆ์ไทยก็ไปกันเยอะไปทำสังฆนาประเทศพม่าก็กรรมะพระไตรปิฎกร่วมกันก็อันเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นจะว่าเอามาจากพม่าก็เอายินดีถูกต้องแต่ว่าเอามาจากเมืองไทยก็ถูกต้องเพราะมันเป็นภาษาบาลีเหมือนกันหมดลูกพอเดียวกันนะลูกพอเดียวกันโยมเอ้ยโปรดเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะเอาละท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้อาตมาไขปัญหาได้ตอบปัญหาที่มีผู้สงสัยข้องใจมาถึง5 ข้อข้อที่ 1สมัยนี้พระศรีอริยไตรมีไหมไม่มี2มีพระกับโยมว่าไม่ต้องภาวนารู้อยู่เฉยๆไม่เป็นกรรมฐานเป็นอะไรเป็นญาณคติธรรมโมหะโลภะทิฏฐิวิโตวิจารข้อที่ 3มีผู้สงสัยว่าพองน้องไม่มีในพระไตรปิฎกถูกต้องไม่มีแต่แปลมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่10เล่มที่12หน้าที่325 103มีผู้สงสัยว่าพองน้องนี่เป็นของพม่าบ้างเป็นของเขมรบ้างไม่จริงเป็นของคนไทยพองน้อยภาษาไทยแต่แปลมาจากภาษาบาลีของพระพุทธเจ้ามีผู้ออกทีวีว่ากรรมฐานนี้หลวงพ่อไปเรียนมาจากประเทศพม่าจริงหรือ
จริงจริงเพราะอะไรเพราะว่าเข้าปฏิบัติอยู่นะธาตุ7 เดือน 19 วันแล้วไปอยู่พม่าอีกนั่นก็พระไตรปิฎกอันเดียวกันถ้ารับรองว่าพระไตรปิฎกภาษาพม่าภาษาไทยก็เป็นอันเดียวกันก็จะว่าไปเรียนจากพม่าก็ถูกจะว่าไปเรียนจากประเทศอังกฤษก็ถูกเยอรมันก็ถูกเพราะภาษาบาลีเหมือนกันได้เท่านี้แหละจบแล้วหมดเวลาแล้วไขปัญหาได้5 ข้อยังอีกหลายข้ออยู่ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายบัดนี้รายการไขปัญหาในหมุนเวียนเปลี่ยนบรรจบพบท่านอีกวาระหนึ่งคราวก่อนโน้นอาตมาไปต่างจังหวัดเนื่องจากไปตรวจการคณะสงฆ์ในภาคที่ปกครองอยู่คือภาค 9ไปหลายจังหวัดได้มอบให้ท่านพระครูประหลัดพนมเป็นผู้ทำหน้าที่แทนออกอากาศไขปัญหาบัดนี้อาตมาได้เดินทางกลับมาถึงแล้วก็จะได้ไขปัญหาต่อแล้วท่านพระครูก็มีธุระทำกิจอย่างอื่นไม่สามารถจะมาปรึกษาถามซึ่งกันและกันได้ก็จะขอว่าเดียวปัญหาต่อไปมีผู้ถามว่ากรรมฐานเป็นของพม่าหรือเป็นของพระพุทธเจ้าตอบว่ากรรมฐานเป็นของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของพม่าแต่ถ้าพม่าเอาไปปฏิบัติก็เป็นของพม่าใครเอามาปฏิบัติเป็นของไทยใครปฏิบัติก็เป็นของคนนั้นเหมือนความรู้ในพระไตรปิฎกอาตมารู้ก็เป็นของอาตมาโยมรู้ก็เป็นของโยมถ้าจะถืออย่างนี้ก็ใช่กรรมฐานเป็นของพม่าถ้าพม่าปฏิบัติแต่พระไทยปฏิบัติก็เป็นของพระไทยแต่ทุกคนทิ้งกรรมฐานมาได้เลยพระเนรในศาสนานี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานเป็นของใครของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนกรรมฐานกันแรกในโลกก็คือวิปัสสนากรรมฐานทั้งสมถกรรมฐานด้วย2 อันนั่นแหละสอนที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีคือปฐมเทศนาเทศกันแรกในโลกนั่นแหละคือวิปัสสนากับสมถกรรมฐานตรงไหนเป็นสมถะมรรค8จงดูสิพระพุทธเจ้าเทศทางสายกลางคือมรรค8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเห็นชอบนี่เป็นปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวอันนี้เป็นศีลสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นสมาธินี่แหละเป็นสมถะกรรมฐานเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเทศกันแรกในโลกเทศทางสมถะและวิปัสสนาปัญหาจึงมีว่ากรรมฐานเป็นของพระม่าหรือของพระพุทธเจ้าเป็นของพระพุทธเจ้าถามว่าคำว่า TM ที่มีผู้นำมาสอนกันอยู่ในหมู่นักเรียนบ้างครูบ้างชาวบ้านบ้างข้าราชการบ้างเป็นสมถะหรือเป็นวิปัสสนาหมายความแค่ไหนดีหรือไม่ดีตอบ PM ที่มีผู้นำมาสอนกันอยู่ในหมู่นักเรียนบ้างครูบ้างนั้นเป็นสมถะกรรมฐานดีไหมดียังไงถ้าใครทำแล้วมันเป็นบุญเนี่ยมันเป็นบาปที่ไหนบุญทุกคนก็ต้องการไม่เป็นบาปดีไหมดีควรทำไหมควรทำเอาเถอะจะเป็นฝรั่งเป็นใครมาสอนเอาเท่านั้นแหละถ้าต้องการนะรังเนื้อชอบรังยาเขาไปสอนตามโรงเรียนต่างๆเก็บเงินครั้งแรกเด็กคนละ200 บาทผู้ใหญ่คนละ400เดี๋ยวนี้เก็บเด็ก400ผู้ใหญ่600ต่อมาขึ้น 1,000อาตมาไปต่างจังหวัดไปพบผู้แทนเขาไปทำกรรมฐาน TM มาเสียไป800 บาทดีทำเถอะสมถะกรรมฐานดีทั้งนั้นแหละเพราะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลไอ้ฝรั่งมาสอนเอาของฝรั่งก็เอาของพระพุทธเจ้านั่นแหละ TM ก็ของพระพุทธเจ้าเป็นภาษาฝรั่งเข้ามาแล้วเราก็อาจจะตื่นไปที่จริงก็คือของพระพุทธเจ้าสมถะกรรมฐานมีมาก่อนแล้วพระพุทธเจ้าเทศมาแล้วพระสงฆ์ก็สอนอยู่แล้วในเมืองไทยก็คือสมถะนั่นแหละจะว่าไงก็เป็นสมถะแต่ตั้งชื่อเป็นฝรั่งซะมันก็โคเก๋ไปหน่อยก็ดีโยอยากได้ก็ไม่เป็นไรเอาเถอะดีทั้งนั้นญาติโยมนักเรียนก็ควรปฏิบัติครูก็ควรปฏิบัติชาวบ้านก็ควรปฏิบัติข้าราชการพ่อค้าประชาชนปฏิบัติเถอะเมื่อพระไทยสอนโชว์ฝรั่งไม่ได้ฝรั่งสอนดีเอาเลยมันเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นใครสอนก็เอาเถอะขึ้นอยู่กับของดีแล้วไม่ควรจะอยู่เฉยๆแต่ใช้ภาษาฝรั่งหน่อยเราก็อาจจะตื่นตัวขึ้นมาได้นั่นเป็นวิธีหนึ่งกุศโลบายช่วยกันเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้าดีทั้งนั้นโยมแล้วก็มีโอกาสก็ต่อวิปัสสนาเลยจะเอาสมถะจนได้ฌานเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ยิ่งดีหลายเอาเถอะทำไปเถอะดีส่งเสริมกันไม่เป็นไรดีกว่าไม่ทำหลายเท่า
มีผู้ถามมาว่านั่งภาวนาไปภาวนาไปได้เห็นดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาอยากทราบว่าดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญามีจริงหรือไม่อ้างหลักฐานประกอบเลยโอ้ดวงศีลเจ้าว่าดวงศีลมันก็ว่าเอาที่เราตั้งขึ้นมาเองไม่ยากอะไรดวงสมาธิเราก็ตั้งขึ้นมาเองดวงปัญญาก็ตั้งขึ้นมาเองสิมันจะยากอะไรมีเท่านั้นแหละเอาจะให้เป็นดวงศีลทำไมสมมติเดินจงกรมนั่งภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอนั่นแหละดวงศีลก็อยู่ที่พองนั่นแหละดวงสมาธิก็อยู่ที่พองดวงปัญญาก็อยู่ที่พองที่ยุบอย่างไงน่ะจะตั้งชื่อเป็นดวงก็ได้เท่านั้นแหละจะตั้งชื่อเป็นศีลสมาธิปัญญาก็ได้เท่านั้นมันถูกแล้วอันนี้เขามาสมมติกันขึ้นไม่ผิดดอกดวงศีลเอาละเอาอยู่ตรงไหนเอาถ้ากำหนดพองน้อมหนอก็อยู่เหนือสะดือ2 นิ้วนี่แหละถ้าได้ยินน้อยน้อก็อยู่ที่หูนั่นแหละถ้าเห็นน้อให้น้ออยู่ที่ตานั่นแหละถ้าได้กลิ่นน้อก็อยู่ที่จมูกนั่นแหละถ้ารสน้อก็อยู่ที่ลิ้นนั่นแหละถูกน้อก็อยู่ที่กายนั่นแหละคิดน้อก็อยู่ที่หัวใจนั่นแหละนี่แหละคือดวงศีลนั่นน่ะดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาเรามาสมมุติเรียกกันขึ้นดวงก็คือมันไปรวมกันเข้าเป็นวงกลมหมายความว่าพองน้องใจเรารู้อยู่ที่พองขณะนั้นกายกรรมวจีกรรมบริสุทธิ์นั่นแหละคือศีลก็มาตั้งชื่อว่าดวงศีลไม่ผิดเอาเราตั้งเอาเองเนี่ยไม่จะยากอะไรแต่ว่าเป็นดวงศีลก็ได้เป็นว่าอะไรล่ะเป็นหัวข้อศีลก็ได้ว่าเป็นตัวศีลก็ได้จะว่าอะไรก็ว่าเองเราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะยากอะไรนะทีนี้ดวงสมาธิขณะที่ว่าพองน้อยใจมันไม่เผลอนั่นแหละคือสมาธิก็ถือว่าเป็นดวงก็แล้วกันเพราะจิตอยู่เท่านั้นดวงเท่านี้ดวงศีลเมื่อจิตยึดอารมณ์ตรงนี้จิตก็นับเป็นดวงได้เพราะฉะนั้นสมาธิก็นับเป็นดวงไม่ผิดเราสมมุติกันขึ้นทีนี้ดวงปัญญาที่รู้ตั้งแต่พองน้อเริ่มพองกลางพองสุดพองนี้ตัวสัมปชัญญะคือตัวปัญญาจะเรียกว่าดวงปัญญาก็ไม่ผิดไม่เสียหายอะไรเลยเพราะฉะนั้นดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาว่าไปเถอะว่าเอาเองไม่ยากไม่หนักไม่หนาอะไรถูกว่าได้ทางนั้นนะมีจริงหรือเปล่ามีจริงหลักฐานก็มีอะไรหลักฐานก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละภาวนาพองหนอยุบหนอขวายยังหนอสายยังหนอกับวิสัมนั่นแหละหลักฐานไม่มีอะไรหรอกถูกต้องนะทีนี้ปัญหาข้อต่อไปนั่งภาวนาไปได้เห็นพระพุทธเจ้าบ้างเห็นพระอรหันต์บ้างเห็นพระธาตุเกศแก้วจุลมณีบ้างเห็นเทวดาบ้างเห็นจระเข้บ้างเห็นเสือบ้างเห็นงูบ้างเห็นคนตายมาขอส่วนบุญบ้างมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไปเมื่อวานนี้เองวันนี้เองมานั่งไปเห็นเป็นผู้หญิงไปเดี๋ยวมาบอกขอให้ถวายผ้าไตรให้ด้วยมีผู้หญิงเนี่ยชีที่นั่งเลยต้องไปซื้อผ้าไตรมาถวายเนี่ยอาตมารับเองถามว่ามาถวายทำไมบอกว่ามีเป็นรูปผู้หญิงมาบอกเมื่อก่อนจะมาเข้ากรรมฐานก็ปรากฏหนหนึ่งขณะเข้ากรรมฐานแล้วจะกลับแล้วก็บอกว่าขอให้ถวายผ้าไตรอุทิศส่วนบุญให้เขาด้วยเลยผู้หญิงคนแม่ชีคนนี้เลยซื้อผ้าไตรมา550 บาทหรืออะไรไม่รู้มาทำพิธีถวายอุทิศส่วนบุญให้ผู้หญิงที่มาปรากฏเวลานั่งกรรมฐานทีนี้ปัญหาก็มีว่านั่งภาวนาไปได้เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ในยานไหนอยู่ในยานลืมตาแล้วไม่เห็นนะเนี่ยแต่เวลานั่งไปเห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้าจับมือถือแขนได้พูดได้คุยได้บางองค์นั่งไปเห็นพระอรหันต์ท่านมาฟังเทศน์บ้างมาให้ปรากฏบ้างบางองค์นั่งไปแล้วบางคนนั่งไปก็ไปเห็นพระธาตุเกศแก้วจุลมณีบ้างบางคนนั่งไปเห็นเทวดาบ้างบางคนนั่งไปก็เห็นจระเข้อันนี้เป็นพระท่านนั่งไปเห็นจระเข้เห็นเทวดานี่เป็นฆราวาสเห็นเสือนี่คนนั่งไปเห็นเสือตกใจมีผู้หญิงคนนั่งไปเห็นงูร้องสุดเสียงเลยที่เห็นงูเห็น2 คนคนหนึ่งเคยฆ่างูมา2 ตัวผัวเมียงูเวลาเป็นสาวเวลามันนั่งงูมันวิ่งเขามันร้องสุดเสียงเลยลุกขึ้นวิ่งหนีเลยแล้วลืมตาเลยก็ไม่มีนะล่ะเนี่ยอันนี้ท่านเรียกว่ายานหลอกมันอยู่ในยานไหนปัญหามีอยู่ว่าผู้ที่ถามว่านั่งภาวนาไปได้เห็นพระพุทธเจ้าบ้างเห็นพระอรหันต์บ้างเห็นพระธาตุเกศแก้วจุลมณีเจดีย์สถานบ้างเห็นเทวดาบ้างเห็นจระเข้บ้างเห็นเสือบ้างเห็นงูบ้างเห็นคนตายขอส่วนบุญบ้างเป็นสมถะหรือวิปัสสนาเป็นสมถะท่านเรียกว่าอยู่เป็นวิปัสสนาก็มีแต่วิปัสสนานั้นท่านเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสอยู่ในยานที่3เนี่ยเรียกว่าสัมมาสนญาณอยู่ในยานที่3อย่างแก่เข้าขีดยาน4อ่อนๆ
อันนี้เป็นสมถะแต่เป็นวิปัสสนาก็อยู่ในเขตสมถะยังไม่ใช่ตัววิปัสสนาแท้ผู้ที่เจริญสมถะก็เห็นได้ผู้จะเจริญวิปัสสนาก็เห็นได้อันนี้มันอยู่ในญาณที่สามนะอยู่ในญาณที่สามเรียกว่าสัมมัสสนญาณญาณที่หนึ่งนามรูปะแยกรูปกับนามนี่เป็นอยู่ในญาณที่หนึ่งสองปัจจยะรู้เหตุผลสามสัมมัสสนะพิจารณารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังตาญาณนี้เป็นจินตญาณนี่เป็นเขตสมถะญาณหนึ่งถึงญาณที่สามเป็นเขตสมถะกรรมฐานเพราะฉะนั้นตอบว่าอยู่ในญาณไหนอยู่ในญาณที่สามจะแก้อย่างไรจึงจะเป็นวิปัสสนาไม่ยากถ้าเห็นเป็นพระพุทธเจ้ามาให้กำหนดดูเห็นน้อยจะหายไปแต่ถ้าลืมตาก็ไม่มีนะล่ะปู่เข้าใจให้ถูกนะลืมตาแล้วไม่มีภาพนิมิตทั้งหลายที่เห็นเหล่านี้ในวิปัสสนาทั้งวิปัสสนูปกิเลสเป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งที่เขาไปกวนให้วิปัสสนาเศร้าหมองตัววิปัสสนาแท้ๆคือขันธ์ห้ารูปกับนามพองหนอยุบหนอท้องพองท้องยุบตัวนี้เป็นตัววิปัสสนากำหนดตรงนี้แต่ในขณะนั้นมันแทรกเข้ามานั่นเขาเรียกกรรมฐานรั่วจิตมันออกไปยึดเรื่องอื่นเสียไม่อยู่ในอารมณ์จึงชื่อว่าเป็นอุปกิเลสเพราะทำให้ตัววิปัสสนาซึ่งเรากำหนดรูปนามท้องพองท้องยุบเป็นรูปเป็นนามนี้เป็นวิปัสสนาแท้ๆจะดูความเกิดความดับของรูปในนามตรงนี้แต่อารมณ์อื่นมาแทรกมาแทรกในญาณที่สามนั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสมันมีถึง10อย่างมีโอภาสบ้างมีแสงสว่างบ้างมีปีติบ้างแล้วก็มีศรัทธาบ้างแล้วก็มีญาณบ้างมีสติบ้างมีนิมิตต่างๆบ้างนี่เขาเกิดขึ้นมาในญาณนี้ไม่ใช่ตัววิปัสสนาในบาลีที่เรามัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิมีความรู้ความเห็นอันบริสุทธิ์คือรู้ว่าอันนี้มันเป็นทางผิดไม่ใช่ทางถูกนะวิธีแก้ที่เนี่ยมันผิดแล้วจะแก้ให้ถูกจะแก้อะไรต้องกำหนดรู้ไม่ยากถ้าเห็นเป็นพระพุทธเจ้ามาถ้าอยากจะให้รู้แน่ว่าจริงหรือไม่จริงลืมตาขึ้นก็จะไม่มีอะไรเลยนั่นคือหลอกเรียกว่าญาณหลอกวาลีที่เรากินตามยะปัญญาอันนี้มันเกิดจากการคิดเป็นปัญญาแต่สำเร็จมาจากจิตคิดแต่นักปฏิบัติร้อยทั้งร้อยจะเข้าใจว่าตัวไม่ได้คิดมาเองใช่เพราะสติอ่อนจิตนี่มันมีกำลังกล้ามันเกิดมานานคิดแล้วเรารู้ไม่ทันสติไม่ทันก็เลยนึกว่าตัวไม่ได้คิดเกิดเองทั้งนั้นที่แท้คิดเรียกว่าจินตามยะสำเร็จจากจิตคิดทั้งนั้นถ้าไม่คิดลืมตาก็ยังอยู่แต่นี่ลืมตาแล้วไม่มีอะไรเลยนี่เขาเรียกญาณหลอกเพราะจิตมันสร้างมโนภาพขึ้นมาเองแต่ว่าอย่างนี้ถ้าลืมตาแล้วก็ไม่มีนะอันนี้ท่านในหลักบาลีท่านเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสเป็นกิเลสที่เขาไปควรให้วิปัสสนาเศร้าหมองแต่อันนี้เป็นอารมณ์สมถะไม่ใช่วิปัสสนาแต่คนไม่ปฏิบัติก็จะไม่ทราบนั้นคนนี้ก็เป็นมหาถึง6ประโยคแล้วไปทำก็ไม่นึกว่าตัวถึงมรรคถึงผลถึงนิพพานแล้วตามที่ฟังคำพูดแต่ดีอยู่ทำคนให้มีความสุขทำคนให้ใจเย็นได้ใช้ได้แต่ก็เข้าใจว่าอันนี้อยู่ในญาณที่สามเจตสมถกรรมฐานถ้าวิปัสสนาก็อยู่ในสัมมัสสนญาณเมื่อถึงญาณนี้จะต้องมีอุปกิเลสเกิดขึ้นมากพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นวิปัสสนูปกิเลสแปลว่าสิ่งที่ไปควรให้วิปัสสนาเราญาณเราเศร้าหมองคือผู้ที่ไม่รู้กันนึกว่าอันนี้มันเป็นหนทางแล้วถูกแล้วเป็นหนทางมรรคผลนิพพานแล้วเข้าใจอย่างนั้นท่านจึงกล่าวว่าเป็นวิปัสสนูปกิเลสสิ่งที่ไปควรให้วิปัสสนาญาณของเราเศร้าหมองไม่ใช่เป็นตัวปัญญาไม่ใช่เป็นสิ่งที่สูงอันนี้ในพระไตรปิฎกเขาเรียกว่าญาณทัศนะทำไมจึงเรียกว่าญาณทัศนะคือมันมีความรู้ความเห็นถ้าคนไม่เคยพบเคยเห็นเป็นของที่น่าเชื่อเป็นของที่ตัวเองไม่เคยพบดังนั้นในจุลสาโรปมสูตรพระพุทธองค์จึงทรงแสดงไว้น่าฟังเล่าถึงว่าผู้ที่แสวงหาแก่นแท้ของศาสนานี้บางจำพวกพอแสวงหาไปติดลาภติดสักการะติดสรรเสริญซะคือมีคนเห็นเคร่งครัดมัธยัสถ์ดีเขาก็เลื่อมใสนำลาภสักการะสรรเสริญไปบูชาก็เลยเข้าใจว่าถึงแก่นแล้วพอแล้วหยุดอยู่เท่านั้นพวกนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าได้แค่กิ่งและใบของพระศาสนาหรือของพรหมจรรย์ยังไม่ถึงแก่นแท้พวกที่สองไม่พอใจแค่นั้นเร่งรักษาศีลให้ดี
เรียกว่าศีลวิสุทธิศีลบริสุทธิ์ดีแล้วรักษาศีลเคร่งครัดแล้วก็พอใจแล้วนึกว่าตัวถึงแก่นแล้วบางทีแถมยกตนข่มคนอื่นซะอีกว่าคนอื่นสู้ฉันไม่ได้พวกนี้พระพุทธเจ้าว่าได้แค่สะเก็ดของพรหมจรรย์เท่านั้นหรือของพระศาสนาอีกพวกหนึ่งไม่ติดลาภไม่ติดสักการะไม่ติดสรรเสริญถึงเกิดถึงมีขึ้นก็ตามมีตามได้ไม่ปฏิเสธและไม่ทะเยอทะยานยังไม่พอยังรักษาศีลได้เคร่งครัดอีกด้วยแล้วก็ยังไม่พอยังเล่นสมาธิฝึกสมาธิเจริญกรรมฐานบทใดบทหนึ่งใน40อย่างนั้นจนกระทั่งได้สมาธิดีอยู่ตามป่าถือกฎถืออะไรก็มีอยู่ตามบ้านตามเมืองก็มีแต่เล่นสมาธิคือสมถะแล้วก็นึกว่าดีแล้วพอใจแล้วบางทียกตนข่มคนอื่นว่าพวกนั้นอยู่แต่บ้านในช่องไม่ออกป่าปฏิบัติสู้ฉันไม่ได้ใจก็คิดอย่างนี้หรือพูดออกไปด้วยพวกนี้ก็ได้ถ้าอุปมาคนเข้าไปหาแก่นก็ได้แค่เปลือกของต้นไม้ยังไม่ถึงแก่นแต่เข้าใจไปถึงแก่นซะแล้วอีกจำพวกหนึ่งไม่ติดลาภสักการะสรรเสริญและไม่อยู่พอใจอยู่แค่รักษาศีลบริสุทธิ์ไม่พอใจอยู่แค่เล่นสมาธิคือเจริญสมถะเท่านั้นเจริญวิปัสสนาต่อจนกระทั่งญาณที่1แยกรูปแยกนามได้ญาณที่2รู้เหตุและผลญาณที่3ถึงญาณที่3สัมมัสสนญาณถึงตรงนี้แหละชักยุ่งแล้วทีเนี้ยพอฝึกไปไปเห็นอะไรต่ออะไรต่างๆเห็นพระเจดีย์เห็นพระพุทธรูปเห็นพระพุทธเจ้าเห็นป่าเห็นแม่น้ำเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นถาดเกศแจ้จุลมณีสารพัดที่จะเห็นเทพบุตรเทวดาเห็นนรกสวรรค์จิตมันคิดขึ้นมาก็คล้ายๆเห็นจริงแต่ทอดตัวไม่เคยเห็นนั่นเนี่ยก็เลยติดอยู่แค่นี้พอใจแค่นี้นับว่าถึงแล้วนึกว่าดีแล้วก็เลยหยุดแค่นี้ไม่ก้าวหน้าต่อไปพระพุทธเจ้าว่าพวกนี้ได้แค่กระพี้ดูสิยังไม่ถึงแก่นได้แค่กระพี้ของพรหมจรรย์โปรดเปิดดูได้ในพระไตรปิฎกเล่มที่12จุลสาโรปมสูตรมหาสาโรปมสูตร2สูตรติดกันนี่เรียกว่าญาณทัศนะเพราะฉะนั้นที่เล่าคุยกันกับผู้ที่ไปปฏิบัติคนหนึ่งไปพบกันต่างจังหวัดเล่าว่าตัวไปปฏิบัติแล้วไปเห็นพระพุทธเจ้าแล้วแค่นี้แหละอยู่ในญาณ3เรียกว่าญาณทัศนะถ้าสายญาณ3เรียกว่าสัมมัสสนญาณญาณนี้เป็นเครื่องพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่พระพุทธเจ้าเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสสิ่งที่ไปควรให้วิปัสสนาเศร้าหมองตัววิปัสสนาจริงอยู่กับรูปกับนามแต่ขณะนั้นทิ้งแล้วไปยึดนิมิตนั่นเรียกว่าเนรมิตขึ้นลืมตาแล้วไม่มีที่ถูกลืมและต้องยังอยู่นั่นจึงจะใช้ได้ถ้าลืมแล้วไม่มีก็ใช้ไม่ได้แล้วไม่จริงแล้วนั่นมันหลอกเราได้อย่างท่านผู้หนึ่งนั่งไปเห็นเทวดาโอ้ยสวยแล้วใส่แต่พวงอุบาก็คิดอยากจะดูฐานของเทวดาเขาแล้วหายสิแล้วเสียดายนั่งก็ไม่เห็นอีกว่าอย่างนี้นะนี่เล่าให้อาตมาฟังอย่างนี้ก็อยู่ในขั้นเดียวกันเรียกว่าญาณทัศนะอยู่ในญาณที่3เป็นเขตสมถะไม่ใช่เขตไม่ใช่วิปัสสนาแต่ว่าจวนจะเข้าวิปัสสนาแต่ยังเข้าไม่ได้อันนี้ท่านเรียกว่าสัมมัสสนญาณในระหว่างนี้แหละจะต้องมีอุปกิเลสถึง10ข้อเกิดขึ้นในระหว่างนี้อุปกิเลส10ข้อนี้สำคัญมากทำให้คนที่ไม่เคยรู้เคยเห็นนึกว่าตัวถึงมรรคผลนิพพานแล้วก็พอใจอยู่แค่นั้นแหละพอใจอยู่แค่นั้นแหละนึกทึกทักตัวเองว่าถึงมรรคถึงผลถึงนิพพานแล้วดังนั้นจึงถือว่าเป็นอุปกิเลสของนักปฏิบัติถ้าไม่มีครูอาจารย์จะต้องติดอยู่ตรงนี้ติดว่าตัวถึงติดว่าตัวได้แล้วก็เลยไม่เจริญก้าวหน้าต่อไปดังนั้นจึงสำคัญอยู่อุปกิเลสที่เกิดขึ้นในระหว่างญาณที่3นี่มีถึง10ข้อ1โอภาสแปลว่าแสงสว่าง2ปิติความเอิบอิ่มใจ3ปัสสัทธิความสงบใจ4สุขความสบาย5ศรัทธาความเชื่อ6ปัคคาหะความเพียร7อุปทานะสติปรากฏชัดเกินไป8ญาณความรู้9อุเบกขาความวางเฉย10นิกันติความใคร่จะได้อธิบายย่อๆเพื่อให้เข้าใจถ้าใครไปพบแค่นี้อย่าติดอยู่แค่นี้อย่านึกว่าตัวถึงมรรคผลนิพพานแล้วมันจะเสียเวลา1โอภาสท่านแปลว่าแสงสว่างมีลักษณะซึ่งคนสังเกตเป็นข้อที่1จะมีแสงสว่างเท่าหิ่งห้อยก็มี
เท่าไฟฉายก็มีเท่าตารถยนต์เท่าตารถไฟก็มีสว่างจ้ามาก็มีพุ่งตรงมาก็มีสองบางครั้งสว่างทั้งห้องสว่างจนมองเห็นตัวเองก็มีน่าแปลกไหมนั่งอยู่เฉยๆสว่างหมดทั้งห้องเลยบางทีก็นั่งเห็นตัวเองมองเห็นตัวเองชัดแจ๋วอยู่ในแสงสว่างนั่นแหละนี่คนไม่เคยกันนะบอกโอ้นี่เก่งแล้วอะไรไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยที่แท้เป็นญาณ3เท่านั้นเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส3สว่างคล้ายกับห้องไม่มีฝากั้น4สว่างคล้ายกับเห็นสถานที่ต่างๆมาปรากฏเฉพาะหน้าเราเคยอยู่มันสว่างเนี่ยเหมือนกับไม่มีฝามีอะไรมากั้นทะลุโปร่งไปหมดเลยและบางทีก็คล้ายกับสถานที่ต่างๆมันมาปรากฏเฉพาะหน้าของเราเหมือนกับเห็นจริงๆป่าก็เป็นป่าจริงแม่น้ำก็เป็นแม่น้ำจริงๆเรือก็เป็นเรือจริงเสือก็เป็นเสือจระเข้เป็นจระเข้มันปรากฏงูก็เป็นรูปงูมาแต่ลืมตาแล้วไม่มีแต่ในขณะนั้นเหมือนกับเป็นของจริง5สว่างจนเห็นประตูเปิดเอามือไปปิดบ้างลืมตาดูบ้างยกมือขึ้นดูบ้างเพื่อในขณะที่สว่างมันเหมือนกับประตูเปิดโล่งออกมาเราก็เอามือไปปิดประตูไว้ที่แท้เปล่าไม่มีอะไรที่ลืมตาดูก็ไม่เห็นมีอะไรบางทีก็ยกมือขึ้นดูบ้างนี้ก็เป็นโอภาสทำให้คนหลงทาง6สว่างจนเห็นดอกไม้สีต่างๆมาปรากฏอยู่ใกล้ๆคือเห็นสวนดอกไม้สีต่างๆโอ้สวยงามดูเพลินบางคนจะต้องเห็นอย่างนี้ก็มีโอ้ยดอกไม้เบญจพรรณมันสวยดอกกุหลาบดอกเรียงเป็นแถวลืมตาแล้วไม่มีข้อ7บางทีเห็นทะเลตั้งเยอะนั่งหลับตาอยู่นี่มันเห็นเป็นทะเลมีเต่ามีปลามีอะไรแหวกว่ายเป็นแถวอะไรเนี่ยท่านมีตัวอย่างคือพระเถระ2รูปหนึ่งพอแสงสว่างเกิดขึ้นมองเห็นดอกไม้ที่ลานพระเจดีย์แล้วบอกเพื่อนมาดูอีกรูปหนึ่งพอแสงสว่างเกิดขึ้นมองเห็นทะเลตั้งเยอะหนึ่งแล้วก็บอกเพื่อนมาดูนี่เวลาเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้นึกว่าจริงๆแต่แท้ๆญาณนี้มันญาณหลอกก็เลยกินตาญาณ8มีแสงสว่างพุ่งออกมาจากร่างกายและจากหัวใจของตัวเองก็มี9สว่างจนนิรมิตเป็นรูปช้างได้เช่นอาจารย์นิรมิตให้ลูกศิษย์ดูแต่ตัวเองกลับป่วยจนวิ่งหนีลูกศิษย์ต้องจับชายจีวรไว้ก็มีคือมีพระองค์หนึ่งท่านฝึกสมาธิแล้วลูกศิษย์ก็ฝึกให้ลูกศิษย์ทำได้เป็นพระอรหันต์ก่อนลูกศิษย์ก็เห็นว่าอาจารย์ยังไม่สำเร็จก็มาเยี่ยมเลยถามว่าอาจารย์ฝึกสมาธิหรือเปล่าผมฝึกทุกวันเลยคุณอยากจะดูอะไรล่ะผมอยากจะดูช้างครับอาจารย์เขาเข้าสมาธิเป็นช้างมาเลยนึกถึงช้างเป็นช้างมาแล้วลูกศิษย์ก็ตามเข้าไปแล้วให้เข้ามาอาจารย์มันก็ช้างก็เดินลู่เข้ามาเดินลู่เข้ามาก็มันร้องครับพอช้างร้องแผดเสียงกลัววิ่งหนีลูกศิษย์ก็จับชายโยนอาจารย์ครับอาจารย์ครับพระอรหันต์เขาไม่กลัวหรอกได้สติเลยก็เลยลูกศิษย์ก็เลยสอนให้ทำวิปัสสนาต่อจึงได้เป็นพระอรหันต์นี่ท่านเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสสิ่งที่ไปกวนให้ตัววิปัสสนาเศร้าหมองโดยตัวเองเข้าใจว่าถึงมรรคผลนิพพานแล้วอันนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าญาณทัศนะเห็นมีความรู้ความเห็นเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ก็นึกว่าตัวถึงมรรคถึงผลแล้วก็พอใจอยู่แค่นั้นอย่างนี้เรียกว่าได้กระพี้ของศาสนานั้นเราจึงเห็นได้ว่าจริงและใบแล้วก็สะเก็ดเปลือกกระพี้ยังไม่ถึงแก่นผู้ที่ได้ลาภสักการะถ้าสรรเสริญเท่ากับได้จริงและใบผู้ที่รักษาศีลบริสุทธิ์เท่ากับได้สะเก็ดผู้ที่เล่นสมาธิเท่ากับได้เปลือกผู้ที่เล่นวิปัสสนาแต่ถึงญาณ3เท่ากับได้กระพี้เท่านี้ฝันผู้ที่เล่นเลยขึ้นไปโน้นอีกจนกระทั่งถึงญาณที่16นั่นแหละจึงเป็นชื่อว่าได้วิมุตติแปลว่าหลุดพ้นบางคนก็ได้เจโตวิมุตติบางคนก็ได้ปัญญาวิมุตติถูกต้องโดยกันทั้งนั้นนี่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสถึงตรงนี้นะวิปัสสนูปกิเลสคือข้อที่2ปีติแปลว่าความอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจความเอิบอิ่มมีอยู่5ประการ1ขุทกาปิติเล็กๆน้อยๆ2คณิกาปิติชั่วขณะ3โอกันติกาปิติเป็นพักๆ4โอเพงคาปิติอย่างโลดโผน5ปรณาปิติซาบซ่านอันนี้ลักษณะของปิติมีมากโปรดฟังอธิบายต่อไปในข้อที่1ขุทกาปิติเล็กน้อยมีลักษณะดังนี้คือมีสีขาวต่าง
แล้วก็เยือกเย็นขนลุกมึนตึงหนักถ้าปีติอันนี้เกิดนะจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ดูสีมันมีสีขาวนะแล้วมีลักษณะเยือกเย็นบางทีขนลุกบางทีมึนตึงบางทีหนักบางคนก็น้ำตาไหลบางคนก็หนังหัวพองสยองก้าวคล้ายๆกลัวผีบางคนก็ตัวชาพองขึ้นสูงขึ้นแต่มันก็ลบตึงลงไปแล้วก็ตั้งต้นใหม่บางทีตัวใหญ่ออกทั้งขาทั้งแขนสูงแต่บางทีแขนยาวขายาวฟันยาวออกไปก็มีนั่งอยู่เฉยๆขายาวออกบางคนนั่งอยู่แขนยาวออกบางคนนั่งอยู่เฉยฟันยาวออกจนมือจับเข้าไปก็มีบางคนนั่งอยู่สูงขึ้นจนจดหลังคาโน่นก็มีบางคนสูงขึ้นจนถึงเข่าก็มีอันนี้เป็นลักษณะของปิติเรียกว่าคุตกาปิติทีนี้คณิกาปิติชั่วขณะมีสีแดงด่างๆถ้าจะดูสีเกิดในจักขุทวารโดยเป็นสายฟ้าแลบแต่เป็นประกายเป็นประกายดังตีเหล็กไฟก็มีบางทีแสบทั่วกายแข็งที่เป็นดังแมลงเม่ามันจับมันไต่ตามตัวบางทีร้อนตามตัวบางทีหัวใจสั่นหัวใจไหวบางทีก็ขนลุกขนชันบ่อยๆแต่ไม่มากนะบางทีคันยิบคล้ายมดไต่ไรคลานตามหน้าตามตัวบางทีเป็นดังปลาตอดเป็นดังเส้นเอ็นชักเป็นต้นบางทีก็มีอาการคล้ายๆกับน้ำร้อนที่กำลังเดือดพรั่งบางทีก็เหมือนปลาผุดขึ้นในเวลาโยนเศษอาหารลงไปให้อันนี้ก็เป็นลักษณะของปีติอย่างหนึ่งเรียกว่าคณิกาปีติทีนี้ยังมีอีกโอกนิกาปีติเนี่ยมีลักษณะดังนี้คือตัวไหวตัวเอ็นตัวโยกตัวโครงนั่งอยู่เฉยๆมันไหวมันเอ็นโยกโครงไม่ได้บางคนสะบัดร้อนสะบัดหนาวสะบัดมือสะบัดเท้านี่คือโอกนิกาปิติบางทีก็มีอาการสั่นๆบางทีมีอาการสูงต่ำๆคล้ายเตียงมันจะคว่ำบางทีก็มีอาการสั่นๆและบางทีก็มีอาการสูงต่ำๆคล้ายเตียงจะคว่ำคลื่นไส้ดุจจะอาเจียนและบางทีอาเจียนออกมาจริงก็มีบางทีก็เป็นดุจจะละลอกซัดบางทีสั่นละรัวดุจจะไม้ปักน้ำไหลบางทีก็มีสีเหลืองอ่อนสีดอกผักตบนี่ก็มีกายโยกไปโยกมามีอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวนี่เป็นลักษณะของโอกนิกาปีติทางนั้นถ้าเราไม่สังเกตก็นึกว่าเป็นของไม่ดีที่แท้เป็นของดีอยู่บางครั้งก็มีอาการวูบวาบมาจากข้างล่างมาบางครั้งก็วูบวาบมาจากข้างบนบางทีคล้ายๆเล่นโต้คลื่นอยู่ในน้ำโต้คลื่นอยู่ในน้ำเล่นโต้คลื่นอยู่ในน้ำบางทีจะรู้สึกว่าร่างกายเราผิดปกติอันนี้ก็เป็นลักษณะของญาณที่3โอกนิกาปิติทีนี้มาถึงปีติที่4เรียกว่าอุเพงคาปิติมีลักษณะเป็นยังไงกายสูงขึ้นตัวเบาตัวลอยนี่อยู่ในญาณที่3บางทีคันยุบยิบดูจะรถไต่ไรตามหน้าตามตัว3ลงท้องเดินเป็นวิตบางคนอยู่ดีๆท้องเดินลงท้องได้สะโพกไปข้างหน้าบ้างไปข้างหลังบ้างคล้ายคนผลักหน้าขมำลงไปได้เท่านี้แหละจบแล้วหมดเวลาแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้โดยอำนาจคุณวสีรัตนตรัยอติไสยบุญญเขตขอท่านผู้ใจบุญทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทินท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายวันนี้รายการไขปัญหาเรื่องนี้เวียนเปลี่ยนมันจบพบท่านอีกวาระหนึ่งเนื่องจากว่าท่านพระครูปรัตพนมก็ไม่สบายต้องไปหาหมออาตมาก็เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดในโอกาสมาไขปัญหาองค์เดียวอาตมาไปหลายจังหวัดเนื่องจากไปตรวจเยี่ยมประสงค์ในภาคที่ปกครองอยู่ไปขอนแก่น100 เอ็ดสารคามเพิ่งกลับมาดังนั้นวันนี้ก็ได้โอกาสมาไขปัญหาการไขปัญหาก็คือการอธิบายธรรมะที่มีผู้สงสัย
อันนี้ก็จะได้วิสัชนาไขปัญหาต่อไปมีท่านคนหนึ่งถามปัญหามาว่าเรื่องแรกก็ถามอย่างนี้กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิมุนีที่เคารพผมเคยนมัสการถามข้อข้องใจกับพระคุณท่านมา2-3 ครั้งแล้วทุกครั้งผมได้รับคำตอบกระจ่างดีมากคราวนี้ผมมีข้อข้องใจต้องขอรบกวนพระคุณท่านอีกกล่าวคือความเป็นมาของผู้ซึ่งชาวพุทธทั้งหลายใช้จุดบูชาพระมีกำเนิดมาอย่างไร2การจุดธูปเคารพบูชาสิ่งต่างๆนั้นผมเห็นเขาจุดกันไม่เหมือนกันอาทิเช่นการจุดบางโอกาสจุดเพียง1 ดอก3 ดอก9 ดอกเขากระทำกันหมายถึงอะไรเท่าที่ผมทราบและสังเกตดูเวลาเราเคารพศพก็ใช้ธูปเพียง1 ดอกแต่บางคนเขาจุดเพื่อบูชาพระพุทธเขาใช้เพียงดอกเดียวเท่านั้นผมถามเขาดูเขากลับบอกผมว่าผมไม่รู้จริงผมเองก็งงจึงให้จะขอความกรุณาได้ไขข้อข้องใจ3 ข้อนี้อาจจะเป็นปัญหานอกประเด็นไปหน่อยแต่ก็เป็นข้อข้องใจมานานแล้วผมไม่ทราบจะไปถามใครคือเมื่อเวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะแต่งตั้งใครสักคนหนึ่งไปเป็นเอกอัครราชทูตต่างประเทศพระองค์จะต้องประทานใบมะตูมให้ท่านผู้นั้นทับนิ้วหมายความว่าอย่างไรเป็นพิธีทางพุทธหรืออย่างไรหรือว่าเป็นพิธีพราหมณ์สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณท่านมาณที่นี้ด้วยกราบนมัสการมาโดยความเคารพเทพรักกตัญญูปัญหานี้ก็ไขความเป็นมาของธูปซึ่งชาวพุทธต้องการใช้จุดบูชาพระมีกำเนิดเป็นมาอย่างไรอันที่จริงธูปนี่หมายถึงของหอมเพราะในระเบียบนั้นในการบูชานั้นบูชากถาแต่มันมีเรื่องบูชาเหตุที่จะมีเรื่องเกิดขึ้นก็เพราะว่าปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นมงคลในโลกคนบางจำพวกก็เข้าใจว่าเสียงเราตื่นขึ้นได้ยินอะไรอันนั้นแหละเป็นมงคลบางพวกก็เห็นว่าตื่นขึ้นเราเห็นอะไรอันนั้นเป็นมงคลบางพวกว่าตื่นขึ้นเราได้ยินอะไรเสียงอะไรเสียงนั้นเป็นมงคลถกเถียงกันหลายจำพวกจึงจะเห็นบางคนว่าตื่นขึ้นเราคิดถึงอะไรเรื่องนั้นแหละเป็นมงคล3ปัญหานี่ถกเถียงกันอยู่ไม่มีใครโต้ตอบกันได้ตอบก็ตอบได้แต่ไม่หายสงสัยคนก็แตกเป็น3 พวกหนึ่งก็ว่าตื่นขึ้นเห็นอะไรนั่นแหละเป็นมงคลจริงบางหนึ่งก็ว่าตื่นขึ้นได้ยินเสียงอะไรนั่นแหละเป็นมงคลพวกนึงก็จริงพวกนึงคัดค้านพวกนึงก็บอกไม่ใช่ตื่นขึ้นเราคิดอะไรนั่นแหละเป็นมงคลก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเมื่อเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาถกเถียงกันถึงมนุษย์พรหมเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาท้าวสักกเทวราช12 ปีจึงได้พากันกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสมงคล38ว่าอาเสวนาจะพาลนังตันดิตามันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังขมุตตมังอย่างนี้เป็นต้นในมงคลที่1ไม่คบคนพาลมงคลที่2คบหาบัณฑิตมงคลที่3ตั้งจิตบูชาทั้ง3อย่างนี้เป็นมงคลหนักหนานี่ไม่คบคนพาลคบหาบัณฑิตที่คนบุญคิดตั้งจิตบูชาจิต3อย่างนี้มงคลหนักหนาทราบเถิดเทวาจงจำใส่ใจหมายความว่า1ไม่คบคนพาลนี่ก็เป็นมงคล2คบหาบัณฑิตนี่ก็เป็นมงคล3บูชาผู้ที่ควรบูชาเอตัมมังขมุตตมังทั้ง3นี้เป็นมงคลอันสูงสุดดังนี้นี่แหละการบูชานี่ถือว่าเป็นมงคลนั้นหนึ่งจึงนิยมการบูชาทีนี้การคำว่าบูชานี่มีความหมายถึงหลายอย่าง1หมายถึงสักการะหมายถึงเครื่องสักการะก็ชื่อว่าบูชา2หมายถึงการทำความเคารพทางกายทางวาจาทางใจก็เป็นการบูชา3หมายถึงการนับถือนับด้วยถือด้วยก็เป็นการบูชา4หมายถึงการไหว้พิเศษเรียกว่าอภิวันทนาก็เป็นการบูชาเพราะฉะนั้นคำว่าบูชาจึงมีความหมายได้3 ประการทีนี้การบูชาโดยพวกนี้ก็อยู่ในคำว่าบูชากถานี่แหละไม่ใช่อยู่ที่อื่นต้นตอเข้ามาจาก
ที่พระพุทธเจ้าเทศมงคลมาจากมงคล38นะมงคล38ประการเนี่ยต้นตอก็มาจากนี้เพราะว่าพวกคนนี้ถกเถียงกันในข้างก่อนตกลงกันไม่ได้สารจำพวกกันแหละพวกมนุษย์ในชมพูทวีปก็พาคัดจริงไปคิดกันก่อนอะไรเนาะเป็นมงคลในโลกนี้พวกเทวดาพวกรักษามนุษย์เหล่านั้นฟังคำนั้นจากมนุษย์แล้วก็พากันคิดอีกว่าอะไรเป็นมงคลพรหมเทวดาอากาสัทธเทวดาเทวดาชั้นจาตุมเทวดาชั้นดาวดึงชั้นปาริสพวกพรหมเหมือนกันคิดไปจนถึงพรหมโลกนะปัญหานี้จึงเกิดขึ้นมา12 ปีแล้วพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสมงคล38ประการนี้ไงเนี่ยต้นตอมาจากนี้หรือกำเนิดมาจากนี้แต่ว่าขอเพียงข้อเดียวแต่พระพุทธเจ้ามีอัธยาศัยโอฬารกันถึง38ประการไม่ครบคนพาลครบบัณฑิตบูชาผู้ที่ควรบูชาอยู่ในประเทศอันสมควรทำบุญไว้ในก่อนตั้งตนไว้ชอบเป็นพหูสูตรมีศิลปะมีวินัยที่ศึกษาดีแล้ววาจาสุภาษิตเลี้ยงดูมารดาบิดาเลี้ยงดูบุตรเลี้ยงดูภรรยาทำการงานไม่ขังค้างบำเพ็ญทานประพฤติธรรมสงเคราะห์ญาติทำงานไม่มีโทษงดเว้นบาปไม่ดื่มน้ำเมาไม่ประมาทมีสัมมาคารวะเยี่ยมตัวสันโดษกตัญญูฟังธรรมอดทนว่าง่ายสอนง่ายพบปะสมณะสนทนาธรรมะบำเพ็ญตบะประพฤติพรหมจรรย์เห็นอริยสัจทำนิพพานให้แจ้งจิตไม่หวั่นไหวใจไม่เศร้าโศกจิตปราศจากกิเลสใจเกษมรวม38มงคลสัตว์ทั้งหลายปฏิบัติตามมงคลดังกล่าวมานี้แล้วไม่แพ้ในข้าศึกทั้งปวงถึงความสวัสดีในที่ทุกสถานนั่นเป็นมงคลนั้นสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงมงคลข้อที่3นี้อีกว่าบูชาผู้ที่ควรบูชาเป็นมงคลนั้นสูงสุดนี่แหละต้นตอมาจากนี้ทีนี้ก็ว่าถึงเรื่องการบูชาถึงมันจะขาวจะชัดขึ้นไปจุดที่บูชานะคำว่าบูชาเราทำความเข้าใจกันเสียก่อนเป็นวันที่แล้วผ่านมาเรียกว่ามาฆบูชาหรือวิสาขบูชาแต่คำว่าบูชานี่มีความหมายหลายอย่างคำว่าบูชาหมายความว่าสักการะอันวิเศษที่เรานำไปให้ท่านผู้มีบุญคุณท่านผู้มีพระคุณมีพระรัตนตรัยบิดามารดาเป็นต้นนั่นแหละหมายถึงสักการะก็คือดอกไม้ถูกเทียนสิ่งของต่างๆนั่นคือสักการะเป็นคำรวมหมายได้หลายอย่างซึ่งจะอธิบายต่อไปนี่ก็มาจากคำนี้ทีนี้บูชาทำไมก็มาทำความเคารพนับถือด้วยกายวาจาใจก็ได้บูชาหมายความว่านับถือคือนับให้รู้ดูให้จำทำจริงเรียกว่านับให้รู้แล้วถือเอาไปปฏิบัติตามเช่นนับให้รู้ว่าโอวาทของพระพุทธเจ้ามี3คือห้ามให้ทำความชั่วทุกอย่างเราก็ไม่ทำให้ทำแต่คนดีแล้วก็ทางแต่คนดีชำระใจของตนให้ผ่องใสเราก็เจริญวิปัสสนาชำระใจให้ผ่องใสลงมือปฏิบัติตามอันนี้ก็เป็นการบูชาบูชาหมายความทั้งการกราบไหว้มีน้ำใจอันบริสุทธิ์โดยระลึกถึงพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้ามีอย่างนี้เรียกว่าบูชาอภิวันทนะเป็นการไหว้พิเศษทีนี้การบูชามีกี่อย่างมี2อย่าง1อามิสบูชาบูชาโดยอามิสมีดอกไม้ถูกเทียนเป็นต้น2ปฏิบูชาบูชาด้วยการปฏิบัติตามเช่นถึงพระรัตนตรัยถึงพระไตรสรณคมสมาทานศีล5ศีล8ศีล10รักษาปาริสุทธิศีล4หรือศีล227หรือเจริญสมถะวิปัสสนาผู้ที่ควรแก่การบูชาคือใครคือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าพระอุปัชฌาย์อาจารย์บิดามารดาครูเป็นต้นเป็นผู้ควรแก่การบูชาทีนี้ของที่ควรบูชาซึ่งจัดเป็นอามิสของที่ควรบูชาบูชาโดยอามิสในการปฏิบัติที่นี้อามิสได้แก่อะไรอามิสท่านเป็นแสดงไว้ว่า1มาลาระเบียบดอกไม้ต่างๆเช่นจัดโต๊ะหมู่จัดดอกไม้ใส่พานจัดใส่แจกันเรียบร้อยสวยงามอันนี้เรียกว่ามาลา2คันทะได้แก่ของหอมทุกชนิด3เวลกนะเครื่องลูบไล้4อาภรณะอาภรณ์5ทีปะประทีปเทียน6ทูปะทูปต่างๆนี่แหละทูปก็มาจากบูชากถาเพราะว่าถึงการบูชาในหลายอย่างทูปนี่ก็อยู่ในบูชา
เป็นข้อที่6ทูปะหรือว่าทูปได้แก่ของที่จุดบูชาไม่มีกลิ่นหอมทูปหอมอินเดียทูปหอมมงคลทูปหอมสีสมมุติต่างๆแล้วก็ปัจจัย4เป็นข้อที่7คือเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าสบงจีวรอาหารที่อยู่ที่อาศัยเช่นสร้างกุฏิวิหารสร้างศาลาการประเรียนต่างโรงพยาบาลยาแก้ไข้อันนี้เป็นต้นนี่คือการบูชาทีนี้เมื่อการบูชาอย่างนี้มีมาคำว่าบูชานี่ก็เกิดขึ้นโดยบายอย่างนี้คนยิงทำทูปทำอะไรต่างๆการบูชานอกจากอามิตรก็ได้แก่บูชาด้วยการปฏิบัติเช่น1ถึงพระไตรสมาคมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตัวอย่างที่พากันเปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทุติยัมปิตติยัมปิขอถึงครั้งที่1ที่2ที่3นี่ก็เป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติเพียงเท่านี้ก็ดีโยแล้วต่อไปก็สมาทานศีล5งั้นผู้ที่สมาทานศีล5ศีล8ศีล10หรือรักษาศีล207ก็ชื่อว่าเป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติในขั้นต้นเหมือนกัน3ไหว้พระสวดมนต์เรียนธรรมเจริญสมถกรรมฐานก็ชื่อว่าเป็นการบูชา4เจริญวิปัสสนากรรมฐานกำหนดขันธ์5ที่จะมาเห็นอนิจจังทุกขังตาในมรรคในผลในนิพพานก็เป็นการบูชานี่การบูชานี้เป็นมงคลได้อย่างนี้การบูชาโดยธูปดอกไม้ต่างๆเป็นมหากุศลแก่ตัวของผู้บูชาถ้าตายด้วยจิตนี้ต่ำก็ไปเกิดเป็นมนุษย์สูงก็เกิดสวรรค์ได้2ชื่อว่าเป็นผู้เตรียมตัวก่อนตายเพราะมันเป็นบุญ3เป็นผู้ไม่ประมาท4เป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์5ชื่อว่าเราได้เป็นผู้มีใจเกี่ยวเกาะอยู่กับบุญกับกุศลไม่ให้จิตใจเข้าไปมั่วสุมกับกิเลสตัณหาก็ชื่อว่าเป็นของดีชื่อว่าเป็นมงคลชีวิตดังนั้นจึงต้องมีการบูชาด้วยดอกไม้ทูบเทียนดังที่กล่าวมาแล้วทีนี้ตัวอย่างของผู้ที่ดีบูชาเนี่ยมันมีประโยชน์มีอะไรสงอย่างไรแต่ยกมาอย่างย่อเรื่องนายสุมาณะมาลาการในกรุงราชคฤห์มีช่างจัดดอกไม้คนหนึ่งชื่อสุมาณะเขาบำรุงพระเจ้าพิมพิสารด้วยดอกมะลิวันละ8 ธนานได้รับพระราชทานรางวัลวันละ8 กหาปณะวันหนึ่งเขาถือดอกไม้เดินมาสู่ที่บำรุงของพระราชาเห็นพระศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาตพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มีจิตเลื่อมใสคิดว่าพระราชาไม่ได้ดอกไม้เหล่านี้พระองค์ข้าหรือทรงมรเทศเราเสียจากวันแคว้นก็ตามเถิดเพราะแม้เมื่อพระองค์จะพระราชทานแก่เราก็พึงพระราชทานพอเลี้ยงชีวิตในปัจจุบันนี้เท่านั้นส่วนการบูชาพระศาสดามีผลนับไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์สุขตลอดกาลเราจะบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้เหล่านี้ดังนี้แล้วก็สละชีวิตของตนโปรยดอกไม้ทั้ง8 ธนานจัดให้เป็น8 กำมือบูชาพระพุทธองค์พระราชาทราบแล้วทรงเลื่อมใสรับสั่งให้หานายมาลาการมาในพระราชทานช้างม้าทาสทาสีนารีผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการล้วนอย่างละ8 และบ้านสวยกหาปณะ1,000กับเครื่องประดับชื่อมหาปราสาทแก่เขาพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าข้าผลของการบูชาจะมีแก่นายมาลาการอย่างไรบ้างพระพุทธองค์ตรัสว่าอานนท์นายมาลาการนี้สละชีวิตเพื่อเราทำการบูชาด้วยดอกไม้จักไม่ไปสู่ทุกขติตลอดแสนกับท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์โลกแล้วจักเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าสุมาณะเรื่องนี้เชื่อเห็นว่าแม้อามิสบูชาที่บุคคลถวายด้วยศรัทธาย่อมมีพลานิสงส์มากมายจนถึงกับเป็นพลวะปัจจัยให้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้2เรื่องพระสุทธาวินิยะถีระกุลบุตรผู้หนึ่งได้บำเพ็ญบารมีไว้ก่อสร้างบุญกุศลอยู่ในภพนั้นในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ
เมื่อพระภูมิพระภาคทรงพระชนอยู่ไม่อาจทำบุญได้เมื่อพระภูมิพระภาคปรินิพพานแล้วก็ใส่ปูนขาวก้อนหนึ่งลงในแผ่นอิฐทั้งสองในเมื่อมหาชนพากันทำห้องสำหรับบรรจุพระกีริยธาตุของพระพุทธองค์ด้วยบุญกรรมยกรรมนั้นเขาได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลกสิ้น94กับในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าของเราได้มาบังเกิดในเรือนแห่งสกุลหนึ่งรู้เดียงสาแล้วเลื่อมใสในพระศาสนาบวชไม่สู่นานนักตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่ช้าไม่นานก็ได้เป็นพระอรหันต์มีนามปรากฏว่าสุทาบินดิยเถระเรื่องนี้ก็ชี้เห็นว่าบุญกุศลเพียงเล็กน้อยที่บุคคลทำไปด้วยใจอันบริสุทธิ์ย่อมเป็นปัจจัยอันแก่กล้าสามารถให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เรื่องที่สามเรื่องนางโกษาตกีเทพธิดาเมื่อพระเจ้าอาชาติสตรูเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้รับเมื่อพระภูมิพระภาคเจ้าปรินิพพานทรงสร้างพระสถูปและฉลองพระสถูปอุบาสิกาชาวกรุงราชคฤห์คนหนึ่งชำระสรีระแต่เช้าตรู่ถือดอกบัวขม4 ดอกด้วยตั้งใจว่าจะบูชาพระสถูปของพระศาสดามีใจเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาไม่ทันพิจารณาดูอันตรายในทางเลยเดินมุ่งหน้าตรงต่อพระสถูปอย่างเดียวในขณะนั้นแม่โคลูกอ่อนวิ่งจู่มาโดยเร็วเอาเขาขิดนางให้ถึงแก่ความตายนางตายแล้วได้ไปบังเกิดในหมู่เทพธิดาชั้นดาวดึงส์ปรากฏพร้อมกับรถในถ้ำกลางบริวารของท้าวสักกะเทวราชผู้กำลังเสด็จไปเล่นกรีฑาในพระราชอุทยานมีโพสาเหลืองธงเหลืองเครื่องอลังการเหลืององค์ก็รูปไล้ด้วยจันทร์เหลืองทัดทรงดอกอุบลเหลืองมีปราสาทและที่บรรทมเหลืองที่นั่งเหลืองโภชนะเหลืองฉัตรเหลืองรถเหลืองทั้งนี้ก็เพราะบุญที่เพราะผลบุญที่นางได้นำเอาดอกบัวขม4 ดอกซึ่งมีสีเหลืองไปบูชาพระสารีริกธาตุของพระศาสดาเรื่องนี้เชื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าจะนิพพานแล้วหรือทรงพระชนอยู่ก็ตามถ้าบุคคลบูชาด้วยใจอันบริสุทธิ์ใจเลื่อมใสจริงๆแล้วย่อมได้รับผลอานิสงส์เป็นอันมากเช่นนี้5เรื่องนางปัญจปาปานางปัญจปาปาเป็นธิดาของคนขัดสนในเมืองพาราณสีขยำดินเหนียวทาฝาเรือนพระปฏิกับพระพุทธเจ้าไปขอดินเหนียวนางโกรธและวางก้อนดินเหนียวก้อนใหญ่ลงในบาตรของท่านคือถวายอย่างไม่พอใจเมื่อตายแล้วได้ไปเกิดเป็นธิดาคนขัดสนมีมือเท้าปากในตาจมูกขี้เหร่ผิดปกติเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าปัญจปาปาแปลว่ามีบาป5 แห่งตาเลยครับเป็นมือแผลจมูกวี่นะแปลว่าสรีระของนางได้ถึงพร้อมด้วยผัสสะใครถูกต้องไม่ได้เป็นอันติดอกติดใจทุกคนด้วยผลถวายก้อนดินเหนียวนางได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินถึง2 พระองค์คือพระเจ้าพระกะกับพระเจ้าทีปาวาริกาเรื่องนี้เชื่อเห็นว่าเวลาจะทำบุญอย่าให้มีความโกรธเข้าครอบงำเป็นอันขาดต้องทำใจให้เป็นบุญทั้งวันทั้งคืนถ้าทำด้วยใจโกรธผลก็เป็นเช่นกับนางปัญจปาปานี้ทั้ง5 เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของผู้ที่ได้บูชาพระรัตนตรัยด้วยอามิสมีดอกไม้ของหอมธูปเทียนเป็นต้นส่วนตัวอย่างของผู้ที่บูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัตินั้นก็มีคือเรื่องกบฟังเทศถูกเด็กน้อยตีหัวตายก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค้างคาว500 ตัวฟังพระอภิธรรมตายก็เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์งูเหลือมฟังอายตนะกถาตายก็เกิดในสวรรค์อันนี้แค่ปฏิบัติต้นๆแม่ไก่ฟังเทศถูกฆ่าตายก็เกิดเป็นลูกสาวของพระเจ้าแผ่นดินทีนี้ปฏิบัติขั้นสูงเจริญสมถะได้ฌานก็เกิดพรหมโลกถ้าเจริญวิปัสสนาตัวอย่างพระติสสะเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองไผ่สาลีได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายต่อจากนี้ไปอีก4 เดือนเราจะปรินิพพานภิกษุประมาณ700 รูปนั่งเฝ้าอยู่ในที่นั้นผู้ที่เป็นพระอรหันต์ก็เกิดธรรมสังเวชผู้ที่เป็นปุถุชนก็ร้องไห้ประชุมกันเป็นพวกว่าพวกเราจะทำอย่างไรเนาะภิกษุรูปหนึ่งคิดว่าตนยังมีกิเลสอยู่
จึงละหมู่ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่สนทนาปราศัยกับใครเลยอยู่คนเดียวเท่านั้นพวกภิกษุจึงกราบทูลกิริยาของท่านแด่พระศาสดาพระศาสดารับสั่งให้ทำมหาทักไซไต่ถามและตรัสว่าสาธุสาธุจึงชี้ให้ภิกษุสงฆ์ถือเอาเป็นตัวอย่างว่าภิกขเวยัสสะมยิสสิมิโหติสัสสติโสโหโตคันธมาลาทีหิปูชังกโรนตาปิโลกรภิกษุทั้งหลายโลกรท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายผู้ใดมีความจงรักภักดีในเราผู้นั้นจงเจริญวิปัสสนาเช่นกับพระติสสะนั้นเถิดเพราะว่าถึงชนทั้งหลายจะพากันทำการบูชาเราด้วยของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นก็ยังไม่ชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงเลยส่วนชนทั้งหลายที่ได้ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำคือจะเดินวิปัสสนาสมควรจะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงเรื่องนี้ก็เชื่อเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญการเจริญวิปัสสนาว่าเป็นการปฏิบัติที่เลิศที่ประเสริฐแท้สมควรที่สาธุชนจะพึงได้ปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งสองเรื่องพระอัฏฐทัตถเถระเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระชีตวันพระองค์ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายต่อจากนี้ไปอีก4 เดือนเราจะปรินิพพานภิกษุประมาณ700 รูปพากันเกิดความสังเวชสลดใจในละสำนักของพระพุทธองค์เลยเที่ยวปรึกษากันว่าพวกเราจะทำอย่างไรหนอพวกเราจะทำอย่างไรหนอส่วนพระอัฏฐทัตถเถระตั้งใจเจริญวิปัสสนาอย่างเต็มที่ไม่ยอมไปมาหาสู่ใครๆเลยภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลกิริยาของท่านแด่พระศาสดาพระศาสดารับสั่งให้ท่านมหาตรัสว่าได้ทราบข่าวว่าเธอทำอย่างนั้นจริงหรือไม่กราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าเพราะเหตุไรเธอจึงทำอย่างนั้นเพราะข้าพระองค์ทราบว่าสมเด็จพ่อจะปรินิพพานภายใน4 เดือนอันใกล้นี้ข้าพระองค์ตั้งใจจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในขณะที่สมเด็จพ่อยังทรงพระชนอยู่พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธองค์ทรงประทานสาธุการแก่ท่านสาธุสาธุสาธุดีละดีแล้วดีละดีแล้วดีละดีแล้วเนื้อตัดว่าภิกขเวยัสสะมยิสิมิโหอัตถิเตนะอัตตตินวิยะภวิกังวัตตินะหิคันธาทีหิปูเชนตามังปูเชนติธรรมานุธรรมปฏิปัตติยาปนะมังปูเชนติตัสมาอัญเยนปิอัตตทัตถสติเสนิวะภวิตพังโลกรท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายผู้ใดมีความรักในเราผู้นั้นควรเอาอย่างพระอัฏฐทัตถะเถิดคือควรเจริญวิปัสสนากรรมฐานเช่นกับท่านชนทั้งหลายที่พากันบูชาด้วยของหอมเป็นต้นยังไม่ชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงส่วนชนทั้งหลายที่ชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงก็เพราะได้ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำคือได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานสมควรจะมรรคผลนิพพานเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนอื่นๆก็ควรจะเอาอย่างพระอัฏฐทัตถะโดยแท้คือควรจะพากันเจริญวิปัสสนากรรมฐานเหมือนอย่างท่านเรื่องนี้ก็ชี้เห็นว่าการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัตินั้นเป็นของสูงมากหรือเป็นของสูงที่สุดในพระพุทธศาสนาควรที่พุทธบริษัททุกคนจะได้ลงมือบูชาโดยวิธีนี้ฉะนั้นจะเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเป็นแน่แท้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายปัญหาที่ถามข้อแรกถามว่าบูชาโดยทูปนะเป็นมาอย่างไรก็เลยตอบยาวทุกจบแล้วหมดเวลาแล้วเฉพาะกันนี้ไขปัญหาก็ไขคำว่าความเป็นมาของบูชาของทูปซึ่งชาวพุทธทั้งหลายได้จุดบูชาพระมีกำเนิดเป็นมาอย่างไรก็เลยว่าบูชากถาเสียจนจบแล้วจึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายวันนี้เป็นการไขปัญหาอีกแล้วท่านพระครูปรพนมยังไม่หายป่วยอาตมาก็เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดไปตั้งแต่หลายวันแล้วกลับมาก็งานติดต่อกันเป็นงานวันมาฆบูชาตอนนี้ก็เลยมาฆบูชามาแล้วก็ได้โอกาสที่จะได้ไขปัญหาที่จะไขนี้ก็มีผู้ถามมาด้วยแล้วก็จะไขต่อไปไขข้อแรกความเป็นมาของธูปซึ่งชาวพุทธทั้งหลายบูชาใช้จุดบูชานั้นจบไปแล้ววันนี้ปัญหาข้อที่2และข้อที่3ปัญหาข้อที่2การจุดธูปเคารพบูชาสิ่งต่างๆนั้นผมเห็นเขาจุดกันไม่เหมือนกันอาทิเช่นการจุดบางโอกาสจุด1 ดอก3 ดอก9 ดอกเขาก็ทำกันหมายถึงอะไร
เท่าที่สมภาพเลยผมสังเกตดูเวลาเขาเคารพศพก็ใช้ธูปเพียง1 ดอกแต่บางคนเขาจุดเพื่อบูชาพระพุทธเขาใช้เพียงดอกเดียวเท่านั้นผมถามเขาดูเขากลับบอกผมว่าผมไม่รู้จริงผมเองก็งงจึงใคร่ขอความกรุณาเพราะคุณได้ไขข้อข้องใจด้วยไอ้การที่จริงการบูชาน่ะบูชาด้วยดอกไม้จะเอากี่ดอกบูชาด้วยธูปจะเอากี่ดอกจะเอากี่กรัมไม่มีว่าไว้ในตำราเพราะต่างคนต่างถือต่างคนต่างทำอันนี้ทีนี้ประเพณีสำคัญอยู่ที่จารีตประเพณีทางงานศพเขาจุดดอกเดียวเราก็จุดดอกเดียวกับเขาแม้เราจะมีศรัทธาจุดมากกว่านั้นก็ได้ไม่ขัดข้องไม่มีข้อห้ามแต่คนส่วนมากเขาถืออย่างนั้นเราก็ทำตามเขาเข้าเมืองหลิวตาก็หลีตาตามเขาก็ไม่เสียหายอะไรแต่เราอยู่บ้านศพพ่อศพแม่ของเราจะไปจุดสักกี่ดอกกี่ดอกเราก็สามารถจุดได้ไม่เป็นบาปไม่มีข้อห้ามแต่ที่จุดเพียงดอกเดียวก็เพราะจารีตประเพณีคนเคยทำมาอย่างนั้นมันก็ประหยัดอีกด้วยไม่เปลืองหมดสตางค์น้อยเพราะคนไปมากๆแต่ละคนจุดคนละ9 ดอก10 ดอกหมดเนี่ยสภาพซื้อไม่ไหวเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์ดูจุดดอกเดียวนี่ดีจำกัดเสียเรียกว่าประหยัดในสมัยนี้จุดคนละดอกถ้าไป10 คนจุดคนละ3 คนละ4เขาแย่เลยสภาพหามาไม่ทันแล้วจุดคนละดอกก็ยังบางรายก็ยังหาศพมาเห็นอยู่เพราะฉะนั้นจุดในงานศพก็จุดดอกเดียวถูกอยู่ทีนี้บางทีจุด3 ดอกนั่น9 ดอกถ้าบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์เขาจุด3 ดอกส่วนมากจุดธูป3 ดอกบูชาพระพุทธเจ้าดอกหนึ่งพระธรรมดอกหนึ่งพระสงฆ์ดอกหนึ่งโดยต้องเจตนาอย่างนั้นหรือเรียกว่าบูชาพระรัตนตรัยใช้3 ดอกแต่บางคนเอา5บางคนเอา9ก็ถูกมีศรัทธามากจะเอา5 ดอกก็เอา5 ดอกถือว่าบูชาพระเจ้า5 พระองค์ซะนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้ากุสันโธคุณาวโนกัสสโปโคตโมอัสริยะเมตไตรบูชาพระพุทธเจ้า5 พระองค์เอาใช้5 ดอกก็ได้ไม่ขัดข้องเท่านั้นหรือจะเอา9 ดอกก็ได้9 ดอกก็บูชาใครละ9 ดอกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์องค์ละ3 ละ3สิพระพุทธเจ้า3 ดอกพุทธังธัมมังสังฆังมี3แล้วทุติยมปีพุทธังธัมมังสังฆังมี3แล้วตติยมปีพุทธังธัมมังสังฆังมี3แล้ว3 ก็เป็น9เกิดความก้าวหน้าว่าอย่างนั้นก็ใช้ได้ไม่ขัดข้องหรอกโยมเอ้ยอันนี้อย่างนี้ตำรับตำราใครจะเอาบูชาเท่าไรก็ได้นะแต่บางคนเขาจุดบูชาพุทธเขาใช้เพียงดอกเดียวเท่านั้นก็ได้มีศรัทธาดอกเดียวไม่เป็นไรถูกแค่นั้นนะอย่าไปว่ากันใครอยากจะจุดดอกเดียวก็จุดเถอะใครจะจุด3 ดอกก็จุดเถอะไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรห้ามได้บุญเหมือนกันถ้าจุดมากเขาเรียกว่าไม่บ้านไม่ช่องเขามันก็ไม่ดีเหมือนกันสู้ดอกเดียวก็ไม่ได้ก็มีจุดเริ่มไว้ดอกเดียวไม่เท่าไรจุดเริ่มไว้เป็นกำเดือดร้อนเหมือนกันนะน้อยก็ได้มากก็ได้โยมไม่มีข้อห้ามไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีตำราว่าจ้องจุดเท่านั้นเท่านี้แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่จารีตประเพณีแล้วแต่ความนิยมนี่ก็จบไปแล้วนะทีนี้ข้อนี้อาจจะเป็นปัญหานอกประเด็นแต่ก็เป็นข้อข้องใจหากไม่ทราบจะถามใครเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะแต่งตั้งใครสักคนหนึ่งไปเป็นเอกอัครทูตต่างประเทศพระองค์จะต้องประทานใบมะตูมให้ท่านผู้นั้นทัดหัวหมายความว่าอย่างไรเป็นพิธีทางพุทธหรือทางพราหมณ์เป็นพิธีของพราหมณ์พวกพระพราหมณ์เขามีที่บูชาพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะหรือมันถือว่าพระศิวะเนี่ยต้องบูชาด้วยใบมะตูมนี่แหละมีใบมะตูมและมีของหลายอย่างนะอันนี้ยกมาว่าใบมะตูมถือว่าสำคัญถือว่าเป็นอาวุธของพระศิวะด้วยเป็นเหตุป้องกันอันตรายสารพัดดีสามารถชนะเรียนหนังสือก็สำเร็จติดต่อการงานก็ดีเขาถือกันว่าเป็นของสูงสำหรับพวกศาสนาพราหมณ์เพราะฉะนั้นพิธีนี้เป็นพิธีของพราหมณ์ไม่เป็นไรเป็นสัญลักษณ์ดอกมะตูมเนี่ยมะตูมมันเป็นของที่หอมอยู่เสมอบางคนไปที่ไหนก็ทำตัวหอมเหมือนใบมะตูมหอมมันกลิ่นมันหอมหวนเข้าไปนั่นมันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์เขาถือว่าใบมะตูมนี่เป็นของสูงก็ต้องทัดใบมะตูมถูกอยู่เอาละอาตมาข้าสามวันนี้เขาเขียนไว้ในหนังสือเห็นพรรณนาไว้อย่างนั้นนะเราขอเฉลยเพียงเท่านี้แหละถ้าหากว่าผิดพลาดภายในก็เชิญดูคนเอาเองก็แล้วกันนะอาตมารู้มาน้อยๆก็ว่าน้อยๆท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่มีผู้ถามมาอาตมาก็ตอบไปแล้วเท่าที่สามารถจะตอบได้
ตอนนี้ไปก็จะไขปัญหาคือข้อข้องใจมีผู้สงสัยถามอาตมามาโทรศัพท์มาถามก็มีเขียนเป็นจดหมายมาถามก็มีคือถามถึงเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานว่าอาตมาไปเรียนมาจากไหนเพราะมีบางคนเรียนมาจะว่าตอบว่าออกทีวีบอกว่าออกเรียนมาจากพม่าก็มีก็เลยเป็นเหตุให้คนสงสัยวันนี้แหละวันที่ไขปัญหาก็มีคนโทรศัพท์มาถามอาตมาก็บอกว่าเอาละคดีนี้จะตอบให้ฟังก็คอยฟังกันแล้วกันวันนี้ก็ได้โอกาสก็เลยจะตอบเสียเลยไขเสียเลยว่าการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมีคนออกทางทีวีว่าอาตมาไปเรียนมาจากพม่ามันจริงไหมนี่เป็นปัญหาข้อแรกที่เขาถามขอตอบว่าการเจริญวิปัสสนานี้น่ะอาตมาเรียนมาจากไหนก็ขอตอบว่าเมื่อพศคือเป็นอย่างนี้อาตมานี่ตั้งใจไว้มากเมื่อบวชมาแล้วนี่จะขอเจริญกรรมฐานเพราะว่าพอเริ่มบวชอุปชฌาย์ให้กรรมฐานอาตมาแล้วให้อาตมาท่องกรรมฐาน5เจสาโลมานาคาตันตาตะโจตันตานาคาระวังเจสาเนี่ยท่านสำคัญอย่างไรเนาะจึงให้อาตมาว่าขับไปกันมาเรื่อยในใจมันก็คิดอยู่เสมอขั้นมาได้ศึกษาเราเรียนมาก็มารู้ความเข้าใจมาอ่านนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกในนักธรรมโทมีกรรมฐาน2สมถกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจวิปัสสนากรรมฐานเป็นอุบายเรื่องปัญญาท่านก็แกกสมถกรรมฐานไม่มีอารมณ์ทั้ง40อย่างกสิณ10อสุภะ10อนุสติ10พรหมหาร4อรูปกรรมฐาน4อาหารที่เราบริโภค1ธาตุ4นึงถ้าเจริญแล้วจะได้ผลคือฌานปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุฌานปัญจมฌานเมื่อผู้นั้นได้ฌานแล้วเล่นอาวสีให้ชำนาญก็จะได้อภิญญาได้อภิญญาได้อิทธิวิธิแสดงฤทธิไล่ทิปโสตหุทิพเป็นต้นและท่านก็พรรณนาถึงวิปัสสนาไว้ว่าการเจริญวิปัสสนาเตรียมให้เกิดปัญญาวิแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็นเป็นชื่อของปัญญาอันนี้ต้องการให้ได้ปัญญาละกิเลสปัญหาได้อาสวัคยายานทำอาสวะให้สิ้นในอภิญญาในเรื่องอภิญญาทำอาสวะให้สิ้นเป็นอภิญญาข้อสุดท้ายอภิญญา6นี่เป็นข้อที่6วิปัสสนานี่เป็นของมีเมื่อไหร่เมื่อศึกษาเราเรียนแล้วสมถกรรมฐานนี่มีก่อนพระพุทธเจ้าเกิดพระพุทธเจ้าเกิดหรือไม่เกิดก็ตามเขามีแล้วเช่นอาราลาบทอุทกดาบทสอนพระพุทธเจ้ามาแล้วส่วนวิปัสสนานี้มีเฉพาะศาสนาพุทธเท่านั้นถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติตรัสในโลกวิปัสสนามีไม่ได้ก็เมื่อศึกษาเรียนรู้อย่างนี้แล้วก็ยังอยู่ในใจขั้นต่อมาเป็นมหาปริญญา3ประโยคอยู่ในธรรมบทธรรมบทภาค1เริ่มเป็นศึกษาเราเรียนพงของมหาในธรรมบทภาค1นั้นท่านกล่าวถึงเรื่องว่ามีพระสงสัยธุระคือหน้าที่ของพระในพระศาสนานี้มีเท่าไหร่ก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธุระคือหน้าที่ของพระบวชมาในพระศาสนามีเท่าไหร่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าทเวะธุรานิภิกขุดูก่อนภิกษุธุระในพระศาสนานี้มีอยู่สองคืออะไรพระพุทธเจ้าค่ะคือคันธธุระวิปัสสนาธุระพระก็ซักถามพระองค์ต่อไปว่าคันธธุระเป็นไฉนกัตมังคันธธุรังคันธธุระเป็นไฉนกัตมังวิปัสสนาธุรังวิปัสสนาธุระเป็นไฉนพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าการที่ศึกษาเราเรียนพระพุทธพจน์นิกาย1 2นิกายท่องได้จำได้เทศได้สอนได้อันนี้เรียกว่าคันธธุระได้จากการเรียนคัมภีร์สมัยนี้ก็เรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกแต่เรียนประโยค1ประโยค2ประโยค3 4 5 6 7 8 9นั่นแหละเรียกว่าคันธธุระหรือว่าเรียนเกี่ยวกับคัมภีร์ส่วนวิปัสสนาธุระคือการพิจารณาสังขารยกขึ้นสู่ภัตตารักษ์เห็นอนิจจังทุกขังตาได้มรรคในผลได้นิพพานเป็นพระโสดาสกิทานาคาและเป็นพระอรหันต์นี่เรียกว่าวิปัสสนาธุระหน้าที่ของพระของเนรเราก็คือการเรียนและการปฏิบัติตามได้แก่การเจริญกรรมฐานนี่แหละเป็นหลักสำคัญที่สุดในพระศาสนาแต่ว่าหมู่นี้รู้สึกว่าด้านวิปัสสนาธุระด้านปฏิบัติกรรมฐานนี่
จะหาน้อยมุ่งไปในเรียนทางโลกเรียนกวดวิชาเรียนสาธิตอะไรต่างๆตามกาลสมัยของโลกเพราะเราอยู่ในโลกจะต้องหาความรู้ทุกด้านทุกแง่ทุกมุมก็ดีโยแต่หัวใจของศาสนาที่ให้เรียนจริงๆมีธุระสองอันคันธะกับวิปัสสนาธุระเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นอาตมาก็คิดในใจว่าเราจะต้องเรียนให้จบประโยค9ก่อนแล้วค่อยปฏิบัติเพราะว่าถือว่าอยากปฏิบัติอาจจะได้พิสูจน์ธุระ2ประการนี้ส่วนคันธะธุระนั้นเรียนแล้วจบแล้วเป็นประโยค9แล้วสอบได้แล้วก็สนใจวิปัสสนาจึงได้เข้าปฏิบัติอยู่ที่โบสถ์วัดมหาธาตุไม่ได้ไปเรียนที่พม่านะปฏิบัติที่โบสถ์วัดมหาธาตุในพระวิหารในพระธาตุพระบรมธาตุวัดมหาธาตุโดยอาศัยบารมีเจ้าคุณพระพิมลธรรมขออนุญาตท่านพอสอบประโยค9เสร็จก็เข้าปฏิบัติอยู่ในโบสถ์ในพระธาตุวัดมหาธาตุก็พิจารณาดูกันละกันอาตมาเรียนมาจากประเทศพม่าหรือว่าเรียนจากประเทศไทยข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เข้าปฏิบัติอยู่ที่พระบรมธาตุวัดมหาธาตุเป็นเวลา7 เดือน19 วัน7 เดือน19 วันนะแล้วผู้ที่สอบกรรมฐานให้คือใครเข้าอยู่ที่นี้ต้องมีครู1เจ้าคุณภาวนาพิรามเถรวัดระฆังโคสิตารามเดี๋ยวนี้ตายแล้วนิพพานมรณภาพแล้วองค์นี้สอบประจำของอาตมาประมาณ2 เดือนเพราะเข้าอยู่7 เดือน19 วัน2อุบาสิกาแนบมหานิรานนท์ก็มาสอบเป็นบางครั้งบางคราว3หม่อมหลวงปุยอยู่หน้าพับมาอยู่หน้าพลานไปสนีหน้าพลานใกล้ๆไปศรีนวรานก็มาสอบถวายบ้างแล้วก็4พระทิพย์ปริญญาก็มีโอกาสมาคุยกันบ้างสอบถามบ้างแต่ไม่ใช่อาจารย์สอบ5อาจารย์โชติกะธรรมาจริยะก็ได้เรียนจากท่านบ้างก่อนที่จะเข้าแล้วก็6มองนาคะชาวพม่ามาอยู่วัดดอนอยู่วัดปลกก็เคยมาเยี่ยมนี่แหละที่ได้เรียนก็ได้ปฏิบัติที่ไหนล่ะก็ปฏิบัติที่พระบรมธาตุวัดมหาธาตุเป็นเวลานาน7 เดือนกับ19 วันนั่นละมีข้อหนึ่งนะบางคนออกทีวีว่าอาตมาไปปฏิบัติไปเรียนมาจากประเทศพม่าเอาขอฟังไปเถอะมาจากไหนก็ไม่เป็นไรทีนี้ต่อไปพระพิมลธรรมกับคุณธรรมนูญสิงขารวานิชได้ไปประเทศพม่าได้ไปเห็นสำนักกรรมฐานและได้ไปเห็นการศึกษาในประเทศพม่าเขารู้สึกว่าเจริญก็ส่งอาตมาไปดูการเผยแผ่พุทธศาสนาการศึกษาเราเรียนในพระศาสนาคือไปดูการศึกษาของเขาว่าเขาเรียนกันอย่างไรเขาทำกันอย่างไรกันบ้างก็ให้อาตมาไปดูการพระศาสนาที่ประเทศพม่าท่านสั่งไว้ว่าที่ไหนดีคนจะเรียนก็เรียนมาที่ไหนเขาไม่มีก็ให้เขาคือถ่ายทอดความรู้ให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นอาตมาก็ไปดูอยู่ที่ประเทศพม่า1 พรรษาไปก็ท่านรับประยวนเข้าพรรษาแล้วท่านนำไปท่านไปฝากไว้สำนักศาสนศึกษาที่ประเทศพม่าอาจารย์มหาศรีสยดเป็นพระอาจารย์ใหญ่นอกจากนั้นก็มีพระอาจารย์รองมาเยอะเป็นสำนักปฏิบัติกรรมฐานอาตมาไปดูท่านแปลพระไตรปิฎกกันก่อนท่านแปลพระไตรปิฎกสอบพระไตรปิฎกกันโอวิจิตตวิสารถะสอบได้ปีนั้นคือท่านสอบพระไตรปิฎกกันทุกปีเฉพาะปีนั้นเขาแห่กันรอบเมืองทำศาลาสวยที่ศาสนายิสาอย่างโค้งเสร็จแล้วก็เชิญพระเถระผู้ใหญ่ที่จะสอบขึ้นรอบเมืองก่อนแล้วก็ขึ้นสู่ธรรมะสอบกันอยู่เดือนเสร็จตั้งแต่2 โมงเช้าจนกระทั่งถึง5 โมงเพลฉันเพลเสร็จพักผ่อนบ่ายโมงเริ่มอีกไปถึง4 โมงครึ่งจึงจะหยุดกันทุกวันมีพระเถระคอยอ่านพระไตรปิฎกตามไปมีเลขาคอยบันทึกผิดที่ไหนถูกตรงไหนเมื่อสอบแปลด้วยว่าด้วยปากไม่ใช่แปลท่องด้วยปากท่องด้วยปากจบแล้วจบพระวิอภิธรรม12 เล่มพระอภิธรรมแล้วก็ให้เขียนแล้วก็ให้แปลเอาความเข้าใจจึงจะสำเร็จท่านแปลได้พระสูตรแปลมาแล้วพระวินัยจบมาพระวินัยท่องมาแล้วพระสูตรท่องมาแล้วพระอภิธรรมเป็นปีสุดท้ายหอบด้วยปากว่าปากเปล่าเสร็จแล้วก็ข้อเขียนเสร็จแล้วก็แปลเอาความหมายจึงจะได้เป็น
เตปิฎกธนะทรงพระไตรปิฎกรัฐบาลถวายนิยพัฒน์ให้รถยนต์ถวายรถยนต์ท่านด้วยถวายนิยพัฒน์เงินเดือนให้พ่อให้แม่ด้วยไปไหนไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินโอ้เนี้ยนี่แหละอาตมาไปดูการศึกษาฝ่ายปริยัติเขาเรียนกันจริงๆในฝ่ายปฏิบัติก็ไปดูสำนักสาขานายุทธศาประเทศพม่าไปอยู่ที่นั้นก็ทดลองปฏิบัติดูที่นั้นก็มีทดลองปฏิบัติดูเหมือนกันมันจะต่างกันไหมกับที่เราปฏิบัติมาแล้วมันก็เหมือนกันอันเดียวกันล่ะถามอาจารย์ที่ปฏิบัติเนี่ยมาจากไหนจากพระไตรปิฎกมันก็ไม่ใช่ของพม่ามันเป็นของพระพุทธเจ้านะจำไว้ด้วยอาตมาปฏิบัติจากพระไตรปิฎกนั่นแหละเป็นของพระพุทธเจ้าจะว่ามาจากพม่าก็ใช่เพราะอาตมาไปสู่พม่าแต่ไม่ใช่ของพม่านะโปรดเข้าใจด้วยของพระพุทธเจ้าที่เดินจงกรมน่ะมาจากไหนขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนอก็พระไตรปิฎกเนี่ยเล่มที่10เล่มที่12บาลีว่าคัจฉันโตคัจฉามิตปชานาตินี่ของใครของพระพุทธเจ้าใช่ไหมพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้ามีทุกชาติที่เขาถือพจน์ประเทศลังกาเขาก็มีประเทศอินเดียเขาก็มีประเทศอังกฤษเขาก็มีประเทศพม่าเขาก็มีแต่ก่อนประเทศเขมรเขาก็มีประเทศไทยเราก็มีพระไตรปิฎกเหมือนกันนี่เดินจงกรมก็จากพระไตรปิฎกเล่มที่10เล่มที่12ขัดฉันโตขัดฉามิติปชานาติเดิน6ระยะยกส้นหนอยกหนอย่างหนอลงหนอถูหนอก็หนอก็มาจากวิสุทธิมรรควิสุทธิมรรคหลักสูตรประโยค8หลักสูตรประโยค9ของคณะสงฆ์ทุกวันนี้นี่เป็นของใครฟังให้ดีนะอาตมาเดิน6ระยะก็มาจากวิสุทธิมรรคเล่มไหนเล่มที่3หน้าเท่าไรหน้า251บรรทัดที่เท่าไรที่5ที่6บาลีวัตโตเอกปัฏฐวรังอุตตรณะอติหรณวีติหรโวตสัจนวัยเสนะชาโกฏฐาเสกโรติในการเดินจงกรมเข้าตะโตเอกปัฏฐวรังในการเดินจงกรม911ชาโกฏฐาเสกโรติแบ่งเป็น6ระยะอุตตรณะยกสนหนออติหรณะยกหนอวิติหรณะย่างหนอโวตสัจนะลงหนอสันนิเขปนถูกหนอสันนิรุมพนะกดหนอนี่แหละมาจากวิสุทธิมรรคเดี๋ยวนี้คณะสงฆ์ใช้เป็นหลักสูตรประโยค8กับประโยค9ประโยค8แปลวิสุทธิมรรคเป็นภาษาไทยประโยค9กับวิสุทธิมรรคภาษาไทยให้เป็นภาษาบาลีนี่แหละมาจากไหนกันแน่ฟังให้ดีนะส่วนคำว่าพองหนอยุบหนอก็มาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละพร้อมทางอัตถกถาฎีกาด้วยในพระไตรปิฎกเล่มที่10เล่มที่12อัสสาสัพปัสสะสะทีคำว่าอัสสะสันโตทีคำว่าปัสสมีติปัสสานาติเวลาหายใจเข้าก็ให้รู้ว่ามันยาวมันสั้นมันพองมันยุบมันก็มาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละญาติโยมไม่ใช่เอามาจากที่อื่นหรอกแต่บอกว่ามาจากเรียนมาจากพม่าเอาถูกพม่าก็คือพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันเรียนมาจากภาษาไทยก็ถูกภาษาไทยกับพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันเพราะฉะนั้นแต่ว่าเรียนมาจากพม่าก็เอาเถอะไม่เป็นไรหรอกไม่เสียหายแต่ที่แท้อาตมาเรียนจากเมืองไทยนี่แหละแล้วก็ไปดูพม่าไปดูซิไปปฏิบัติลองดูพม่าก็สอนจากพระไตรปิฎกเหมือนกันกับของเราอย่างนี้สอนจากอัตถกถาฎีกาเหมือนกันกับของเราอย่างนี้คำว่าหนอก็ไม่ใช่ของพม่าหนอก็เป็นภาษาไทยโยมลองฟังดูสิหนอเนี่ยเขียนยังไงเขียนตัวหอตัวนอตัวออ่านว่าหนอนี่ภาษาอะไรลองถามตั้งปัญหาถามสิหนอภาษาไทยไม่ใช่ภาษาพม่าไม่ใช่ภาษากุลาไม่ใช่ภาษาแขกเป็นภาษาไทยแท้ๆไม่ใช่อื่นหรอกลองอ่านตามหนังสือก็มีบ่อยๆหนอนี่เป็นภาษาไทยพม่าเขาไม่ว่าหนอนะเขาว่าเผาแดเป็นแดเผาแดเป็นแดไม่ใช่หนอฝรั่งเขาก็ไรซิ่งฟังลิงไรซิ่งฟังลิงเยอรมันดูมันจะว่าเฮเวนเซงเกนเฮเวนเซงเกนเพราะว่าอย่างนี้แขกเขาว่ากระมงกระจุกระมงกระจุเห็นเขาว่าปรองหนอสรกหนอปรองหนอสรกหนอเห็นเนี่ยใกล้ๆกันหน่อยปรองหนอสรกหนอปรองหนอสรกหนอเนี่ยมันใกล้ๆพองหนอยุบหนออยู่แต่ว่าพองหนอยุบหนอในภาษาไทยแปลมาจากบาลีบทไหนล่ะพองยุบเนี่ยอัสสาสะปัสสาสะอุณมนะโอนมนะเวลาลมเข้ามันโนนก็ว่าโอนมนะอุณมนะพองเวลามันยุบก็โอนมนะยุบบาลีก็มีพระไตรปิฎกก็มีอัตถกถาก็มีฎีกามี
แต่หนอนะมาจากบทว่าวะตะแปลว่าหนอวะตะแปลว่าหนอนี่ก็ภาษาบาลีแปลมาจากบาลีวะตะวะตะนี่ก็อยู่ในพระไตรปิฎกของพระไทยแท้ๆมีหลายเล่ม26ก็มีเล่มที่10ก็มีหน้า181บรรทัดที่15 16ตัวที่5ที่ตัวที่4ที่5ลองเปิดดูก็ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอวัฏฏะตัวนี้ก็แปลว่าหนอก็ได้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆเมื่อพระองค์สอนพระอัญญาโกณทัญญะได้สำเร็จเป็นพระโสดาแล้วพระองค์ก็ตรัสว่าอาโหก็ตรัสว่าหนอเหมือนกันนะอัญญาสิวัตโพโคนนัญโยอัญญาสิวะตโพโคนนัญโยคนนัญญะได้รู้แล้วหนอคนนัญญะได้รู้แล้วหนอนี่ของสมเด็จพ่อแท้ๆไม่ใช่ของพม่าโกนาที่ไหนเลยลองนึกดูสิหนอนี่ก็อยู่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าเทศกันแรกในโลกอยู่ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั่นแหละใครๆก็คงได้ยินได้ฟังอยู่เสมอธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระองค์ตรัสว่าอัญญาสิวัตโพโคนนัญโยอัญญาสิวัตโพโคนนัญโยคนนัญญะได้รู้แล้วเนาะคนนัญญะได้รู้แล้วเนาะอย่างนี้เยอะในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นคำว่าหนอนี่แปลมาจากบาลีว่าวัตตะอันที่จริงวัตตะไม่ใช่แปลว่าหนออย่างเดียววัตตะตัวนี้มาจากวัตตสังสารังตัวนั้นมาจากตรธาตุเขาตั้งวิเคราะห์ตามอักษรศาสตร์ว่าวัตตสังสารังตาเรติติวัตโตโยธรรมโมอันวัตธรรมะใดสัพพะสัตติยังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตาเรติย่อมให้ข้ามวัตตสังสารังสวัตโตสงสารอิติเพราะเหตุนั้นโสธรรมโมอันวัตธรรมะนั้นวะโตชื่อว่าวัตตะธรรมโมอันวัตธรรมะวะตะยังสัมมสัตให้ข้ามสวัตตสงสารคำว่าวะตะตัวนี้แปลว่าธรรมะที่ยังสัมมสัตให้ข้ามสวัตตสงสารนั่นตามอักษรศาสตร์จริงๆวะมาจากวัตตสังสารังลบทิ้งหมดเหลือแต่ตัววอตัวเดียวแล้วตะมาจากตรธาตุแปลว่าข้ามลบทิ้งหมดเหลือตัวต่อตัวเดียวก็ต่อก็เข้าเป็นวะโตอันนี้เป็นอักษรศาสตร์ภาษาไทยทุกวันนี้ย่อกันทั้งนั้นกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ย่อมจรเนี่ยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ย่อมจรมหาธาตุวิทยาลัยก็มทดูสิ10ตำรวจเอกก็สตอดูสิพตอพันตำรวจเอกพันโทก็พทย่อทั้งนั้นเนื้อต่างประเทศก็ย่อ USA เนี่ย United States of America TM เนี่ยกำลังมาสอนกรรมฐานให้คนไทยเอาคำธรรมะพระพุทธเจ้ามาสอนเอาเงินคนไทยเบื้องแรกมาเก็บเด็กคนละ200 บาทต่อมาเก็บคนละ400เศรษฐกิจขึ้นครูเก็บคนละ400ต่อมาเก็บคนละ600เดี๋ยวนี้ไปต่างจังหวัดเก็บ800ถึง 1,000 ก็มีนั่นแหละ TM กับอักษรย่อมาจาก Transcendental Meditation นะนั่นก็ย่อทั้งนั้นฝรั่งก็ย่อคนไทยก็ย่อที่จริงพระพุทธเจ้าย่อมาก่อนแล้วเช่นวัตตะอย่างนี้เป็นตัวอย่างเรียกว่าอักษรศาสตร์เพราะฉะนั้นหนอก็เป็นของพระพุทธเจ้าพองยุบก็เป็นของพระพุทธเจ้ามีอยู่ในพระไตรปิฎกแปลมาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละแม้จะอาตมาเรียนมาจากพม่าเอาเถอะว่าไปเถอะจะเป็นพม่าจะเป็นอะไรก็เอาแต่อาตมาเข้ากรรมฐานวัดมหาธาตุโบสถ์พระธาตุ7 เดือน 19 วันแล้วก็ไปดูการพระศาสนาที่ประเทศพม่าไปเข้าลองดูที่นนก็เข้าที่สำนักไหนดีก็เข้าเป็นสมถะบ้างวิปัสสนาบ้างเพราะเราอยากจะทราบว่าเป็นยังไงต่างกันตรงไหนเมื่อเห็นว่าวิธีการนี้มาจากพระไตรปิฎกเล่มนั้นนั้นบรรทัดนั้นเราก็เอาของพระพุทธเจ้านั่นแหละมาสอนอยู่ทุกวันนี้ล่ะท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอันนี้ไขปัญหาคำว่าแก้ปัญหาที่มีผู้ออกทีวีว่าอาตมาเรียนมาจากประเทศพม่าคนก็สงสัยข้องใจเนื่องจากเหตุหลายประการอาตมาก็แก้ซะวันนี้เลยแก้ข่าววันนี้ให้เข้าใจเสียอาตมาเรียนมาจากประเทศไทยก่อนเข้าที่ประเทศไทย7 เดือน 19 วันนั่นแหละโดยอาศัยเจ้าคุณภาวนาภิรามเถรวัดระฆังโคสิตารามเป็นคนสอบเป็นคนสอนเป็นประจำเสร็จแล้วครูบาสิการแนบก็มาช่วยอาตมาหม่อมหลวงปู่ก็มาช่วยพระทิพย์ปัญญาก็มาช่วยปริยัติอาจารย์โชติกะก็ช่วยมองนาคะก็มาช่วยอธิบายเพราะอาตมาขี้สงสัยเรื่อยอาจารย์โรคน้ำมันเป็นยังไงประเดี๋ยวอาจารย์ก็บอกคุณมาหาประเดี๋ยวมันจะหายวับออกไปส้นเท้าอาตมาก็นึกรูปน้ำเหมือนหนูเหมือนแมวนี่แหละโยมเอ้ยไปยังอาจารย์เขาอาตมามีเยอะจะว่าจากไหนก็ได้ไปอยู่พม่าทดลอง
สำนักไหนดีก็เรียนลองดูสิมันเป็นไงต่างกันไหมไปเจริญอยู่สำนักวิปัสสนาศาสนายิต้าพม่าก็เรียนปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นจะว่ามาจากพม่าก็ทุกจะว่ามาจากเมืองไทยก็ทุกเพราะเข้าปฏิบัติที่เมืองไทยมาแล้วแต่ว่าที่ถูกที่สุดก็ของพระพุทธเจ้านะอย่าลืมนะอาตมาถามอาจารย์เอามาที่ไหนเอามาจากพระพุทธของพระพุทธเจ้าถามอาจารย์ดูอาจารย์นี่มาจากที่ไหนมาจากของพระพุทธเจ้ามาจากวิสุทธิมรรคเล่มนั้นนั่นฉันก็บอกอาตมาอย่างนี้นี่เพราะฉะนั้นที่เรียนมานั้นจะว่ามาจากไหนล่ะตัดสินเอาเองก็แล้วกันนะจะให้อาตมาเรียนมาจากพม่าก็เอาจะว่าอาตมาเรียนมาจากประเทศไทยก็เอาถูกเท่านั้นเพราะอะไรพม่าก็สอนพระไตรปิฎกอภิธรรมที่สอนอยู่กับของพระพุทธเจ้าทุกวันนี้ที่พวกนักอภิธรรมที่พูดอยู่ในเมืองไทยนี่จากพม่าทางนั้นสอนอาจารย์สายเกษมพิมพ์เป็นเล่มอาจารย์โชติกะวัดระฆังพิมพ์เป็นเล่มอาจารย์เตชินแต่งเป็นเล่มมาจากพม่าก็เอาทโยมไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไรทั้งนั้นอาตมาเอาเรียนมาหมดจากพม่าก็เรียนจากประเทศไทยก็เรียนจากพระไตรปิฎกอัตถกถาฎีกาเรียนมาทางนั้นที่ไหนเรียนหมดเพราะฉะนั้นจะว่ามาจากไหนก็ทุกยินยอมยินดีรับได้ทั้งนั้นแต่ว่าข้อสำคัญว่าเป็นอยู่ในพระไตรปิฎกของเรามีไหมล่ะอยู่ในนักธรรมตรีก็มีโยมเอ้ยกรรมฐานเนี่ยนักธรรมตรีก็สติปัฏฐาน4ก็มีนักธรรมโทกับกรรมฐาน2ก็มีก็อยู่ในนักธรรมหลักสูตรนักธรรมเอกธรรมวิจารณ์ก็มี3ประโยคก็มี4ประโยคก็มี5ประโยคก็มี6ประโยคก็มี7ประโยคก็มี8ประโยคก็มี9ประโยคว่าไม่ชัดเลยโยมเอ้ยใน9ประโยคนั่นเรียกว่าปริเฉดที่9นั่นแหละอภิธรรมปริเฉด1 2 3 4 6 7 8 9อภิธรรมปริเฉดที่9ว่าถึงเรื่องสมถะและวิปัสสนาสมถะวิปัสสนานังภาวนานามิโตปรังกรรมฐานังปวคามิทุอิยัมปิยถากรรมังเบื้องหน้าตอนนี้จะสอนกรรมฐาน2ให้คือสมถะวิปัสสนาก็อยู่ในหลักสูตรประโยค9ประเทศไทยนี่แหละไม่ใช่อยู่ที่อื่นเลยทุกวันนี้ก็สอบทุกวันนี้ก็สอนกันอยู่แล้วกรรมฐาน2อยู่ในพจน์หลักสูตรประโยค9ของคณะสงฆ์มีมานานแล้วจัดมานานแล้วแต่ว่าไม่มีคนมาสอนกรรมฐานพออาตมาเอามาสอนเขาหน่อยก็เอามาจากประเทศโน้นประเทศนี้ทั้งที่เป็นหลักสูตรสอบกันอยู่ทุกปีนี่แหละกรรมฐานในหลักสูตรประโยค9อยู่ในพระอภิธรรมปริเฉดที่9ว่าไว้ชัดเจนแจ่มแจ้งประโยค9สอบกันมานานสอนกันมานานแล้วในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเป็นของใครกับตัดสินเราเองนะท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายรายการวิปัสสนากรรมฐานบัดนี้รายการไขปัญหาบัดนี้สมควรเสียเวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอติไสยบุญญาเขขอท่านผู้ใจบุญทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์ด้วยกันทุกท่านเถิดขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านถ้าจะลืมอย่างสักอย่างมาแล้วเนอะเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงหม้อข้าวต่อไฟมาถึงในห้องน้ำมาถึงในรถในลามาถึงกาดถึงลีถึงกุฏิที่พี่น้องทั้งหลายได้รับฟังก่อนที่จะดำเนินรายการนี้ขอกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทาน
บุญความดีที่ได้กระทำปั้มเพ็งมาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยมาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีเจริญในศีลในธรรมทุกท่านตุลุงจะได้มีโอกาสมานั่งเล่าธรรมะให้พี่น้องทั้งหลายฟังขอขอบคุณยินดีสถานีวิทยุต่างๆได้ออกถ่ายทอดออกจากสถานีพุทธศาสนาพร้อมกับโดยสถานีวิทยุต่างๆและเครื่องเสียงทำสายต่างๆซึ่งในบ้านในวัดมีจิตใจกว้างขวางมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในธรรมะได้ต่อเสียงนี้ให้แก่พี่น้อง10 ชาวบ้านได้ฟังลุกมาเมื่อเจ้าก็ได้ฟังเสียงนี้เสียงที่เป็นสิริมงคลได้นำเอาพระธรรมคำสอนมาเผยแพร่พี่อ่าวเจ้าเจื้อพี่น้องคลองหิงได้ฟังกันนำไปปฏิบัติเคยเล่ามาบ่อยๆว่าอาหารกายเอาก็กินเข้าไปถึงวันปกปิดร่างกายประดับประดาได้สารพัดอย่างสุดแล้วแต่เราจะมีเงินมีทองอำนวยความสะดวกเพื่อร่างกายจะมีรถเครื่องการรถยนต์การสารพัดอย่างการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็มีเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเพื่อความสะดวกทางกาย2ต่างความคิดความอ่านเรียนหนังสือเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เกษตรศาสตร์รัฐศาสตร์มีนิมดในประเทศไทยได้เรียนหมดเป็นอาหารสมองทำให้คนเฮาหูเฮาหลวกขึ้นได้แต่ว่าถึงจะสมบูรณ์ในทรัพย์สมบัติต่อใดมีความรู้ต่อใดก็ยังบ่สามารถทำให้คนเป็นคนดีได้เฮาจะหารว่าคดีใดมีเงินนักคดีนั้นชนะคดีใดบ่มีเงินไปจ้างคดีนั้นการต้องอุทานก่อการถวายฎีกาก่อการเพราะเงินมันน้อยบางทีก็ตึกศาลชั้นต้นเปิ้นตัดสินอย่างอันก็เลยเป็นชนะเนี่ยโดนปรับโดนไหมโดนติดคอกติดขังเพราะความบ่มั่งบ่มีสีสุขแต่บ่สามารถทำให้คนเป็นคนดีได้มีพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่จะทำให้คนเป็นคนดีได้คือนั่นก็ทางพระพุทธศาสนาขอให้ฟังกันและจดจำกันไว้เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติให้เป็นคนดีคนดีนั้นบ่จำเป็นต้องรวยบ่จำเป็นต้องจบปริญญาอยู่อย่างธรรมดานี่ก็เป็นคนดีได้ขอให้อย่าไปฝืนกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองไปฝืนศีลธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และบัญญัติไว้หมู่ลูกศิษย์ลูกหาก็นำมาศึกษาเราเรียนนำมาประพฤติปฏิบัติพัฒนาจิตใจให้สูงส่งขึ้นทำให้ครอบครัวของเราสว่างไสวขึ้นดีขึ้นทำให้การใช้การจ่ายในบ้านในจองดีขึ้นเพราะเหตุว่าต่างคนต่างตั้งอยู่ในศีลกินในธรรมนอกจากในบ้านดีแล้วในตำบลก็ดีเหมือนกันหมดเพราะคนมีศีลมีธรรมว่าง่ายสอนง่ายบอกว่ายากสอนยากบ่บิดเขาแปะไปทางใดอยู่ด้วยกันยังมีความสุขบานหวานใจถึงแม้นเขาจะว่าบัดเจริญเต้าบ้านนอกเมืองนาอันนั้นก็หอนอยอมรับเพ
เพราะว่าบ้านนอกเมืองดาเขาเจริญกว่าเอาไปมากต่อมากแล้ว รถไฟฟ้ากาถนนไปอุโมงค์ในกาเพิ่นเจริญกว่าเอามาเมินแล้วเอาเพิ่งเจริญขึ้นมาแต่เจริญต่างนี้บ่เป็นหยังบ่เมินมันก็ลุกระลางไปแล้วแต่เจริญต่างใจนี่ก็มันบ่มีบ้านเฮานี่โรยเมืองเฮานี่โรยศีลโรยธรรมคนจะโรยศีลโรยทานใช่บ้านโตประจำเป็นจะบ้านใหญ่พอเฮือโรยกับศีลกับธรรมก็พอใจแล้วตั้งอกตั้งใจฟังไปเรื่อยๆเน้อญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสำหรับคนเฮาที่ยังหายใจเข้าออกอยู่แล้วมีสติปัญญาดีอยู่ฟังแล้วปรับปรุงตัวเก่าดีอกดีใจกับพี่น้องทั้งหลายฟังถึงวันบางคนอู้ความจริงออกมาว่าตุลุงนำมาเสนอนี่มันง่ายมันบ่ยากบ่ต้องลืมสองลืมสามฟังแล้วนำไปปฏิบัติได้เลยหมู่นี้เป็นต้นตุลุงก็ดีอกดีใจมีกำลังที่จะประกาศสัจธรรมคำสอนความจริงคำสอนเหล่านี้ขอปฏิเสธว่าบ่ใช่คำสอนของตุลุงเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพุทธเฮานำมาเสนอเพราะศรัทธานาบุญอยู่กับบ้านบ่มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะธรรมโมมีน้อยคนแต่ส่วนมากอาศัยการฟังจากผู้เจ้าพนายเปิดของคว่ำหึงหายได้หูได้หันโดยทั่วหน้าบัดเดี๋ยวนี้คนเฮาลงมาทางพุทธศาสนานี่ไม่ใช่หลงนักทำแล้วเลยบอกว่าป้อหอป้อเฮือนบอกว่าคนเฒ่าคนแก่ไปจำศีลภาวนานอนวัดนอนวากันตาลสลากแนกไม้กาตาลอย่างคนนักเกิดอบายยมุกนี่บอกแค่มีแต่คุณธรรมเพราะคนหูธรรมะขึ้นปฏิบัติธรรมะมากขึ้นระหว่างครอบครัวก็มีความสุขขึ้นสำหรับที่คนที่ฮับธรรมะบ่ได้นั้นก็มีดังที่ตุลุงนำเสนอไปว่าลักษณะคนไม่รู้จักธรรมอันนั้นก็มีเฮาบอกว่ากันเพราะเหตุว่ามันมีเหตุผลของมันเวลานั้นบอกรู้จักศีลจักธรรมไปแล้วเงียบไปเลยที่ตุลุงนำมาเสนอคนเมาสุราคือคนเมาเหล้าอันนี้บ่สามารถที่จะรู้ธรรมได้เพราะมันกำลังเมาสองคนเลินเล่อคือคนเลินเล่อสติอันนี้ก็พอได้ยินธรรมะแล้วก็บิดหลังนี้เฮียบ่ยอมฟังพอออกไม่ออกจะหูได้ที่ไหนหูได้ที่เวลาไปงานต่างๆขอโทษเนอะในงานอวมงคลเช่นงานศพคนที่ตั้งใจฟังก็ตั้งใจฟังอันนี้คนบ่เลินเล่อบ่เผลอสติคนที่บ่ตั้งใจฟังนั้นถึงมีแต่มุงแน่กินข้าวต้มกากินจกกากินของหวานกากินอิ่มแล้วก็เมื่อละมื้อนี้ก็มีอยู่หมู่นี้จัดเข้าอยู่ในสภาวะคนเลินเล่อคนเลินเล่อเมาเมาจากันเสียงดังเมาเหล้ามาแล้วเลินเล่อเผลอสติบ่าฟังกันไปตึงเตื้อแล้วหาสาระหาประโยชน์บ่ได้อันนี้จัดเข้าอยู่ในคนเลินเล่อบางคนเพิ่นตั้งใจฟังแต่ใครได้ยินแต่
ไปรำคาญหูกับคนที่ไปแล้วบ่ฟังเมาอู้กันเรื่องอื่นอันนี้มีนิทานนะเล่าให้ฟังสมัยโบราณนะมีคนเฒ่าไปนอนวัดเรื่องกรรมฐานข้อใดเป็นข้อใดนั้นแทนที่จะมาอู้กันในวัดอู้เรื่องโซว่าหากินปุ้นไปแพะไปป่าพ่องไล่งัวต่างพ่องมีคนเฒ่าคนหนึ่งมาเมื่อใดก็เรื่องงัวต่างเนี่ยมันได้อยู่ดีกินดีฝนตกฟ้าห้องกินเข้ากับขี้งัวขี้ควายงัวตัวใดนำดีงัวตัวใดสายผังล้างดีสายเด้งดีมากันคนก็กวนถึงวันศีลวันหนึ่งเน้นน้อยไปพกฟังคนเฒ่าหมู่นี้ก็เรื่องเก่านั่นนะบัดได้ก็เข้าเย็นขว้างแล้วก็โล่นไปในห้องคนเฒ่าก็ไปฟ้องตู้หลวงก็ห้องเน้นมาประชุมไผเป็นคนขว้างคนเฒ่านอนวัดขว้างเปิ้นหยังเปิ้นมาปฏิบัติธรรมเปิ้นมาสูตรโงโกห้องเน้นตอนนั้นมีความกล้าบอกว่าผมครับท่านอาจารย์ท่านเจ้าวาดเป็นคนขว้างเน้นไปขว้างเพิ่นยี่หยังเพิ่นมานอนวัดนอนวานุ่งขาวห่มขาวยกมือไหว้ตู้หลวงท่านอาจารย์ครับหลวงพ่อครับผมบ่ได้ขว้างคนนอนวัดนะบ่ขว้างแล้วไปขว้างไผผมขว้างพวกกลางงัวต่างบุมาสินใดก็เรื่องงัวต่างอยู่สลวดลำคาญมาวัดบอกเรื่องอื่นเรื่องงัวต่างก็เลยขว้างเปิ้นสอนเปิ้นตู้หลวงก็เลยบ่สามารถที่จะเอาผิดกับสามเณรองค์นั้นได้เพราะบ่ได้ขว้างคนนอนวัดไปขว้างคนกลางงัวต่างฉันใดก็เหมือนกันคนเลินเล่อเผลอสติย่อมจะเป็นคนใจอี้ได้นำเสนอไปแล้วเมื่อวานี้วันนี้จะเอากรรมที่ว่าคนบ้าคลั่งคนเป็นผีบ้าสมองบดีสติบดีละคนกั้งแล้วบ่ฟังกรรมไผ่แล้วเอาปุ้นสวรรค์ปุ้นเอาหมู่มารปุ้นมาเทศจะได้ก็ตึงบ่มีประโยชน์ฟังจะได้ก็มีประโยชน์เพราะว่าพญาอินทร์พญาพรหมมาเยี่ยมบนเห็นแล้วมารต่างๆเข้ามาหูถึงหูบนเห็นแล้วฟังธรรมอยู่ดีๆหันมาแล้วพญามารมาแล้วมันเป็นบ้าเป็นข้างไปเห็นแล้วคนจำพวกนี้ในอดีตเคยเป็นเจ้าคนเป็นนายคนเป็นแก่บ้านกาเป็นกำนันกาเป็นเจ้าคนนายคนบ่ล่ำฟังกำไผหรือบ่อย่างอันก็เป็นหัวหน้าคนงานคุมคนกำนักหรือบ่อย่างอันก็เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือนึกแก่นักเรียนบ่อันก็เป็นตำรวจเก่าบ่อันก็เป็นน้อยเก่านานเก่าคนบ้าข้างนี้คนจะนี้เอาอย่างไปเทศให้ฟังก็บ่ได้ผลแล้วเพราะหูไปเหี่ยก่อนแล้วบ่ได้บ่คิดใจว่าคนอื่นที่ยังบ่หูเหมือนเฮานี่ยังมีอยู่บ่คิดใจว่าตัวหูแล้วกำเต้าอี้บ่ตำมาสอนกันหมู่เนี้ยบ่ได้ผลสักอย่างถ้ายังมีสติปัญญาอย่างเฮานี่ฟังไปเถอะอันนี้ก็ฝากถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่น้องที่มีคนบ้าคนคลั่งอยู่ในบ้านในจองอย่าไปพยายามสอนในอย่างให้มันปล่อยมันคลั่งไปเต็มที่เต็มทางอย่าไปนิมนต์ตุเจ้ามาเทศน์ให้ฟังเถอะมันถึงบ่ฟังแล้ว
จิตใจมันรวนเลไปแล้วตึงสมองตึงจิตตึงใจมันไปเห็นแล้วเมื่อสมองไปจิตใจไปแล้วมันบ่มีอย่างละโลกในหันมีสาระเหมือนกับบบปัดแต่งกับบัดเต้ากาที่ในมันจุมันจำในมันด่างเอามากินก็บะลำแล้วอย่างมังคุดเนี่ยแกนใดถ้ามันเหมาะถึงนอกถึงในแล้วมันกินเขาง่ายบางแกนนี่มันเป็นด่างเพียกินก็บะลำนอกจากมันบะลำแล้วมันยังรู้ขมด้วยแถมหมู่นี้เป็นต้นเพิ่นว่าไว้ว่าถ้ากำลังมันบ้ามันขึ้นอยู่ซอคนเดียวห้องเพลงคนเดียวไข้หัวคนเดียวอย่าไปป้อนไอ้อย่างที่มันเป็นต้นว่าเทศทำมันฟังกาสั่งสอนมันการเวลานั้นอย่าไปเนี้ยมันเสียเวลานอกจากเสียเวลายังบ่พออันตรายแก่เฮาตัวอย่างเปิ้นอย่างเฮาที่ฟังเวลานี้เฮาฟังตันฟังหูเรื่องฟังไปเรื่อยๆถ้าเฮาบ่สามารถที่จะรับธรรมได้ก็แสดงว่าเฮานั้นมีจุดบอดอยู่ที่ว่าเป็นคนบ้าคนข้างไปแล้วอย่างที่นางปตาจลาไปขอให้พระพุทธเจ้าเอาลูกมันคืนมาเอาผัวมันคืนมาเพราะผัวมันถูกงูกัดลูกมันตกน้ำตายในเวลาบักไก่บักใกล้กับกันเข้าไปหาพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้าเอาลูกมันคืนมา2 คนเอาผัวมันคืนมาอันเนี้ยเราจะเทศทำเวลานี้บ่ได้ต้องมีจิตวิทยาที่พระพุทธเจ้าบอกว่านางจะได้ผัวคืนมาแน่นางจะได้ลูกคืนมาแน่นางนั่งก่อนนั่งแล้วเพิ่นเทศนาธรรมในวัดเจตวันออกไปหมดแล้วนางก็นั่งนั้นอยู่นางจงไปเอาเม็ดผักกาดตามเจ้าบ้านมาเนอะเฮาจะเสกผัวลูกเจ้าขึ้นมาไปขอเม็ดผักกาดบ้านที่เปิ้นบ่ตายถ้าบ้านใดที่มีคนตายในบ้านนั้นไปขอเม็ดผักกาดเอามาเสกมาเป่ามันบ่คืนเอาอันตี้บ่มีไผตายนั่นล่ะนางก็ได้สติขึ้นมาเสาะหาเม็ดผักกาดตามบ้านตามจอง3 วัน4 วัน5 วันก็แล้ว6 วันก็แล้ววันท้วน7นางมุ่งแสวงหาเม็ดผักกาดก็เลยลืมลูกลืมผัวที่ตายตกน้ำที่ตายงูขบไปชั่วคราวไปเสาะวันที่8ที่9ก็บ่ได้บางบ้านมีเม็ดผักกาดแต่มีคนตายบางบ้านบ่มีคนตายแต่บ่มีเม็ดผักกาดใจก็เกิดไปหาผักกาดอย่างเดียวจะเอาลูกเอาผัวขึ้นมากลับมาหาพระพุทธเจ้าสตินางดีขึ้นมาบ่บ้าคลั่งอย่างแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยเทศน์ให้ฟังเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงมันเป็นของบ่ใจเฮาเอาบังคับมันบ่ได้อย่าไปเสียใจเนี่ยเวลาที่นางมีสติเทศน์ทำให้ฟังหูเรื่องจะไปยกตัวขึ้นสูงวิเศษนำไปหันคนอื่นเป็นคนบ่สำคัญหันความสำคัญของตัวคนเดียวเมื่อเข้ากับเป็นบ้าเป็นคลั่งคนจำพวกนี้เอาไปเทศน์อย่างให้ฟังก็ถึงบ่ได้นอกจากมีสติปัญญาแต่เปิงตูลุงว่าแต่ลูกตายก็อย่าไปตายตัวลูกพ่อตายแม่ตายก็อย่าไปตายตัวเปิ้นเปิ้นตายคนเดียวเปิ้นพอละเฮาบ่ต้องไปคิดอย่างนักมันเป็นของธรรมชาติ
เกิดมาก็เพราะธรรมชาติเมินเข้าถึงเวลาแล้วธรรมชาติจะเอาไปก็ปล่อยมันไปอันนี้ก็เทศอย่างไรก็เหี้ยวมันตึงหูธรรมคนดีๆอย่างเฮานี่กลับฟื้นขึ้นมาได้หูธรรมะธรรมโมก็เลยใจดีไปปล่อยเปิ้นว่าเวตาเตอยู่หั่นเปิ้นบ่ได้รับน้ำธรรมคำสอนที่ถูกต้องพอได้รับน้ำธรรมคำสอนที่ถูกต้องอย่างเฮาเนี่ยมันมีปัญหาแล้วเพื่อให้ปรับปรุงจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นดีขึ้นหนึ่งคนกินเหล้าสองคนเดินเล่อสามคนบ้าคลั่งสี่คนทุกข์แค้นใจคนทุกข์ขับแค้นใจอันนี้ก็ไปสอนอย่างใดก็สามารถจะหูทำได้เพราะว่าจิตใจนี่ไปขับแค้นเหลือเกินบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจเมินเข้าถ้าบัปะคนอยู่ในศีลกินในธรรมจะแนะไปทางอบายมุขนั่นหรอกนั่นก็คือจนกันไปกินเหล้ากาไปเล่นการพนันโอ้ซ้ำไปใหญ่แทนที่จะปรับปรุงจิตใจขึ้นแก้แค้นแก้ทุกข์อย่างมู้เนี้ยสปะสปืนไปกินเหล้ากินยาเมินไปอนาคตก็บ่สดใสคนที่มีความคับแค้นใจนั้นจะต้องหาวิธีต่างๆโดยที่เฮายังบ่สอนด้วยกำปากกำคอเด้อคือเอางานที่ทำกาว่าจวนไปหั่นไปนี่คือลื่นเริงคือลืมพี่ลืมน้องลืมของที่เสียไปคือมันลืมไปเหี้ยวิทยุเสียก็คือมันลืมไปเหี้ยมันตกมันต่ำอะไรอย่างทีวีการอย่างการมันแล้วไปเหี้ยอย่าไปแตกตัวมันไปบ้างคนมันอ้างว่ายี่ห้อนี้มันเป็นยี่ห้อเก่ายี่ห้อเดิมค่าตึงห่วงมันพ่องอย่างพวกเนี้ยซื้อแต่ใหม่ก็ซื้อแต่ใหม่มันตึงเหมือนเก่าขับแค้นใจอยู่หั่นพอคนถึงโลกบ่เหมือนพ่อตัวสักคนแม่ตัวสักคนขับแค้นใจอยู่หั่นหรือว่าโคตรไผ่คนใดคนหนึ่งกึดอยู่อย่างนั้นนะมาเอาอย่างมากึดแทนทุกอย่างกึดจะฆ่าจะแกงฆ่าฟันบั่นแตงขับแค้นใจอย่างที่เขาว่าเมาเหล้าเตียวพอบ่ได้ละพอหามไปตีกันบ่มันสูงกว่ากิ่งนะสูงกว่าจ้างเตอะจะเอาเกินกายไปตีหัวมันใครจะไปยืนอยู่เพื่อเอาเกินไปกายและตีเปิ้นตัวลุกบ่ได้แล้วไปหามเปิ้นไปตีแถมเพราะมันแค้นใจมันแล้วอย่างที่ฮือฟังตะวาวันซืนเปิ้นตีละกวยมูฟังไปเอาเปิ้นดึงเปิ้นก็มันโดนตีอยู่หั่นแล้วมันจะซ้ายสักกรรมสองกรรมมาได้เฮาไปโล่นไปเอามันแยกคือมันเอาไปใจเป็นกรรมการนู่ก็มีกติกาอย่างรู้ที่สุดมันบ่ได้ตีหรือแหงมันก็ปิกมาตีคนที่ไปเอามันแถมหาเอาคิงแล้วคิงมาตีหานี่อย่างแถมเนี่ยที่เขาว่าเล่าก็เล่าหาไก่ก็ไก่หากินแล้วมาตีหาแถมมันบ่มีบุญกุลอย่างละลูกมันขับแค้นใจมันตุกใจมันบ่ม่วนใจกับหัวใจแกนหัวใจไว้กับกระตำกับไว้ขอดกรรมกระตำเวรกันมันขับแค้นใจคนใจอีแล้วมันบ่ฟังแล้วน้ำทำคำสอนอย่างสักอย่างแล้วมันแกนอกแกนใจกันอย่างที่เพิ่นว่าบ้านอยู่หิมวัดเมียก็จะลูกเกิด
เน้นอยู่หิมบ้านผมไปขอพริกขอเกลือขอแห้กับเพื่อนลุงขอแห้สักหน่อยไปต่ำส้มโอ้เน้นเหยออกบ้านไปมาห้าบักกีบัดหานี้ตุบตุยอย่างสักอย่างเอาไปไล่ไปว่าเป็นข้าวเป็นเกลืออันเนี้ยฟังบ่ได้ธรรมะนะคนเยอะอีนี่ฟังบ่ได้ถ้าเป็นคนอย่างหมู่เฮานี่ก่อนฟังแตะฟังว่าบางคนแต่คืนนี้ก็โทรศัพท์มาหาตุลุงว่าบ่ฮื้อตุลุงบ่ตุลุงห้ามบ่ฮื้อไผโทรศัพท์มาฮื้อตุลุงอู้กะธรรมะธรรมโมไปเรื่อยๆเพราะว่าฟังแล้วมันม่วนใจอันนี้ก็คับแค้นใจเหมือนกันเปิ้นอ้างว่าละอ่อนเขาไปกาดไปลีไปเมื่อเจ้าบ่ได้ฟังตุลุงสกรรมอันเนี้ยมันคับแค้นใจก็เลยระบายมาให้ตุลุงก็ยังดีกว่ามันสนใจเปิ้นมีหนทางลูกปัญหามันเกิดขึ้นมีหนทางแก้ลูกไปยากมันหยังซื้อวิทยุน้อยๆนะอัน300 400แต่อันนะติ้วไปตัวฟังไปตัวลูกมันมีปัญหาอย่างนะจะมาฮืดตุลุงแก้ไขในแก้บ่ได้เปิ้นว่าบางคนให้อู้ตัวตุลุงให้หูว่าอยู่ไก่เต้าใดงอกใดถ้าได้อู้ตัวตุลุงแล้วมันสบายใจเปิ้นอู้ว่าจะอันจะฮืดตุลุงไปห้ามมาห้ามตุลุงนะมันบ่ได้เพราะคนจำนวนนักต้องการอู้กับตุลุงแล้วก็คนจำนวนน้อยใครฮือตุลุงอู้ธรรมะธรรมโมมันบ่เข้าใจกันนะเรื่องนี้นะคือคนอู้นี่นะมันก็ขย่างก็รู้ตึงชั่วโมงก่อนย่างอู้กับคนที่โทรศัพท์มาถามมันโล่งใจมันม่วนใจตัวใครบ่เข้าใจตัวก็เลยเกิดเป็นอย่างนั้นให้อู้เรื่องธรรมะธรรมโมไปปตปเสียงมันไม่ยากนะถ้าปัญหาเกิดขึ้นนะเอาซื้อวิทยุน้อยไปตัวเหี้ยบางคนยังซื้อให้พ่อเครื่องแม่เครื่องใครให้คนเฒ่าได้ฟังธรรมะธรรมโมมีปัญหาเรื่องแก้วันนี้ตุลุงจะได้เอามาพูดให้ฟังว่า1คนบ้าคลั่ง2คนคับแค้นใจอันนี้ฟังธรรมตึงบ่ฮู้เรื่องสำหรับที่คนฮู้เรื่องก็อย่างที่หมู่เฮาฟังเวลาเนี้ยตุลุงว่าแต่ถูกแต่เวลามันโกรธมันเครียดมันแค้นอย่างขึ้นมาแล้วมันตึงบ่ฟังหันพระเจ้าเป็นเสือหันเสือเป็นพระเจ้าไปเห็นแล้วอันนี้ฟังมาได้คนเมาเหล้าคนเหลินเล่อคนบ้าคลั่งคนแค้นมันตึงหมดกันมันมีอยู่10ข้อกันก้อยฟังไปเรื่อยๆอันนี้เป็นลักษณะของคนที่บ่ฮู้จักทำหมู่เฮาฮู้จักทำอยู่ก็ก้อยแก้ไขกันไปแต่น้อยปนมมือขึ้นตุลุงจะปั่นปอนแล้วสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัตติโตสัพพะเวระมัตติกันโตนิพพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตะลาโยสุขีติขายุกุภวะอภิวาธนะสีลิสนิจจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภลัง
ณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ได้เดินต่างมาที่วัดปากต่างเจริญมาช่วยงานครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมซึ่งจะมีงานวันนี้ละเนาะวันนี้ประเดี๋ยวนี้ตี 3แล้วสถานญาติโยมวันนี้วันที่10ก็จะเป็นวันที่วันเกิดของครูบาอาจารย์เนาะซึ่งก็จะมีการทำพิธีสืบภูราชตาทำพิธีเล็กๆนะที่วัดปากต่างเจริญของเฮานี่ครูบาอาจารย์ก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์คือพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้รับทราบปกติแล้วถ้าตุลุงยองได้จัดรายการในช่วงเช้าที่ผ่านมา 2-3 วันนี้เพิ่นก็คงจะอู้เรื่องนี้แต่พอท่านตุลุงเปิ้นบ่สบายเนาะเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเหียก็เลยบ่ได้จัดรายการแล้วก็บ่ได้เล่าบอกให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังว่าที่วัดปากต่างเจริญในวันนี้จะมีงานศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกๆเจ้าท่านทั้งหลายบางพ่องก็นอนอยู่บางพ่องก็ตื่นแล้วนอนบ่หลับตื่นตี 1 ตี 2ล้อฟังทุลุงจัดรายการตอนเจ้าตี 3อาตมาภาพถ้าตื่นเจ้าตี 2 ตี 3บ่ฮู้อย่างก็จะเปิดวิทยุไว้เหมือนกันฟังทุลุงไปโดยลังเตือก็งีบรับไปโดยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกันหลายคนก็ฟังไปโดยรับไปโดยงีบไปโดยตื่นผ่องรับผ่องตื่นผ่องรับผ่องไปเนาะทุกวันแต่ก็เป็นเปื่อนกันได้ฟังตุลุงเปิ้นเตะธรรมพื้นเมืองพ่องได้นำสารธรรมต่างๆมาอู้มาจากกับศรัทธาญาติโยมในช่วงของเจ้าเวลาเจ้าแบบนี้หลายคนจนคุ้นเคยไปแล้วว่าตุลุงเปิ้นมาอู้มาจากตึงวันนี้พอบ่มีเสียงตุลุงออกอากาศไปที่บ้านที่จองก็ง้อมเหงาหานะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไผ่ง้อมเหงาแล้วโทรมาหาโทรมาบอกมาเล่าจะได้พ้องเนาะเอาแล้วช่วงนี้พบปะกันแล้วเจ้านี้ตื่นมาแล้วเนาะตื่นพ้องบ่ตื่นพ้องสวดมนต์ในสุดในมุ้งก็ได้เนาะ สวดมนต์พร้อมกันนะกราบพระพร้อมกันก่อนกราบ1พุทโธเมนาโธกราบ2ธัมโมเมนาโธกราบ3สังโฆเมนาโธอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภคะวาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเนอกราบหนึ่งพุทธังวรันตังสิรสานะมามิกราบสองธัมมังวรันตังสิรสานะมามิกราบสามสังฆังวรันตังสิรสานะมามิไหวพระสวดมนต์จบลงไปเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมเฒ่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายต่อไปก็มาสนทนาธรรมกันเป็นปกิณกะธรรมเนาะอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านตุ้ลุงยองเพิ่นจัดนะเพิ่นบอกว่ารายการซับเปเหระอีวะ ไม่อย่างก็อู้ก็จากะเล่ากันวันนี้นะแต่มาเล่าอย่างเดียวคือเล่าขวัญเนาะเล่าขวัญนั่นบดีนะถ้าเล่าขวัญแสดงว่านินทากันมาเล่ามาอู้มาจานำสารธรรมมาประกอบห้องวันนี้จะมีนิทานก็บ่มีบ่ฮู้นะแล้วแต่อารมณ์เนาะถ้ามีนิทานโผล่มาก็ฟังนิทานไปโดยถ้าคืดนิทานใดนะเรื่องใดประกอบได้ก็คืดมาอูจากันศรัทธาญาติโยมหลายคนตื่นขึ้นมาณเวลานี้โอ้เสียงเปลี่ยนไปตุลุงยองจะแดงเสียงเมียงเสียงอันคนลำปางอีวะเนาะอันก็คนลำปางนะวันนี้คนลำปางมาจัดรายการโดยแตนปีอ้ายศรัทธาญาติโยมคงเคยได้ยินแล้วอาตมากับตุลุงนี่จังอู้กันเล่นว่าอ้ายกับน้องปีกับน้องเนาะกูแฝดกันจัดรายการที่เวลารายงานทดถ่ายทอดสดที่ม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วก็ปั่นกันนะปั่นกันคนชั่วโมงอย่างเวลานี้เวลาตั้งแต่ตีสามถึงตีสี่ถึงตีห้าเนี่ยจะเป็นรายการของทุลุงวันพุธกับวันพฤหัสกับวันนี้วันศุกร์เนาะเจเนาะวันศุกร์วันพฤหัสกับวันศุกร์นี่เป็นรายการของทุลุงถ้าไปถ่ายทอดสดที่ม่อนพระศรี
3 วันกะวันอย่างพ่องวันวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ตุลุง3 วันตี 3สถาลูกขึ้นมาจัดรายการถ้าไปจัดรายการที่ม่อนพระศรีสองเมืองตุลุงก็ว่าตุลุงจะตื่นเจ้าตี 3ถึงตี 4เนอะตี 4ถึงตี 5ท่านมาหานะ5 โมงถึง 6 โมงนี่ท่านพระครูนะปั่นกันสถาก็อาตมาก็ใจจัดรายการโดยตุลุงมาก็เลยคุ้นเคยกันอู้จ่าอู้เล่นอู้หัวกันว่าปีกับน้องแต่ความจริงบางอาจจะเป็นจะใจกำนั้นอู้เล่นนี่ได้อยู่เพราะว่าที่บางอาจเพราะอย่างเพราะเปลี่ยนครูบาอาจารย์คนหนึ่งของอาตมาฟังการการจากับศรัทธาญาติโยมเวลาฮับโทรศัพท์เนี่ยก็ฝึกฝนจากเปิ้นได้ฟังจากเปิ้นเปิ้นทักทายศรัทธาญาติโยมจะได้เปิ้นหยอกล้อกับศรัทธาญาติโยมจะได้นะก็จดจำเอามาพ้องแต่ว่าบ่ได้เอามาเป็นแบบเป็นรูปแบบที่จะต้องทำอย่างเปิ้นทุกอย่างทุกประการเพราะแต่ละคนบ่เหมือนกันศรัทธาบางคนตุลุงอูเลนได้แต่ถ้าอาตมามาอูเลนกับเปิ้นเนี้ยมันบ่ใจเพราะบ่ได้คุ้นเคยกับเปิ้นขนาดนั้นก็ฟังตุลุงเปิ้นจัดรายการเปิ้นว่าปากินนากาสเปเหละว่าไปเรื่อยอินะตุลุงว่านะแต่ความจริงเนี่ยรายการตุลุงนี้มีสาระสถาต้องบอกว่าสัพเพสาระนะสาระทั้งปวงฟังทุกวันบ่มีเบื่อบางครั้งก็เตะกับเมืองแล้วที่สำคัญเนี่ยทุกครั้งที่ตุลุงจะเอาธรรมมาเทศเนี่ยอาตมาได้หันกับตัวแล้วสถาเอามาเรียบเอามาอ่านให้เข้าใจเอามาอ่านแล้วอ่านแฮมเปิ้นว่าผมความจำบ่ค่อยดีนะท่านมหาว่าอ่านบางเถื่อก็ลืมไปจำเป็นต้องพอมันเรียบมันอันนี้ตุลุงกดเตะมันแล้วก็กดเตะมันอยู่นี่นะเวลาจะมาเตะก็เอามาเรียบแหมเพราะฉะนั้นตุลุงตื่นตุลุงจัดรายการตี 3เนี่ยอย่างบัดเดียวเนี่ยที่อาตมานั่งอูกับศรัทธาญาติโยมเนี่ยตี 3แต่ตุลุงจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 2ศรัทธาญาติโยมตื่นตั้งแต่ตี 2เพื่อจะมาจัดรายการเนาะอันนี้มีคนไหว้สาอนุโมทนาสาธุมุทิตาอายุธนะมงคลขอให้เจริญยิ่งในธรรมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนพยันตรายทั้งมวลอย่าได้มาแผ่วพานอยู่เป็นมิ่งขวัญล่มโพล่มใสให้พุทธศาสนิกชนสืบไปคงจะอู้ถึงท่านอาจารย์ท่านพระครูเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแม่ครูป้านายเกษณีชัยทิพย์นะเปิ้นได้พิมพ์มาใน Facebook ไลฟ์ตื่นเจ้าได้ว่าป้านายตุลุงก็เป็นเบ้าเป็นแบบเฮือกับอาตมาเพราะฉะนั้นก็คือครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่อาตมาเคารพนับถือเปิ้นเฮือความเป็นกันเองศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายโดยเฉพาะอาตมาเนี่ยได้รับเมตตาจากเปิ้นตลอดมาตอนที่เดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาเปิ้นจะสอบถามตลอดว่าถึงไหนแล้วจัดรายการช่วงนี้ครับผมเนาะฮือเข้ารายการฮือโทรเข้ารายการเกือบจะทุกวันที่เปิ้นมีรายการอันนั้นคือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่อาตมาบ่เคยลืมนับเป็นปีนับเป็นน้องนับเป็นครูบาอาจารย์เนาะวันนี้ที่อูเรื่องของตุลุงก็เพราะมาแตนเปิ้นนะถ้าบอกอูเรื่องของเปิ้นก็คงจะไปอูเรื่องหยังซะท่าวันนี้ที่สำคัญต้องขอบคุณเนอะเจ้าหน้าที่ของสถานีวันนี้อาตมาจัดรายการจุตินะมาจุติเวนาสถากุฏานี่ต้องเกาะสัญญาณจากสถานีที่อาตมาจัดอยู่บ่ฮู้อยู่ที่ไหนก็จัดที่หันก็ส่งมาเปิ้นเกาะสัญญาณเอาแต่คืนจัดวันก่อนจัดที่ม่อนพระศรีสองเมืองก็เกาะสัญญาณจากม่อนพระศรีสองเมืองมาออกอากาศที่นี่แต่วันนี้บ่ต้องเกาะแล้วสถามาจัดในนี้เลยจัดในนี้นั้นอาตมาควบคุมเองบ่ได้เนาะเครื่องเทคโนโลยีอันไม้ตัวนู้นไม้ตัวนี้บ่ฮู้อันใดนะมิกเปิ้นนี่นะสายระยงระยางไปหมดแต่ก็อาศัยน้องบ่าวน้องเจสวัสดีเจเจบ่รับบ่นอนเหมือนกันซะท่า
อาตมาตื่นมาแล้วเดินลุกกันกุฏิมาตีสองบ่ายสักหน่อยเนี่ยสะดุ้งตื่นมาคือพอลายตัวเก่าโอ้ท่านอาจารย์ได้บอกไปว่าตอนเจ้าจัดรายการแตนตุลุงยองแหมกำเนอะวันนี้อีน่ะยังอาจารย์ตุลุงเปิ่นจัดมาได้เตื้อก็ส่งน้ำอย่างเรียบร้อยก็เดินมาไฟเปิดแจ้งลึงแต่คืนปิดแล้วไฟมาเปิดเดินมาโอ้หมาเห่างงโหมาถึงหน้าห้องส่งเกิบไฟบ่ฮู้ตะเปิบส่งใส่เจมาแล้วเองเนาะเปิดประตูเข้ามานั่งนี่ปุ้งงกอยู่อะเจบ่รับบ่นอนซะท่าฮู้แล้วว่าอาจารย์จะต้องมาจัดรายการผมเลยบ่รับว่า เจนอนอยู่ที่ศาลาอาคารอเนกประสงค์ตีหน้าเป็นย้ำเป็นหัวหน้าย้ำไงอยู่หน้าวัดปากตังเจริญเนี่ยโอ้ห้องพักเปิ่นสบายกว้างขวางซะท่าเพิ่นก็ฮู้ว่าอาตมาจะจัดรายการแล้วควบคุมเองบ่ได้เจก็เลยตื่นมาท่าอยู่นี่ซะท่าถ้าอาตมาจะมาจัดรายการถ้าเจบ่อยู่ก็จะจัดรายการที่โน้ตบุ๊กที่คอมพิวเตอร์ของตัวเก่าพุ่นนะแล้วก็อาจารย์อยู่ในห้องเพิ่นก็ตั้งออโตเมติกไว้มันก็จะดึงสัญญาณออกไปเลยเข้าไปที่สถานีเลยวันนี้มาจัดรายการอยู่ที่นี่เสียงถ้าจะดีกว่ากุฏิน้อยนะกุฏิน้อยเพราะว่าเสียงกุฏินั้นไมค์ของอาตมามันไมค์ธรรมดาน้อยๆเครื่องทรงมิกของอาตมาก็เป็นมิกตัวน้อยๆราคาบักกี่ปันซะท่าโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งอันนี้นี่มาจัดจุติเสียงก็คงจะดีหน่อยโอ้อยากจะเตะกำเมืองสักผูกเนาะมาที่นี่แต่ว่าบ่มีเนอะบ่มีทำเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอบคุณขออนุญาตขอบคุณกับสถานีวิทยุทุกสถานีที่เกาะสัญญาณไปออกอากาศณเวลานี้ณขนาดนี้ที่ลำปางหลายสถานีเนอะลำปางพี่น้องต่างเมืองปานพี่น้องจังแจ่ซ้อนพี่น้องต่างแม่เมาะเกาะคาห้างชัดเสริมงามซบปราบเสริมงามเนาะพี่น้องต่างตัวเมืองลำปางนี่พี่น้องเลยไปถึงพุ่นนะโตกหัวจ้างนี่ฟังจากลำปางได้อยู่โตกหัวจ้างละปูนเนอะแล้วก็พี่น้องต่างวังชิ้นก็ฟังจากลำปางได้ลำปางนี้มีหลายคลื่นหลายสถานีด้วยกันคลื่นลักตอนนี้ติดใจกันอยู่ที่ครอบคลุม 3-4 อำเภอแม่ทะอำเภอแม่เมาะอำเภอเมืองอำเภอเกาะคาซบปราบเสริมงามห้างชัดนี้อำเภอเมืองปานแห่มส่วนหนึ่งก็คือสถานีวิทยุ 106.50 เมกะเฮิรตซ์วัดบุญยวาสวิหารออกอากาศครอบคลุมหลายอำเภอแล้วตังแจ้งโฮมตังเมืองปานเนาะตังวังเหนือนี่พี่น้องวังเหนือนี่ฟังจาก96จ้ะ 96.5 ก็อย่างนี้นะบัก94กับ96นี่ลืมไปแล้วนะเวียงป่าเป้าเรดิโอของแม่นงเนาะออกอากาศครอบคลุมไปตั้งวังเหนือพุ่นโดยไปแผ่วพะเยาพุ่นว่าสตาพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้าก็ตื่นแล้วกันเนาะอีแม่อีปอทั้งหลายเวียงป่าเป้าตื่นก็เดียวกันเนอะรอชักจำลำนะอย่างชักเล็กน้อยก็เดี๋ยวจะฮือโทรมาพี่น้องตั้งเมืองฝั่งใช้ประการท่าตอนม่อนแจ่มแม่แจ่มเนาะก็ฟังรายการกันอยู่พี่น้องทางเมืองน่านเนอะอีป่ออยู่เมืองน่านก็เดียวโทรมานะแจ้งรายการว่าเป็นจะได้ทางเมืองน่านอยากจะฟังน้ำเนียงเสียงปากของพี่น้องเมืองน่านพี่น้องเมืองแป้นี้บอกค่อยได้ยินอาจารย์อาตมาบริจัดรายการในช่วงนี้บ่อยแต่ได้ยินตุลุงว่าเมืองแป้ก็ฟังชัดนักนะอาจารย์ว่าลองโทรมาเนอะเมืองแป้พี่น้องเมืองแป้พี่น้องลำปางก็เดียวก่อนนะตอนนี้บัดตาด้วยนะสักจำลำก่อนจะเปิดโอกาสถ้าเปิดโอกาสก็ได้โทรมากันเป็นรายการหน้าหมู่อีหรอกตุลุงเปิ่นจังว่ารายการหน้าหมู่ก็คือศรัทธาญาติโยมโทรเข้ามาก็สามารถจัดรายการโดยมีหลายท่านด้วยกันวันนี้โยมแม่พรเนาะแม่พรปุ้นแม่พรเมืองปานเนี่ยแม่สายพินกับใบใจพรกับแม่สายพินบ้านทุ่งซ่านแม่จังโทรเข้ารายการของตุลุงแล้วก็จัดรายการโดยตุลุงเอากำจ้อยกำซอวันนี้ถ้าจะซอให้กำลังใจตุลุงก็เตรียมตัวไว้เนื้อแม่เนื้อโยมแม่สายทองโยมแม่สายทองบ้านโฮงละปูนก็เกี้ยมอย่างไว้จิมนะกันเดียวก็จะทับเปเหละด้วยกันนะ
มาคือกำลังใจวันนี้เน้นคือกำลังใจทุลุงกันแล้วกันเนาะเน้นกำลังใจคือคนที่ไม่ใส่พินเนาะเอาใส่เพนกะโอ้เจว่าไม่ใส่เพนนี่ตรงซ่านล่ะไม่ใส่เพนตรงซ่านเนาะฮะที่ไหนฮะโอ้ท่าจ้างไม่ใส่เพนท่าจ้างเจเขาจักหมดนะเขาบอกเขาจักแม่ใส่เพนด้วยไพ่แฮมสั่งไว้เจสั่งไว้หรอเตรียมข้อมูลไว้เนอะคืดว่าได้แต่ถ้าคืดได้กับเซลมาก็แล้วกันนะเจนะโอ้โยมแม่จีรพันธ์โมป้ออีแม่กอดตื่นแล้วเนาะอีแม่ไปธุระที่ไหนสักแห่งหนึ่งวันนี้ว่าได้มางานวันเกิดของท่านอาจารย์เนาะก็ส่งข้อความมาแล้วศรัทธาญาติโยมการเจ็บเป็นยินอุ่นนี่เนอะตะกี้ยังบ่ได้ขอบคุณกันแต่ขอบคุณสถานีทุกสถานีนาที่ก็สัญญาณไปพี่น้องปอเลี้ยงเอียงคำตังเวียงปะเป้าเจียงหายพี่น้องเอียงปอเลี้ยงเอียงคำตังสถานีวิทยุคลื่นชุมชนต่างๆตังลำปางเมืองแปะเมืองน่านพะเยาเจียงหายนี้เจียงใหม่ของเราทุกสถานีเนอะที่รับสัญญาณไปในขณะนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวและตนตัวแห่งอาตมาและตุลุงยองเจ้าของรายการในช่วงนี้ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญให้ทุกท่านโดยเฉพาะเจที่มาคุ้มเสียงมานั่งพอคอมพิวเตอร์มาคุ้มเสียงอยู่ในขณะนี้โดยขอขอบคุณทุกผู้ทุกท่านเป็นอย่างสูงก็บุญกุศลที่เราได้ช่วยกันนำสารธรรมกำหูนำสิ่งดีๆมามาจากกันในช่วงเจ้านี้ไปถึงบ้านสึ่งจองของศรัทธาญาติโยมเป็นการร่วมกันเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเผยแผ่สิ่งที่ดีงามทำให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ฟังน้ำฟังธรรมนอนอยู่ที่บ้านก็ได้ฟังธรรมก็ย้อนที่ศรัทธาญาติโยมเจ้าของสถานีทั้งหลายผู้ควบคุมสถานีทั้งหลายมีจิตใจดีจิตใจงามจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ก็ถือว่าทุกท่านมีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งการทำคุณงามความดีด้วยกันเจ้านี้เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายเวลากับครูบาอาจารย์ก็ดีบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ดีที่งามชอบในการช่วยเหลือคนอื่นชอบในการที่ช่วยให้คนอื่นได้หู้น้ำหู้ธรรมของให้ท่านทั้งหลายได้มีดวงตาหันธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ทุกภพทุกชาติเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงคนเคารพนับถือตลอดไปทุกภพทุกชาติทุกกัปทุกการเจริญสุขทุกท่านโดยศรัทธาญาติโยมวันนี้เรื่องใกล้ตัวมาจากกับศรัทธาญาติโยมเนาะอย่างที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับผู้รับทราบ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ติตุลุงเปิ่นได้เข้ารายการช่วงใดก็ตามตุลุงก็จะได้ถึงเรื่องการเจ็บเป็นเย็นอุ่นเพราะเปิ่นรู้สึกตัวว่าบ่ค่อยปกติมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็ได้ยินเปิ่นเปิ่นจ่ามีศรัทธาญาติโยมโทรไปหาอาตมานะอาตมายังบ่ฮู้เตือตอนนั้นโทรไปหาว่าท่านอาจารย์ถ้าตุลุงเปิ่นจัดรายการบ่ได้เนี่ยถ้าจะจำเป็นอาจารย์แล้วก็ว่าเฮาว่าโหเปิ่นเป็นหยังได้ยินเปิ่นว่าบ่ค่อยแข็งแรงมาเดี๋ยวนี้นะได้ยินเปิ่นว่าเฮาก็ว่าเฮาก็ได้ยินตุลุงว่าหันบอกเฮานี่ได้ยินเปิ่นว่าถ้าเปิ่นจัดบ่ได้ก็ถ้าจะอาจารย์สมชาติจะเข้ามาจัดให้อีกว่าเฮาบ่ฮู้นายเนาะแต่ก็บ่ได้ไปฟังย้อนหลังนะเพราะบางครั้งบางทีช่วงที่ตุลุงจัดรายการอยู่นี่อาตมามีกิจกรรมมีงานจะต้องทำก็บ่ค่อยได้เข้าไปฟังว่าตุลุงเปิ่นอย่างพ่องสถาไปฟังย้อนหลังบางครั้งบางทีมันก็ยังว่านะมันบ่มีสมาธิที่จะฟังถ้าฟังอยู่ตอนที่เปิ่นเปิ่นจ๋าหั่นนี่มันจะโอเคกว่าก็บ่ได้ฟังก็เลยบ่ได้ฮู้ฟังจากสถาญาติโยมกัดแต่บ่ฮู้อีน่ะเปิ่นไว้ฮู้มาจากไผว่าก็คือฮู้มาจากตุลุงนะกะเปิ่นเทศถึงวันเปิ่นถึงวันสถาญาติโยมติดตามตลอดจนตะวาวันซืนนี่สถาตุลุงแดงอาตมาช่วยงานตุลุงแดงที่ม่อนพระศรีสองเมืองตอนบันแรงนี่ก็เปิ่นเอาหูเพื่อพอบ่มีละลูกปีของตัวยายตุลุงก่อนนี่นอนบนเตียงเนี่ยไปพุ่นละอีวะเป็นอย่าง
เต้ากะพะเลิศกะงัวคิดกะควายคิดกะบ่ใจว่าบ่มีแหงอีน่ะโหคนล่ำคนหลวงใหญ่มีแหงตุลุงกะเนี่ยเขาลงเนี่ยก็พอว่าโอ้นอนยิ้มอยู่บนเตียงหั่นแอดมิดโรงพยาบาลว่าก็เป็นอย่างจ้าเนาะแต่ก็จะโทรหาตุลุงก็โทรบ่ได้ศรัทธาคนเปิ่นอยู่โรงพยาบาลอยู่ไปโทรหาเปิ่นเนี่ยมันก็ลำบากรบกวนเปิ่นก็เลยรอฟังว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้ๆก็คงจะแจ้งให้ทราบเนาะก็แต่สักจำรำสักตอนกลางคืนเนี่ยท่านพระครูอภิวัฒนะบรรยายกลางคืนประมาณ6 โมง 5 โมง 6 โมงเนี่ยท่านพระครูก็ไลน์ไปบอกโทรไปหาบอกว่าตอนนี้ตุลุงนั่นบ่สบายนะท่านมาหาอยู่ที่โรงพยาบาลว่าแอดมินที่โรงพยาบาลเขาก็ถามว่าเป็นจะได้พ่ออาจารย์เปิ่นก็เล่าให้ฟังว่าเปิ่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออย่างเนี้ยแต่ตอนนี้นี่ปลอดภัยแล้วนะหมอว่าบ่มีอย่างนักเปิ่นเติมน้ำเกลือให้อยู่ตุลุงก็มีสติอย่างจัดเดียบ่ต้องห่วงเด้อแต่ว่าวันนี้ท่านมาหาจัดรายการแทนตุลุงครับว่าช่วงนี้จะมีรายการตั้งแต่2 ทุ่มถึง2 ทุ่มที่จะออกอากาศไปทางเชียงรายไปอย่างจัดรายการช่วงนี้กำเนิดก็เลยได้รับจัดรายการแล้วก็ได้รับทราบข่าวที่ข้อเท็จจริงจากท่านพระครูอภิวัตรซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับตุลุงยองอันนี้ก็ถือว่าเกือบจะตรวจติดกันไปไหนหันท่านพระครูก็หันตุลุงแต่วันนั้นที่ไปม่อนพระศรีสองเมืองหันพระครูก็คิดว่าจะหันตุลุงนะกะบ่หันซะกำจนมาตอนบ่ายติตุลุงแดงเอาผ้าเพื่อพอก็เลยได้ฮู้ว่าตุลุงบ่สบายแล้วก็ตอนเย็นก็ได้รับทราบว่าอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่แท้เนาะ จากนั้นตอนตะวาเมื่อเจ้าก็ได้เข้ารายการแทนตุลุงแหมเข้ารายการแทนตุลุงก็ได้ได้จากกับศรัทธาไปแล้วเนาะก็เป็นห่วงคึดเติงหาว่าอย่างใดถ้าไปปากต่างเจริญก็จะไปเยี่ยมตุลุงเนาะตะวานี้เสร็จจากงานม่อนพระศรีสองเมืองแล้วช่วยงานบวชป่าสืบชะตาป่าแล้วก็เดินทางท่านพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็จวนเดินทางมาด้วยกันความจริงปอกกำนันสีทันได้ปวารณาว่าจะมาส่งเนาะก็ไปฮับอาตมาที่ม่อนพระศรีสองเมืองตอนทำพิธีเสร็จแล้วปอกกำนันก็เข้าไปพอดีมาฮับท่านอาจารย์แล้วครับเป็นหาว่าก็พอดีท่านอาจารย์จะฮื้อกลับโดยเปิ่นก็มารูปเดียวอีปอมต้องไปส่งเฮาก็ได้เนอะอินดูกว่าว่าไปส่งเฮาแล้วขับรถกลับมาค่ำมืดเป็นห่วงอีปอก็ว่าอีปอตั้งใจจะไปเชียงใหม่อยู่แล้วสุดท้ายก็คือเปิ่นจะไปหาหมอที่เชียงใหม่ไปดูแลแผลที่เปิ่นผ่าตัดเนาะก็มาเชียงใหม่แต่ก็ไม่ได้มาโดยปอกกำนันก็ต้องอนุโมทนาบุญกับอีปอเนอะปอกกำนันครอบครัวของปอกกำนันนี่อาตมาไปเวียงป่าเป่าเชียงรายบ่ได้นี่ตอนรับครับสู่ดูแลส่งไปหันไปนี่บักคิดเงินคิดทองสักอย่างซะทะไปบ่ปอถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารดูแลด้วยดีก็ถือว่าเป็นครอบครัวเป็นโยมพ่อโยมแม่อีกคนหนึ่งของอาตมาที่อยู่เวียงป่าเป่าสถาญาติโยมทางเวียงป่าเป่าส่วนมากก็จะถามข่าวจากปอกกำนันว่าท่านอาจารย์ไปตั้งไหนวันนี้มันจัดรายการปอกกำนันก็ว่าเบานะผมก็ท่าฟังด้วยกันเหมือนกันนี่ว่าเนาะแล้วก็มาตะวานี้เดินทางมาถึงที่วัดปากตางเจริญนี่ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 โมงแล้วศรัทธาออกจากม่อนพระศรีสองเมืองมาถึงที่นี่บ่คืนก็จัดรายการได้ได้จากกับศรัทธาญาติโยมตังลำปางไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะเจ้านี้ได้ได้จากกับศรัทธาญาติโยมถึงเชียงใหม่ถึงเชียงรายถึงพะเยาแพร่น่านลำปางฮอดตุยเฮาก็ปรารภถึงอโรคยาปรมาลาภาศรัทธาเฮ้ยบ่เดี๋ยวนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าบักก่อนนี้อยู่ห่างไกลของเฮาตัวเฮาแท้น่ะเปิ้นบอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายนี่นะฟังบ่ได้กันบ่ได้และบ่สำนึกว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญจะได้กับเฮาพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนสาวกทั้งหลายบ่ฮื้อตั้งอยู่ในความประมาทฮื้อยินดีในการเป็นอยู่ช่วงที่เป็นอยู่ด้วยความสุขสบายฮื้อฮีบปฏิบัติธรรม
หีบปฏิบัติธรรมเพราะว่าถ้าบ่ปฏิบัติธรรมในช่วงที่ยังอยู่ดีสบายนั้นเวลาเกิดเวทนาขึ้นเป็นโรคภัยไข้เจ็บป่วยป่วยไข้มานี่มันปฏิบัติลำบากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปฏิบัติบ่ได้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่มันจะลำบากกว่าการที่ตอนเฮาอยู่ดีเนี่ยมีอยู่ดีมีแหงนี่จะเดินจงกรมก็ดีจะนั่งสมาธิก็ดีจะวิจัยธรรมจะพิจารณานั่งสมาธิกรรมฐานอย่างต่างๆมันก็สะดวกกว่ามันก็สบายใจกว่าตอนที่เฮาเจ็บเป็นเย็นอุ่นเนาะในครั้งนี้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่นี้อายุขนาดนี้บางผ่อง70 80 90เนี่ยได้หันได้ผ่านสิ่งเหล่านี้มามากมายเนาะไปผ่านคนเจ็บคนแก่คนเจ็บคนตายผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ลำบากยากแค้นในหลายเรื่องหลายราวบางผ่องก่อนลำบากทำมาหากินบางผ่องนี่เก้เป็นเย็นอุ่นเป็นโรคประจำตัวมาตั้งแต่อายุ30-40บางผ่องนี่ติดตัวมาแต่น้อยโรคบางประจำตัวบางอย่างอย่างเช่นโรคเลือดก้าโรคไอหยังโมนี่อีปออีแมททั้งหลายบางผ่องก็เป็นผู้พิการเนาะบัดสะดวกอย่างเปิ่นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วเจ็บแค่เป็นเรื่องของแข้งของขาเดินบันไดผ่องไอหยังผ่องอย่างอีเป็นต้นนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่เฮาติดตัวเฮามาเป็นอุปสรรคติดตัวเฮามาเหมือนกันแต่ถ้าเป็นโรคประจำตัวอย่างอันมันก็บ่ใจลักษณะที่เป็นไข้เป็นเมื่อยไออย่างคำว่าอโลคยาปรมาลาภาของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเพื่อจะให้เตือนสติของคนทั้งหลายว่าความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐศรัทธาที่เฮาอยู่ดีสบายบางคนนี่โอ้จมนะอยู่ดีสบายอยู่นั้นบ่เป็นโรคเป็นภัยอย่างแต่จมว่าโอ้อิดนะชีวิตนี้จะนั้นจะนี้เนาะเรื่องนั้นเรื่องนี้จมศรัทธาความจริงนี้ถ้าเฮาจมแล้วความสุขในชีวิตของเฮาจะน้อยลงเฮาอยากจะรู้ว่าชีวิตเฮามีความสุขก็มีความสุขถ้าวันใดเจ้าโลกมาแล้วจมตื่นมาแล้วจมตื่นมาแล้วแจ้งตื่นมาแล้วบ่มีความสุขอันนั้นชีวิตขาดทุนทั้งวันศรัทธายิ่งจมนักต่อใดความสุขก็อยู่ในเฮาน้อยเพราะความสุขความสงบเย็นนี่บ่อยู่กับกำจมกำแจ้งเนอะความงดงิดงุนง่านความบ่สบายอกสบายใจเนี่ยจะออกมาในรูปแบบของการจมของการบ่นของการพร่ำพรรณนาเพ้อลำพันถ้าสิ่งหมู่นี้อยู่กับเฮาบ่มีความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเฮาเจ็บเป็นเย็นอุ่นความสุขกายมันจะน้อยลงไปเคยเดินเคยเหินได้สะดวกสบายโอ้เข้าห้องน้ำห้องท่าตื่นเช้ามากินน้ำเองได้ลุกมาหยิบน้ำกินคนเดียวได้เข้าห้องน้ำห้องท่าคนเดียวได้เนี่ยอย่างทำกิจกรรมอย่างต่างๆคนเดียวได้หมดแต่วันใดที่ศรัทธาอย่างเนี้ยอย่างติดตุลุงเฮานี่นะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่หมายความว่ามันอ่อนแรงหมดนะตึงแข้งตึงขาตึงแขนดิ้มดีก็จะใจอ่อนพร้อมนะจะยิบน้ำกินคนเดียวก็ยังยากนะช่วงก่อนตอนเป็นแรกๆเห็นว่าเข้าห้องน้ำคนเดียวก็บ่ได้บ่แต่ตอนนี้สบายแล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าเติมน้ำเกลือแล้วสบายแล้วถ้าเขาเจ็บเป็นเย็นอุ่นสถานต้องอาศัยคนอื่นจะกินน้ำคอแห้งคอจนปอแห้งผากนั่นบ่มีไผเข้ามาก็ใส่ไผบ่ได้ถ้าเปิ่นเข้ามาเปิ่นมาหาเอาน้ำมาหือถึงจะได้กินน้ำจะเข้าห้องน้ำห้องท่าเจ็บปวดต้องอยู่หั่นบอกว่าปวดนักปวดเบาแต่บ่มีไผมาอยู่ใกล้บ่มีไผมาประคองเข้าก็เข้าบ่ได้ซะท่าบางผ่องเดินบ่ได้แล้วจำเป็นต้องถ่ายต้องปัสสาวะอุจจาระปัสสาวะบนเตียงหั่นข้างเตียงบนเตียงก็ว่ากันไปต้องมีคนลุกปกยอศรัทธาอิดนะแล้วก็สิ่งที่เคยกินเคยกินข้าวล้ำตักข้าวกินคนเดียวได้เวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาอย่างกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่ตักคนเดียวบ่ได้นะตักข้าวคนเดียวก็บ่ได้กินบางครั้งก็ยังบ่ลากอยากลืนอยากเกินใจต่อสายยางเสียบเข้าไปอาหารที่เคยกินล้ำๆบ่ได้กินแล้วเป็นอาหารเหลวเห็นแล้วบดเข้าไปบ่ต้องได้ผ่านลิ้นละสถานลงคอลงท้องบ่ฮู้เรื่องละรสชาติอะไรอย่างต่าง
อันนี้เวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นจะเป็นอย่างอี้หลายคนเวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาแล้วปวดเหมือนกันบางคนเปิ่นโอ๊ตเอาเปิ่นเจ็บเหลือเฮาเปิ่นก็โอ๊ตเอาบ่ปากบ่ว่าเพราะอยู่กันหลายกว่าคนทั้งหลายที่มาอยู่ห้านนี่บ่ม่วนใจตัวแต่บางพ่องที่บ่มีสติศรัทธาเจ็บเล็กเจ็บน้อยก็โอดโอยควันค้างเนี่ยบางพ่องเปิ่นโอ้เจ็บนักเหลือเฮาเปิ่นดับปิ้งไอ้หมอนี้เข้าไปบอกเจ็บน้อยเจ็บบอกไส้ติ่งน้อยเดียวเนี่ยเจ็บบอกเป็นแผลนิดๆหน่อยๆเอ็กตัวโรงพยาบาลเล่นเอาคนที่อยู่ในหันตึงคนเผาคนป่วยตึงผู้เผาคนป่วยผู้เผาคนไข้นอนบ่รับกันสถาอันนี้คือคนที่บ่ฮู้จักกาลเทศะแล้วบ่ฮู้จักควบคุมตัวเองกาลเทศะคือไอ้อย่างสถาบ่ใจว่าอยู่ด้วยคนหลวงคนหลายนี่เขาจะเจ็บบ่ฮู้จักอดจักทนเป็นเอ็กเป็นโวยเป็นวายบางคนนี่มันมีสติอยู่นะถ้าที่บ่มีสติเพ้อบนเพ้ออย่างนั้นก็ไปแหมอย่างแต่คนที่บ่มีสติบนเพ้อก็เกิดจากการที่คนที่เป็นคนขี้จมขี้แจ้งเป็นคนที่บ่ค่อยดูแลอบรมจิตใจของตัวเองซะท่าเป็นคนฟุ้งซ่านรำคาญใจอยู่ตลอดเวลาคนหมู่นี้เนี่ยอยู่ปกติก็จมยิ่งไปเป็นไข้เป็นมวยเนี่ยเปิดห้องว่าจิตสำนึกภายในมันเคยเป็นอย่างอันก็จมก็เดียดก็เอ็กก็อิ่วขึ้นมาเนาะศรัทธาญาติโยมคงจะเคยปะแล้วนะไปโรงพยาบาลเนี่ยบางฝ่องก็ดับปิ้งบางฝ่องก็เดียดก็จมค้างค้างฝ่องให้ฝ่องหุยฝ่องดาฝ่องแจ้งฝ่องพยาบาลเปิดวายุก็เอิ้นหาเปิดเดี๋ยวจะเอานั่นเดี๋ยวจะเอานี่คัดคืนหุ่งคนอื่นพอบ่ได้รับได้นอนคนนี้เปิ้นเรียกว่าบ่ฮู้จักป่งบ่ฮู้จักวางบ่ฮู้จักพิจารณาเรื่องความเจ็บความป่วยมวยเจ็บเนี่ยคือมันเป็นอารมณ์ของธรรมอีปอยอีแม่ทั้งหลายเฮาควรจะเปิ้นบอกว่าเอาวิกฤตเป็นโอกาสยามที่เฮาเจ็บป่วยมวยไข้นี่นะตอนที่เฮาอยู่ดีสบายตลอดชีวิตของเฮาตั้งแต่น้อยถึงใหญ่เนี่ยเฮามีชีวิตที่สุขสบายมาตลอดเวลาบางคนบ่เคยเจ็บเป็นเย็นอุ่นเลยบ่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยอย่างในรุ่นของเฮาวัยของเฮาเนี่ยเฮามาเจอสิ่งอย่างต่างๆอย่างเช่นโรคระบาดโควิด-19 เนี่ยต้องเอามาพิจารณาว่าโรคนี้มันบ่แน่นอนแต่เนาะบ่เที่ยงแท้แต่เนาะเอามาพิจารณาเพราะอย่างโรคระบาดอย่างอีเนี่ยมันเกิดขึ้นจะใดบ้านเมืองมันอยู่ไหนมันเป็นอย่างอีแต่ว่าระบาดเตือหนึ่งเนี่ยคนทั้งโลกประสบปัญหาเหมือนกันหมดเขาอยากมากแพงเสียชีวิตไปเป็นหลายล้านคนนะสถานจากการระบาดของโควิด-19 เขาก็เอามาพิจารณาว่าแสดงว่าชีวิตของเขานี่มันบ่แน่นอนแล้วบ่เดี๋ยวนี้เขาประมาทอยู่ก็จะเขาประมาทในเรื่องอย่างเขาได้ปฏิบัติธรรมจิตใจเขาสงบเย็นแล้วยังถ้ายังบ่ใจแต่ก็ต้องพิจารณาดีๆแล้วว่าบ่เดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ลุมเล้าเฮาในร่างกายเฮาก็มีแล้วไปนอกก็ยังมีแหมโควิด-19 มาจากไหนบ่ฮู้บ่เดี๋ยวผีดาดลิงก็มาแหมแล้วอันนี้คือความบ่แน่นอนของชีวิตเฮาจะไปคิดว่าเฮาจะอยู่ดีสบายสนุกสนานอย่างอีไปจนเฒ่าจนแก่ซะท่ามันจะต้องมีเรื่องจะต้องเผชิญอยู่ตลอดแน่นอนหลายคนบ่เดี๋ยวนี้มีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาตลอดชีวิตก็มีความดันเบาหวานนี่อายุนักขึ้นมา60-70มาแล้วบ่ค่อยรอดสักหลายสถานทั้งหลายเดี๋ยวก็ไปหาหมอแหมเมาะเนาะหาหมอไปมาก็ได้ติวมาถุงหิ้วบ่ใจข้าวนมซะถ้าเป็นยาวะปกยามากินยาเป็นกำนะเจ้ากำหนึ่งตอนกำหนึ่งแมลงกำหนึ่งก่อนจะนอนแหม 2-3 เม็ดเนี่ยศรัทธาญาติโยมจากการที่บ่ก่อนเป็นหนุ่มเป็นกำเฮาบ่ได้กินยาจะอันรู้แต่เท่ามาเนี่ยยิ่งเท่ายิ่งจะต้องมากินยาร่างกายภายในของเฮาก็บ่ค่อยปกติแล้วตับไตไส้พุงนี่บ่เดียวนี้มันมีกะยาไปร้อนๆนะเนาะเพราะอย่างศรัทธาอันนี้คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิตถ้าเฮาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาพิจารณาว่าสังขารธรรมนี้นำมาพิรุธแต่คนเฮามนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวไข้เดี๋ยวหายหาติสบายเที่ยงแต่บ่ได้
ถ้าเฮามาคืดอย่างอีนั้นมันก็จะสบายใจเฮาขึ้นมาเวลาเจ็บป่วยป่วยไข้มาก็พิจารณาว่าโอ้เนาะคนเฮามันเป็นอย่างอีเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานเอามารมเป็นอารมณ์ภาวนาสถาถ้าเฮาคิดจะอีนั้นสิ่งเหล่านี้ความเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็เหมือนกับเฮาได้โชคดีเหมือนกันนะขอให้มีกำลังใจอีปล่อยอีแม่เวลาเฮาเจ็บเป็นเย็นอุ่นเป็นเจ็บป่วยป่วยไข้เนี่ยต้องฮื้อกำลังใจตัวเก่าได้ถ้าเฮาบ่มีกำลังใจแล้วยามป่วยยามไข้นี่มันจะท้อแท้นะร่างกายก็อ่อนแอจิตใจก็อ่อนแอมันจะท้อแท้มันจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บนั้นยิ่งนักเข้าไปแหมบางคนเป็นน้อยเดียวซะท่าแต่พอจิตใจมันท้อแท้บ่มีกำลังใจบางคนนี่ไปเสาะกำลังใจจากคนอื่นคนไปนอกถ้าลูกเต้าอยู่ตยถ้าเจ็บเป็นอย่างน้อยโทรไปหาลูกอีพ่อบ่สบายแหมแล้วเนอะอีแม่บ่สบายแหมแล้วเนอะป้าอีพ่อไปโรงพยาบาลจิมป้าอีแม่ไปโรงพยาบาลจิมโอ้อีพ่อน้องก็ไปเมื่อวันนั้นนี่นะบัดเดี๋ยวนี้ทันลางานไปแหมก็ตั้งเจ้านายเพิ่นจะตัดเงินเดือนเจ้าน่ะก็น้อยอกน้อยใจหาว่าลูกบ่ฮักอยากซะท่ามันบางครั้งบางทีนี่มันบ่ใจเปิ้นก็ลูกเต้าเข้าปั้นเขาทำการทำงานจะอันเนี้ยเป็นงานราชการก็ดีเป็นงานห้างร้านเอกชนก็ดีถ้าเขาเป็นเจ้าของร้านเขาจะปล่อยให้คนงานของเขาหยุดงานติ๊กโอ้เดี๋ยวคนนี้หยุดงานไปจำเป็นต้องเข้าไปทดแทนบางครั้งบางทีธุรกิจเป็นก็เสียหายเพราะการขาดงานของคนงานคนนั้นความสำคัญของการทำงานนี่ต้องอาศัยทีมเปิ้นจะเอาคนมาเหลือเอามาเกินไว้นี่ส่วนมากจะบ่มีเปิ้นจะเอาคนพอดีกับงานสถาญาติโยมเพื่อจะฮืองานฮือร้านค้ามันครับเคลื่อนไปโดยดีถ้าลูกเต้าเขาไปทำงานอย่างนี้ขาดงานติ๊กขาดงานติ๊กสุดท้ายเปิ้นไล่ออกจากงานเหี่ยเสาะหางานอย่างก็บ่ได้มาอาศัยอยู่กับเขาก็จมกระเดียดฮือเขาแหมบ่ฮู้จักทำการทำงานเอาแหมแล้วเป็นปัญหาไปกำลังใจที่สำคัญนี่ควรจะฮื้อกำลังใจตัวเองศรัทธาพอเป็นอย่างอีก็ขอฮื้อกึดเลยว่านี่แล้วเตวตุตังสีมาเตียนแล้วแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายบัดเดี๋ยวนี้เขาเจ็บแล้วรู้เขาป่วยแล้วรู้บักก่อนนี้เขาอยู่ดีสบายเดินเหินไปไหนสะดวกสบายบักเคยขอบคุณตีนเลยบักเคยขอบคุณร่างกายที่มีบ่ามีแหงเลยบ่เคยรู้สึกหันความสำคัญบ่เดียวจะได้แล้วบ่อ้ายนอนบนเตียงนี่จะปึ๊บเนี่ยอย่างคนเดียวก็บ่ได้เตือนตัวเก่าอย่างอีบอกตัวเก่าอย่างอีนี่คือตัวเก่ามีกำลังใจแล้วก็พิจารณาเอามาเป็นเหตุเป็นผลของการกรรมฐานเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเขาก็พิจารณาไปโอ้โรคนี้มันเกิดขึ้นจะได้โรคมูนี้กว่าจะเกิดกับเฮาได้นี้เฮาอายุบ่อีถึงได้เป็นเนาะบางพ่องเป็นนิ้วเป็นบ่นักต่อใดนี่นะ เป็นนิ้วในตับในไตในไออย่างต่างๆสะปะสะเปดในถุงน้ำดีพ่องในหันในนี่พ่องสถาเป็นนิ้วเจ็บหลังเจ็บเอวหาสาเหตุไปส่องกองเป็นนิ้วแกนบะเล็กบะเล่นเต่าขิงเข้าขานี่นะเป็นดานดีกว่าสถาคนเป็นนิ้วเป็นสัปปะนะพอเท่าแกบอกก่อนไปอยู่ไหนเขาทำไมบอกหู้ซึกทั้งที่มันอยู่ในร่างกายพอมันอันนั้นน้อยอยู่เขาก็บอกหู้ซึกพอมันใหญ่มาก็หู้ซึกพออย่างอีปุ๊บถ้าเขาหานเขาก็เขาหานว่าเป็นนั่นเป็นนี่กายเนี่ยเอามาพิจารณาเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานมันก็จะเป็นการฮื้อกำลังใจตัวเขาได้เปิ้นบอกว่าการเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นการเตือนให้เฮาฮู้ว่าตายแน่สักวันเขาจะต้องเสียชีวิตไปเพราะฉะนั้นเวลาที่มีอยู่เนี่ยควรจะใดตัวเก่าของเขาเนี่ยความทุกข์ความยากที่มันเกิดขึ้นในตัวในตนของเขาก็ดีในจิตในใจของเขาก็ดีเขาจะระงับดับหายมันไปใดจะใดโรคของกายอาจจะรักษาด้วยยาโดยการผ่าตัดโดยการดูแลของคุณหมอแต่โรคของใจเนี่ยสถานต้องใจธรรมะอย่างเดียวนะธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวโดยเฉพาะเราเป็นพุทธศาสนิกชนพระองค์ได้สอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเอามาพิจารณาเพื่อจะให้ปล่อยวางในชีวิตของเราต่างๆเราทุกเรื่องอย่างเอาธรรมะนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบ่มีอย่างแน่นอน
ชีวิตของเฮาก็บ่ใจของแน่ของนอนตอนน้อยตอนหนุ่มบ่เป็นอย่างตอนเฒ่าส่วนแก่มาเจ็บมาเป็นแล้วก็เฒ่าแก่มาโรคภัยรุมเร้ามาเฮาจะอยู่ไปได้กี่วันบ่ฮู้ก็เอาวันที่มีอยู่นั้นเอามาเป็นกำไหในการใช้ชีวิตในการปฏิบัติธรรมตอนนี้เฮายังทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่จะได้ว่าเฮายังบ่ระงับดับหายกำเตื้อก็เอาสิ่งที่จะเป็นเย็นอุ่นมาพิจารณาบักก่อนนี้ขวัญขวายใครได้นั้นใครได้นี้บัดเดียวนี้มดแหงที่จะไขว่คว้าแล้วก็เอามาพิจารณาสถานเคยกินอย่างลำบัดเดียวนี้กินอย่างก็บ่ลำแล้วนะเคยไปแอวไหนม่วนบัดเดียวนี้ก็แอวไหนบ่ม่วนแล้วอยู่แต่ในบ้านในจองเคยหันรูปงามๆหันอาหารอร่อยหันเสียงเพราะฟังเพลงฟังละครฟังนั่นฟังนี้เบียไปหามดเท่าแก่มาแล้วหันมาฟังน้ำฟังธรรมครูบาอาจารย์เปิ่นแสดงธรรมนำสารธรรมมาอุมาจากก็น้อมนำมาปฏิบัติมันจะเกิดประโยชน์กับตนตัวของเฮาชั่วโมงแรกนี้เนาะก็จะเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมโทรมาหาเหียสักกรรมสัก15 นาทีจากนั้นก็จะขอพักผ่อนสัก2 นาทีแล้วก็จะพบกันในชั่วโมงที่2วันนี้เบอร์โทรที่จะให้โทรติดต่ออูจาก็ขอให้เป็นการอู้จาเกี่ยวกับเรื่องที่อู้ไปเนาะแล้วความเจ็บพอนี้ก็อู้เรื่องอโรคยาปรมาลาภาความบ่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐใจก็บ่ใจอีปออีแม่ขึ้นจะได้แล้วก็การให้กำลังใจตัวเก่าอีปออีแม่คิดว่าสำคัญก็บ่สำคัญเนาะเปลี่ยนโรคให้เป็นโชคจะตาชีวิตของเขาเจริญปอนโยมแม่น้อยเจริญปอนแม่น้อยเจ้ากาไฟช้าเจ้าแม่น้อยกัดนัดเนาะฟังอยู่นอกลูกฟังอยู่เจ้าจะยาวในเจ้าขออนุญาตนะเจ้าเอาเลยแม่ดูลุงยองเฮาคนบ่สบายได้รับจดหมายฉบับที่3โรคภัยไข้เจ็บมันก่อมาคุกคามฉบับที่3ตื่นมาแล้วเจ้าฉบับที่5บ่เอาดูเจ้าอายุภูเขาได้100 ปีฉบับที่5บ่เอาเนินนายอายุ100 ปีคอยส่งว่าเจ้าได้รับผู้คนดึงหนุ่มดึงเขาบ่เว้นให้เจ้ายิ่งใจเทวสุธาเพิ่นบ่เว้นให้หนุ่มเขายิ่งใจได้รับแม่เจ้าบางคนนั่นเนาะบ่ทันได้เฒ่าฉบับ5เจ้าเพิ่นก็ส่งมายายน้อยเหมือนกันบ่เดี๋ยวนี้นะได้สิแล้วนารอ5ต่ออันแก่เจ็บตายไปทุกเข็มหันเทวสุนันหาพอนายเจ้าไว้ซะเจ้าเข้าท่าคาท่าเข้าท่าเป็นก้อนที่เพาะหมักเนื้อยายเนื้อขอบคุณเจ้าเจริญปอนี่ป่อบุญปั่นมโนครพี่น้องเมืองฟ้าครับอาจารย์ย่าป่อสีเกี่ยวเหลือเกี่ยวเดียวแล้วบัดเดี๋ยวนี้สีเกี่ยวเหลือเกี่ยวเดียวเนาะแกเจ็บบัดยังเกี่ยวเดียวยังตายยังอย่างเดียวเนาะตายแน่จะไปวันใดบ่โอ้ลี่นั่นก็คือกำลังใจตัวเก่าไปความจริงคำว่าตายแน่นี่เฮาบ่ประมาทเนาะปอเนาะถ้ามาบอกว่ายังบอกแกเนี่ยก็นั่นน่ะดีแล้วก็ขอได้ดวงตาหันธรรมก็พอใจแล้วนั่นน่ะผาธนาเอาอย่างอย่างเดียวปอเอาอย่างอาจารย์พุทธทาสว่านะปออาจารย์พุทธทาสว่าตกกระไดพ้อยกระโจนนะเจ็บเป็นเย็นอุ่นกับพ้อยกระโจนสาธุจะเริญปอนสลับสายปอนแล้วปอบุญปันมโนครรายงานต่อไปแล้วเจริญปอนก๋วยจ๋าเจ้าแม่ยังก็แม่จันสีบ้านมะกอกว่าสร้างลำพูนดีใจว่าสบายตามผ่าเนี่ยแม่จันสีบ้านมะกอกเนาะอุยองกะเต้นลุงหนันกันเหรอลุงใจแม่มันเป็นนะลุงหนันน่ะแม่จันสีบ้านมะกอกเนาะเจ้าเด็กต้องโหกันเนอะนั่นขาเชี่ยวนักกว่าได้จ้าติดต่อแล้วเนาะเขาไม่โทรไปแล้วเป็นอย่างขาดหมอก็บอกว่าขาดแคลเซียมขาดแคลเซียมมาได้ล่ะเจ้ามันพักผ่อนน้อยนั่นมันผักนี่เนาะมันก็ไม่หนักเลยกะกดจ่อยังหนักเลยกะนั่นม
มือข้างเนี่ยมันหนักนั่นอย่างแต่มันมีแหงนั่นแหละต้องโหงเนอะบัดต้องฟังเลยเนาะเดี๋ยวมันเดี๋ยวข้อของบ้านมาก่อนไม่มีนะมันเป็นโนดนี่กะเจ้าแม่ประทับจากโนดนี่เนาะเมื่อก่อนปี57เนาะไม่เป็นไงทุกกันน้ำใหญ่เลยแต่ตั้งหลังมันกระแทกแต่กระดูกตั้งหลังมันสุดลงไป4นึงเนาะถ้าข้อมือเนี่ยเจ้าถ้าข้อมือเนี่ยเลยไปจุมาเลยไปปีนตรงข้างเนี่ยนะเจ้าแม่มันไปใส่ด้านน้ำใหญ่อีกอะแล้วใส่เกลืออย่างนี้นะมันสุดตะโม่เลยมันใส่เกลือก็อยู่อ่ะมันไปเท้านี่นะเจ้าแม่ไปเท้าคือมาสักคืนไปนะมันชาดูสองข้างไงค่ะดุงนำนะแล้วก็พอดีในบ้านเจ้าบ้านแล้วก็คุณเฒ่าพอใจเนาะอย่างพี่นกกังเชนอ่ะเบรกออกมาเป็นโนดไงจ้าขอบคุณนี่แม่นะโนดดึกตื่นอย่างเพื่อนเนาะจ้าละลอยจ้าลอยอย่างนี้เนาะจ้าโนดแล้วมันหายมันก็ดีกันเนาะเดี๋ยวบอกอาจารย์เริ่มปิ้งยังจะปิ้งมาอยู่วัดเกินสาธุเนาะแล้วมันจะติดต่อไปสาธุเจ้าแม่ขอบคุณแม่เนอะเอาบุญหักกันช่วยกันเนาะอาจารย์ขออาจารย์มันยงดีกว่าเนาะเจ้าแม่เคยอาจารย์มันยงจือนี่เนาะตั้งสมัยแม่แก้วแม่ของแม่แล้วโอ้เจ้าเดี๋ยวแม่จากไป10 กว่าปีแล้วเนาะเจ้าแม่แม่แก้วน่ะเพิ่นตายไปแล้วไงเดี๋ยวลูกแม่ก็เต้นแม่มาเนี่ยสมัยเป็นเมาหลุดคืนที่เขาเมาหลุดเหมือนหลุดไปเมาหลุดไปเนี่ยค่ะเจ้าแม่เป็นแล้วมันอย่างมาโควิดเนี่ยค่ะเจ้าเนาะดิญญาจะมันยงอยู่ยืนอยู่แล้วสาธุแม่สาธุด้วยดูโมเดนนาเตเนอร์ต้องบิดหกกันเนาะปอนกับปอนเฮาจอยเนอร์จ้าศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเนาะอันนี้เป็นญาติกัตตุลุงแม่จันทร์ศรีเนอะบ้านมะกอกเอาเจริญปอนอีแม่เอาพี่น้องแม่สาบเสมอเป็นหรือล่ะกูเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็กำลังใจให้ตุลุงยองเนอเจ้าเนาะเป็นกำลังไม่เป็นหรือตุลุงยองเป็นยองเป็นเข้าดีเนอเหมือนกันนะทำนองเหมือนกันเนาะสำเนียงเหมือนกันเป็นกำลังใจให้ตุลุงยองหายเร็วๆเนอแข็งแรงเป็นปกตินะเจ้าสาธุขอบคุณแทนตุลุงรักษาสุขภาพไปให้ได้เจ็บได้เป็นไงนั่นกะเนาะแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะเจ้าขอบคุณเนอะแม่เนอะสาธุต่อไปโยมแม่ตังใดพี่น้องน้ำรัดจอมตองเจ้าค่อยแสเจ้าแม่ตื่นมาเร็วนี่ได้โอ้กำลังตื่นนี่ ดีละมาตั้งตื่นเจ้าฮะเจนหมอกหมอกพอดีแม่เจ้าแม่จะว่าอย่างมดกะจะว่าอย่างข้องท่านออกเจ้าไปเจ้าแม่ก็เจ้ากะเพราะว่าวันนี้แตนตุลุงลูกตี3 ถึงตี 3 ถึงตี 5เนี่ยแม่เนอะบรรดาได้ยินท่านก็เดี๋ยวก็จะต่อแหมชั่วโมงหนึ่งอยู่เดี๋ยวก็ตี 5จะเป็นท่านพ่อครูเนาะจะขอบคุณนี่แม่เนอะเดี๋ยวก็ฟังต่อเอาเนาะเจ้าเจริญปอนตื่นมาใหม่ได้โทรศัพท์เข้ามาติดพอดี4741จากทางใดเจ้าแม่แม่เพนคนสู้ชีวิตกันไอ้แม่เพนว่ามีอย่างพ้องเจ้าแม่มีอย่างพ้องวันนี้มีอย่างดีๆมาฝากพ้องแสงไฟสว่างตาด้วยกันเนาะเจ้าแสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างใจสว่างตาได้แสงไฟสว่างใจได้แสงธรรมเจ้าฟังชัดเจนด้วยกำลังใจท่านมหาด้วยนะเจ้าสาธุขอบคุณอีแม่เนอะขออนุญาตให้เบอร์โทรศัพท์กับศรัทธาญาติโยมเนอะ0808844173เบอร์โทรที่จะโทรติดต่ออาตมาในช่วงนี้0808844173ห้ามโทรไปหาตุลุงเนอะ ตุลุงเพิ่นจะพักผ่อนวันนี้นะ
ปกติรายการทุลุงอีเมลตั้งไว้แล้วกดไปหาการทุลุงยองวันนี้กดหาจะมาได้เลย0808844173โทรมาได้เลยตอนนี้เนาะก็เป็นชั่วโมงแรกตี 3ถึงตี 4นะเปิดโอกาสตอนนี้เนาะก็เป็นชั่วโมงแรกตี 3ถึงตี 4นะเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องลำปางตื่นกันแล้วยังพี่น้องลำปางเจริญปอนแม่น้อมสุภาวงศ์เจริญปอนแม่เจ้าสาธุเจ้าขอลุงตู้ยองหายเร็วๆเด้อเจ้าแม่วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะเป็นเรื่องแคลเซียมวะแคลเซียมมิดน้อยวะ